เสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นคำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งผู้ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมท่านบารมี สีขาวคลื่นคำนำพาความสุขพระเนรที่ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นบางร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยสูงผู้ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมท่านบารมี สีขาวคลื่นคำนำพาความสุขพระเนรที่ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นบางร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืร่มใดไหนเล่าจะเย็นเท่าร่มโพธิ์ทองทั่วลาศรัทธายกย่องร่มของพุทธศาสนา ยิ่งกว่าร่มใดกันแดดไฟฝนลมนาแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมประชาทุกชีวิตเย็นใดไหนเล่าจะเทียมเท่าเย็นใจพระธรรมที่ทรงตรัสไว้เป็นความจริงใสตรัสไว้ด้วยดี ผู้ทำเห็นเองไม่จำกัดการเวลานาทีผิดถูกแก้
จะไม่มีเรื่องราวก่อกวนพุทธศาสนาเชื่อมมากับเมืองสยามวัดบ้านโรงเรียนเขตคามปฏิบัติตามแม่ยามเรรวนคิดทำสิ่งใดเป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งมวลทำดีละสิ่งยั่วยวนขนึงครวญทางสายกลางชนะในเล่าจะเทียมเท่าชนะตนยิ่งใหญ่ในทุกแห่งหนยิ่งกว่าชนะคนในสงครามไม่มีกลับแพ้ไม่มีเรื่องแย่มาลุกลามประพฤติปฏิบัติตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าศาสนาเชื่อมมากับเมืองสยามวัดบ้านโรงเรียนเขตคามปฏิบัติตามแม่ยามเรรวนคิดทำสิ่งใดเป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งมวลทำดีละสิ่งยั่วยวนขนึงครวญทางสายกลางชนะในเล่าจะเทียมเท่าชนะตนยิ่งใหญ่ในทุกแห่งหนยิ่งกว่าชนะคนในสงครามไม่มีกลับแพ้ไม่มีเรื่องแย่มาลุกลามประพฤติปฏิบัติตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไหว้พระทำบุญกุศลเพิ่มพูนหนุนนำจิตใจพุทธศาสตร์ชาติไทยเป็นหลักยึดใจหญิงชายนายนางมงคลมากมีกุศลมากมายสายธรรมส่องทางให้ดวงจิตสว่างด้วยพระธรรมคำสอนเชิญชวนพี่น้องไม้มุ่งสู่ทางรุ่งเรืองทั้งรอบนอกในเมืองทั่วแคว้นแดนดอนมาวัดพระสิงห์ทำบุญไหว้พระขอพรได้ความสุขใจทุกขั้นตอนไหว้พระขอพรเสริมดวงชะตาขอเชิญท่านมาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารอยู่ที่ถนน3 ล้านผู้คนรู้จักกันที่นั่นและนาศูนย์การเรียนรู้ของพระนิสิตและนักศึกษาแหล่งท่องเที่ยวนานมา1 ใน 10ที่ว่าใต้ฟ้าเมืองไทยมาเที่ยวล้านนาอย่าลืมแวะมาที่วัดพระสิงห์ท่านจะสุขใจยิ่งมาสู่เวียงพิงหรือเมืองเชียงใหม่ไหว้พระขอพรวัดพระสิงห์ยิ่งอุ่นใจจิตเบิกบานผ่องใสพ้นทุกข์พ้องภัยโชคชัยมากมี
เชิญท่านมา วัดพระสิงห์วรมหาวิหารอยู่ที่ถนน3 ล้านผู้คนรู้จักกันที่นั่นแหละนะศูนย์การเรียนรู้ของพระนิสิตและนักศึกษาแหล่งท่องเที่ยวนานมา1 ใน 10ที่ว่าใต้ฟ้าเมืองไทยมาเที่ยวล้านนาอย่าลืมแวะมาที่วัดพระสิงห์ท่านจะสุขใจยิ่งมาสู่เวียงพิงหรือเมืองเชียงใหม่ไหว้พระขอพรวัดพระสิงห์ยิ่งอุ่นใจจิตเบิกบานผ่องใสพ้นทุกข์พ้องภัยโชคชัยมากมีชินาติภาษาบาลีที่พุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนการให้ธรรมะชนะการให้จงดังให้ทราบภายในชะล้างจิตใจให้คำสั่งสอนธรรมะจะช่วยกัดกร่อนนิวรณ์จะได้เบาบางสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติได้ฟังคำนี้ท่านทรงบ่งชี้1ไม่มี2ให้ทำเป็นทานสารต่อปัญญานำพาแสงส่องแสงธรรมชี้นำถูกต้องรับรองท่านต้องสุขใจโลภโกรธหลงปลงเสียบ้าง
โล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 เทสโลโลเทส0 ทดสอบ1 2 3 4 5ได้หรอสีมือเนื้อมั้งเบิ้งกับไม้มั้งโลโลนั่นเอาไว้พุ่งเช็คหนึ่งสอง ดีนะเนอะไม่มันได้ด้วยเนอะ
ขอความขอความนอบน้อมลีนะลีแอมบุญขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยลีนะอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่ปึงเน้อขอไหวสาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพเจริญปอนกับศรัทธานาบุญญาติโยมทั้งหลายตีอยู่ตั้งบ้านตั้งจองตอนนี้ก็เวลาก็3 โมงปลายนะก็มาฟังรายการ สารธรรมยามบ่ายเนาะวันนี้ก็จัดรายการอยู่ที่ดอยนางแก้วเหมือนเดิมหลังจากที่มากันแต่ว่านี่เนาะก็มาปฏิบัติศาสนกิจที่จำเป็นแถมวันหนึ่งเนาะที่สำคัญแถมวันหนึ่งวันนี้ก็เป็นวันห่างวันดาในการทำบุญตานจอฟ้าป่านลุ่มนะแล้วก็ได้ทำบุญตีศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญกันวันนี้ก็ตลอดวันทยอยกันมาเนาะทยอยกันมาในงานสืบชะตาวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่10พอดีซึ่งวันนี้ครูบาอาจารย์ในบริเวณวัดนี่ก็ไม่ใช่วัดนะครูบาอาจารย์ที่เปิ่นได้เมตตาเดินต่างมาก็มีเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่เฮาเนาะหลวงปู่ดอยครูบาดอยแล้วก็มีอาจารย์ท่านครูบาอาจารย์ทำหลายตุนหลายองค์นะก็จะชุลมุนหน่อยเนอะก็จะรบกวนสมาธิหน่อยคนเตียวไปเตียวมาพองอู่กันเสียงดังพองนะก็คอยว่ากันไปหันผ่าหันเสียงกันเนาะที่จริงในจัดเจ้านี่ก็ดีนะแล้วมันออกภาคสนามเนี่ยเป็นก็อู่กันพองฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมตีอยู่กันตั้งบ้านตั้งจองในคณะนี้ก็ตั้งในบริเวณดอยนางแก้วหม่อนสีสองเมืองนี่ก็เปิ่นปฏิบัติปัดโปกวาดเพียวแป้งห่างโคดาโคเนาะต่างปอคูแม่คูเขาเปิ่นก็มาแป้งดอกแป้งดวงแป้งดอกแป้งดวงกันปฏิบัติตามตีในศาลานะในศาลากันเนาะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ให้ตุลุงได้เข้ารายการภาคสนามก็จะบ่สงบสักเท่าใดนะในโอกาสในตอนนี้ก็ ตุลุงก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนามาเหมือนกันวันนั้นในเตธรรมบรรยายช่วงตอนเจ้านิ่มจบสกรรมสาเหตุก็เพราะว่าเน็ตมันหลุดมันล่มไปนะวันนี้ก็จะมาต่อทั้งยนต์ศรัทธาปินถ้ำเรื่องขันหาขันหามีมย้อมพองนี่นะก็มีในนิมดนะแล้วก็เมื่อเจ้านี้ก็เข้ารายการกับอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยแต่ประเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปเยี่ยมคุณเฒ่านะเยี่ยมคุณเฒ่าอายุเพิ่น90 ปลายกันเนาะยังปิกมาตนไปกับปกับนั่นแต่ปิกมาตะบืดก็ถ้าเป็นตันเขาก็จะเข้ารายการตัวเนาะต่อไปตุลุงก็จะเอามงคลเก่ามาอู่มาจาให้ก่อนเนาะเก่าเหตุปิ้นเศรษฐีนะในปัตไตรปิฎกอันนี้ว่าไปแล้วเนาะแล้วก็มีหลายเรื่องอันนี้ก็มีทั้งเรื่องหนึ่งศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้น้อมนำมาแสดงให้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังอันนี้เป็นภาพเก่าตื่นก่อนในเน็ตพองเอามาอู่มาจากับศรัทธา ลำดับต่อไปก็มีแผ่วนิทานบนเอาไว้ชั่วโมงที่2เนาะ เอาเหือนสงบนิ่งแล้วจะเล่าตอนนี้ไปก็จะเอาบรรยายธรรม
ธรรมเทศนาให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง เจ้านี่ก็พี่น้องศรัทธาเพิ่นมาแอวกันหลายพี่น้องทั้งสันเขาแคบเนื้อเอ้กันเนาะเพิ่นก็มากันมาลมทำบุญพี่น้องตังปางน้ำทุเมื่อเจ้านี่ก็มาทำบุญตักบาตรพี่น้องตังบ้านคุณลาวคุณลาวนี่เปิ้นเป็นเจ้าของพื้นที่บ้านคุณลาวนี่นะ มีพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเขาก็มากันหลายอยู่อาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ประวัติอาหารเทวดามาแล้วก้า เปิ้นก็มาทำบุญตักบาตรกันมันวันศีลเนี่ยวันนี้เนาะก็หลายตันกี้คนน้ำของง่ายแล้วก็มากันอยู่เลยนะเพิ่นก็ทยอยกันมาทำบุญกันมาจากหลายตีหลายต่างเหมือนกันนะแต่มากันเป็นกลุ่มคณะ3 คน 2 คนพองเอกนะแต่วันแต่นั่นก็วันผูกเนาะเพราะว่างานนี้เป็นงานยังก็งานตาลจอฝ่าปั่นลุมนะแต่ก็วันผูกนี้ประสงค์จำนวนถึง30กันเนาะ30 ตุนก็จะมาสวดธรรมจักรปวัตนสูตรสื่อโพราจตาท่านเจ้าภาพแล้วก็ศรัทธาโดยทั่วไปที่เพิ่นมากันเก็บตกกันอาจารย์พระครูว่าเก็บตกที่เพิ่นได้มาเนาะที่ได้มาวันนั้นนะมาผูกนี่ก็ได้ก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่อยู่เนาะกำลังวันที่11นะวันผูกนี่11จงแรกนี่ก็จะได้บรรยายธรรมกันเนอะศรัทธาจะได้เทศนาธรรมขันธ์ห้าวันนั้นมันจบน้อมเจ้าวันนั้นเขารายการเดี๋ยวชั่วโมงปลายหน่อยขันธ์ห้านี้มียังพองไว้นะและเปิดวงเล็บว่ากึดพอตัวผ่องเนี่ยอันนี้เป็นธรรมของเมตตาบารมีธรรมท่านอาจารย์สมเพชรปัญญาโนเปิ่นอยู่ปุ้นอยู่วัดป่าไผ่บ่อทองเปิ่นมอบไม้ถวายไว้นะเอามาขยายเอามาเทศน้ำเทศธรรมให้ศรัทธาได้ฟังกันเป็นลำดับต่อไปเนอะศรัทธาเนอะถ้าจบแล้วก็ค่อยเปิดสายเนาะวันนี้ก็จะคุกคักไปหน่อยก็ขอสุมาเด้อ เอาตั้งนะโมไว้ก่อนเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปฏิมังเสตมันตนาตีอันนี้เป็นบาลีปันเด้อต่อไปก็จะบรรยายไปเลยเนาะก็เหมือนทั้งอู่กันเนี่ยสดาธรรมบรรยายเนาะอันนี้มันเป็นณโอกาสบัดนี้ใจสาธโวเนาะนะก่อนณโอกาสบัดนี้ตนโตแห่งอาตมาภาพก็จะได้น้อมนำเอาคติธรรมคำสอนในต่างพระพุทธศาสนามาจี้แจงแถลงไขหือกับบรรดาศรัทธาประออกไม่ออกศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลายเนาะเพิ่มเติมเสริมความหูความเข้าใจในในสารธรรมอันจะเป็นไปต่างน้อมนำเอาให้เกิดภาษาตะความเจอความเหลื่อมใสความปราโมทย์นะก่อเกิดประโยชน์แก่ชีวิตความจริงการฟังธรรมเป็นการเพิ่มอาหารใจปรุงใจอาหารกายนั้นเฮาก็บำรุงปนเปื้อกันมาถึงวันวันหนึ่งก็2 คาบ 3 คาบแต่สิ่งที่น่าสังเกตเนาะที่น่าคิดนั่นก็คือคนอื่นจะกึดหรือไม่ก็บ่ฮู้นะคือเวลาว่าเฮาอยู่ดีกินได้มีโรคภัยไข้เจ็บนะมาเบียดเบียนมีพยาธิอัมพาตมาเบียดเบียนสุขภาพพลานามัยเฮาก็ยังสมบูรณ์ร่างกายสมบูรณ์ใจสมบูรณ์บ่ฐานะดีพออยู่พอกินก็บ่มีไผไข้คิดถึงเรื่องการกินการทานการฟังเทศน์ฟังธรรมสักเท่าใดนี่นะถึงจะมีก็มีน้อยยกตัวอย่างว่าวันพระวันศีลนี่เพิ่นก็มากันเพราะหลายมาก็มาหน้าเก่าหน้าเดิมเนาะหน้าเก่าหน้าเดิมถึงวันเกิดก็ตามยังก็เป็นอย่างอันนี่นะ
ทำพิธีทำเป็นพิธีแม่ที่สุดนะแม่ที่สุดในปัจจุบันนี่ในวันพระวันศีลนี่ก็คุณมาฟังเทศน์ฟังธรรมก็เป็นเรื่องที่น่าคิดก็มันก็ไม่น้อยพ้องเป็นธรรมดามันจะกลางองศาเนาะแต่คุณในยุคปัจจุบันนี่เพิ่นนิยมไปฟังเทศน์กันนะอย่างว่ามีงานขาวดำมีงานศพงานสากก็ดีนะไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันงานศพงานสากก็มีกันจำนวนหนักเหมือนกันเนอะบางทีเพิ่นก็เก็บศพไว้3 วัน 7 วันก็มีการเทศน์กันถึง3 วัน 7 วันเนาะก็ทุกคืนนะก็จะมีเทศน์มีสวดพระอภิธรรมสวดอภิธรรมกัน ถ้ามีงานศพหลายบ้านหลายจ้องตรงกันนี่ก็โอ้พระสงฆ์บัดเดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็รับนิมนต์เด็กก็2 ตี 3 ตีก็เวรกันตอนเจ้าไปบ้านหลังหนึ่งแถมวันนี่ก็ไปบ้านแถมหลังหนึ่งนะสมมุติมันสอนงานนี่เนาะพระสงฆ์แต่ละวัดก็มีน้อยสมเด็จก่อนมันครบสงฆ์ก็ต้องไปนิมนต์วัดอื่นมาประกอบพิธีรวมกันนะเจ้าจนบทบันนอกบันนาเฮาวันเป็นได้ตุเจ้ามันเค็มเนาะตุเจ้าก็น้อยไปบางวัดบางวานนะก็มี2 ตุน 3 ตุน 2-3 รูปบางวัดก็มีรูปเดียวนะเนนก็อันนั้นเนาะนะตุเจ้าน้อยก็อันนั้นตุหลวงก็อันนั้นไข่โยมก็อันนั้นเนาะนะมันก็มีหน่อยไปนะบางวัดบางวานนี่ก็ยิงตุเจ้าที่เปิ้นอยู่มึนเนาะเปิ้นบางทีก็ศรัทธานี่ก็มาติดอกติดใจในสำเนียงการเทศนำเทศธรรมของตุเจ้าตุนนั้นนี่ก็ท่านก็จะเทศแบบลูกทุงก้านะหรือว่ามีกาบก่อนยอมจิตยอมใจของศรัทธาพอสมควรนะยอมจิตยอมใจศรัทธาพอสมควรคอมต้นนี้ดับไปเนอะคอมต้นหนาตุลุงนี่ดับไปเนอะตุเจ้าต้นนั้นก็จะบ่ค่อยจะมีเวลาทักตัวใดนะอาจารย์ครับออกเนี่ยเสร็จพร้อมตัวนี้ดับอ๋อไฟมันช็อตไงไม่ต้องจี้อย่างสักอย่างเทียกันนี่วิทยุดับหมดเลยเนี่ยวิทยุดับหมดเจอกันดออันนี้ออกอากาศอยู่ครับพูดได้เลยออกเฉพาะไฟหินเดี๋ยวก็ว่าไปเลยๆเนาะสถานเนาะเพิ่นเชื่อมสัญญาณกันหลายตีแต่ไฟหินดังอยู่ไฟมันช็อตนะถึงไหนแล้วตุลุงก็บรรยายทำไปนะตกสะปางเมื่อกันเด้อตุเจ้าบางตุนบางองค์ประกอบเทศโดยสำเนียงไพเราะพอพิงนี่เนาะตันเทศแบบลูกทุ่งมีกาบมีกลอนย่อมจิตย่อมใจพอสมควรสวาตุเจ้าต้นนั้นก็ใครมีเวลาพักวะงานติดงานคิวยาวเหมือนกับนักร้องลูกทุ่งเหมือนกันนี่นะเป็นอันความจริงอยู่คนรุ่นใหม่นี่เขาจะพอใจเพียงเป็นพิธีต่ออันนั้นนะเป็นพิธีกรรมพิธีการอันสาระแก่นสารบ่จำเป็นต้องกึดบ่ต้องคิดมากดอกฟังเอาโมนเอาเมาะเอามาพอเมาะพอคนเพลินเคิมไปในอารมณ์ก็เต็มใจแล้วก็เจ้าปุตส่วนมากนะก็ยังบ่เข้าใจว่าตุเจ้าเปิ้นเทศเปิ้นสวดเนี่ยเปิ้นเทศให้คุณฟังหรือว่าคุณที่เปิ้นตายฟังหรือว่าผีฟังไงนะวันนั้นก็เทศถึงหมดเลยก็มันนั้นสอดไปเนาะวันนั้นนะก็เลยเอามาลืมเนื้อสถานเด้อ เอามาลืมมือสถานได้ฟังกันบางคนนี่ตัวเจ้ากำลังเทศนาไปต่อยโล่งต่อยหลงกกห้องอันคนที่เปิ้นตายมาฟังความจริงเปิ้นก็อันเทศหือศรัทธาเฮานั่นแหละนะมันจะฟังหือซบฟังแต่ว่าเป็นพิเศษสักการฟังเลยนะเดี๋ยวกันเด้อ
การว่าตุเจ้าเตดแล้วเนาะก็มาอู่เจียนจ้ากันไปมาบางตันบางคนก็กินไปหลินไปสนเจเฮฮาไอ้กันเนาะจึงปิ้นพิธีเปิกนอกนี่นะเปิกนอกแต่บ่ถึงแต้นะบ่ถึงเนื้อแต้แก่นแต้การฟังเทศน์ฟังธรรมงานศพก็ดีเฮาก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนาที่พระสงฆ์ที่เป็นมาเทศน์นะเอามาพินิจพิจารณาเนาะพินิจพิจารณาวันเฮาขึ้นคนเฮาเกิดมากูคุณเนี่ยก็จะต้องตกอยู่ในภาวะอย่างนี้นะบ่ว่าจะเป็นคนดีมีจนต้องปัดภาคจากกันไปจะต้องปัดภาคจากสิ่งที่ของหักของชอบใจก็ยอมมองเหงาโศกเศร้าก็มีวิธีอันยังที่จะหายคลายทุกข์นอกจากว่าเอาไปนิมนต์สาธุเจ้ามาสวดมาเทศน์เพื่อประสงค์จะหือคลายความทุกข์หูความจริงของชีวิตเอาธรรมะปิ้นตีปิ้นลักใจจะได้เข้าใจเหตุผลของความจริงว่าเกิดแก่เจ็บตายเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาเมื่อว่าเกิดมาแล้วเบื้องต้นมีความแปรปรวนไปในท่ามกลางแล้วก็มีแตกสลายไปในที่สุดเนอะแล้วก็จะยุดพิจารณาตัวเองว่าจะบ่ได้ลืมตัวลืมตนบ่ได้มัวเมาประมาทขาดสติรีบสร้างคุณงามความดีนะบำเพ็ญบุญกุศลเมื่อตัวตนเฮายังมีชีวิตอยู่นะก็จะบ่ได้ตายจากคุณงามความดีอย่างบาลีที่เพิ่นยกรับรองไว้ว่าปมัตตาอัปปมัตตานะมียันตินะแปลว่าคนที่บ่ประมาทนั้นนะก็บ่มีวันตายคนไม่ประมาทไม่มีวันตายดังนี้เนาะชีวิตคุณเฮานี่เหมือนกับสายทาราสายทาราก็คือสายน้ำนะสายน้ำสายน้ำนี่ค่อยๆเหิดแห้งไปแต่ว่ามันแห้งไปก็หันซ้ายไปจนแห้งขอดแห้งไปทีละน้อยทีละน้อยก็เหมือนคุณเฮาเหมือนหนุ่มปิ้นสาวก็เฒ่าแก่ชรามานะเฒ่าแก่ชรามาก็ถึงมรณะเป็นไปในที่สุดเหมือนกับสายน้ำฟองน้ำที่มันไหลไปย้อนคืนกลับมาแถมซ้ำปอสองนะไหลไปติ๊กๆนะพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสอุปมาเปรียบเทียบชีวิตนี่ชีวิตสังขารไว้ว่าสังขารประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าเนาะขันธ์ทั้งห้านี่ก็มีรูปมีเวทนามีสัญญามีสังขารแล้วก็มีวิญญาณรูปนี่เปิ้นว่าเปรียบเหมือนฟองน้ำเนี่ยฟองน้ำธรรมดาฟองน้ำนี่ก็จะปรากฏขึ้นในขณะที่น้องนะเวลาน้ำตกตาดก็ดีนะน้ำตกจากตั้งนาก็ดีมันจะมีฟองดอกปิ้นโป่งวันนี้นะน้ำมันจะแตกเป็นฟองลอยไปตามกระแสน้ำพอก้อยดูก็เพลินตาอีนะแต่ก็ปรากฏว่าอยู่ในโชว์ข้างโชว์ข้าวเนอะฟองมันก็แตกไปนะหายไปอันนี้ก็คือเหมือนฟองน้ำโป่งน้ำเนาะโป่งน้ำมันอยู่มื้อนะอยู่ไปมันก็แตกไปนะอันนี้เวทนาเนาะสังขารไปแล้วก็เวทนาก็เหมือนกับต่อมน้ำทำแล้วเวทนาเหมือนกับต่อมน้ำนี่คือต่อมตีนน้ำมันยดมันหยาดลงปีนน้ำข้างก็ดีเมื่อค่ำเมื่อคืนนะเอาลงมาเมื่อเจ้าหรือว่าฝนตกใหม่ๆก็ดีจะมีต่อมน้ำยดลงอยู่ใบไม้ใบหญ้ายอดหญ้าก้าเนี่ยแสงแดดแสงตะวันสาดส่องมาระยิบระยับพินที่งามโดยจะบอกว่ายามหนาวนี่นะยามหนาวนี่เราไปผ่อนน้ำข้างนะยอดหญ้านะมันต่องกับแสงตะวันนะโต
เป็นดีงามเนี่ยเหมือนประกายเพชรเหมือนประกายเพชรหน้าพอหน้าชมแต่บ่เมื่อนานเต่าใดเนอะก็ถูกว่าสายลุ่มแสงแดดมาปัดก็แตกเหิดแห้งไปทั้งหมดอันนี้ก็คือเวทนาเนาะแล้วก็สัญญาเนาะสัญญาคือความจำได้หมายรู้สัญญานี่ก็เหมือนพยับแดดนี่ครับพอใกล้ๆนะเป็นเปียวแดดนะพออย่างเป็นน้ำเนาะระยิบระยับพอเป็นเปียวแดดอันนั้นก็คือเป็นเพียงเงาลางๆวับแวมไม่ดอกเหมือนกับภาพลวงตาบอกคงตีแล้วก็เหิดหายไปอันนี้ก็คือสัญญาแล้วก็สังขารนี่เนาะสังขารก็คล้ายกับต้นกล้วยต้นกล้วยนี่เป็นธรรมดาเนื้อต้นกล้วยนี่มันจะมีกาบห่อหุ้มกาบเนื้ออ่อนไว้นะกับต้นกล้วยนี่มันมีแก่นเนาะมันมีแกนแข็งแรงนะบอกคงตีอยู่บ่ได้เมินนานเหมือนกันถูกลมกับพายุมรสุมปัดนิดปัดหน่อยมันก็คุนล่มไปละเนระนาดเนาะต้นกล้วยก็ทรงตัวหยุมได้นะต้นกล้วยนี่กับควายนี่มันเป็นอย่างใดมันควายกันเข้าปะกล้วยมันนึงควิดนะควิดเข้ากล้วยอันนี้ก็คือสังขารต่อไปก็เป็นวิญญาณนี่ก็เสมือนมายาเหมือนกันเด้อมายานี่เป็นสิ่งที่ทำให้ปราบปรืมลืมโตมองบ่หันว่าความจริงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเป็นเพียงมายาหลอกลวงว่าผ่านมาต่างอายตนะไปนอกแล้วก็ไปในตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจทำให้เกิดความยินดียินหายเบื่อหน่ายหรือว่าเฉยสลับกับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลาบ่คงทีนะบ่อยู่คงตีรูปนะประกอบด้วยรูปพอนี้ประกอบไปด้วยโครงลางกระดูกดอกนะเนื้อหนังเส้นเอ็นรัดลึงตรึงอยู่เป็นรูปนะปรากฏหันเป็นรูปใหญ่พองรูปน้อยพองสูงพองต่ำพองแล้วก็ดำพองขาวพองเลยนะเหมือนกันสวยงามพองบ่สวยงามขี้เหร่พองทุกอย่างนั้นก็อยู่ในความบ่คงทีบ่คงทนถาวรปิ้นอยู่เพียงโจคลั่งโจข้าวนะมันก็สำรุดสุโทรมโลงโรยไปแตกสลายไปนี่อันนี้ก็คือตั้งวิญญาณเนาะต่อไปก็เป็นเวทนาหรอเวทนานี่ก็เสวยอารมณ์ที่ผ่านมาตั้งตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจสุขพองทุกข์พองนะซับสูญกันไปพอใจพองบ่พอใจพองหักพองจังพองอีน่ะบ่หักบ่จังเนี่ยปรากฏเกิดขึ้นชั่วขณะแต่ละนาทีชั่วโมงเดี๋ยวก็สุขก็เดี๋ยวก็ทุกข์เนี่ยสัญญาก็ความจำได้ไม่รู้ยามหนุ่มแน่นการศึกษาลำเรียนนะการต้องบนสวดมนต์อย่างนั้นโปรโตได้โวยแมนยำเวลายำหนุ่มกำลำก่อมนะพอรอดละอ่อนนะปิ้นขยโยมต้องสูตรต้องโยนี่โหโวยมีความจำเห็นได้ง่ายได้โวยเพราะว่าพยามันหมออยู่ยำหนุ่มยำแน่นนะแต่ว่าพอยังก็สู่วัยชราเนี่ยสมองมันก็เสริมสติก็เลื่อนไปพองนะก็เลยความจำก็เลื่อนลอยบ่เป็นตีแน่นอนสังขารก็ปัจจัยว่าสังขารมีปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมันปิ้นอย่างสังขารมันมีอยู่ดำรงได้อยู่ธาตุสี่นะมีดินน้ำไฟลมพยุงหักษาไว้คือเป็นที่มาของธาตุสี่ที่ว่าธาตุสี่นี่ก็มีอย่างพองดินธาตุดิน
ก็พวกที่ว่ามันแข็งเช่นกระดูกก้าเอ็นก้าเนื้อหนังก้าเนี่ยถ้าว่าธาตุน้ำเนาะธาตุน้ำก็จำพวกที่ว่าขับถ่ายของโสโครกเหงื่อไข้นะธาตุลมนี่ก็สำหรับลมหายใจเข้าออกแล้วก็ธาตุไฟนี่ก็สำหรับเผาผลาญบดอาหารหือย่อยกืนลงไปแล้วก็ยังโจยหือร่างกายเขาอบอุ่นด้วยธาตุไฟนี่นะอยู่ได้สบายแต่พอธาตุสีนี่ธาตุใดธาตุหนึ่งที่มันเสริมคุณภาพไปหรือว่ามันแตกดับไปเนาะหรือว่ามันแตกดับไปถึงหมดนะสังขารของเฮานี่ก็ทรงอยู่บ่ได้เด้อนะมีธาตุลมธาตุลมนี่ถ้ามันมีเนาะลมหายใจเฮาก็มีก็ย่อมแตกดับไปวิญญาณความหูซึกนึกคิดหูดีหูชั่วหูบาปหูบุญหูว่าห้อนหูว่าหนาวหูว่าอุ่นหูว่าเย็นหูเจ็บหูปวดสารพัดที่จะหาผู้ใดเป็นว่าทั้งของจริงแล้วก็ของหลอกลวงเลยหรอกกึดอยากจะเป็นอย่างนั้นกึดอยากจะเป็นอย่างนี้นะอยากกึดเป็นอย่างนั้นอยากกึดเป็นอย่างนี้ใจมันแน่นอนเนาะอยากได้อยากมีอยากเป็นเหมือนเป็นคนอื่นพองนะเหมือนคุณเปิ้นว่ามันปิ่นป่อนใจนะกำเดียวก็หักกำเดียวก็จังก็เดียวผ่านมาสักสองสามดีความหักก็กลายเป็นจังนี่นะเนาะนี่คือในโลกแห่งความมายานะมีไข่โหมีร้องไห้มีบีบน้ำตาเองก็มีนะไข่โหเลาะไข่โหเองก็มีเพราะว่าหลงแห่งมายานะลวงหลอกลวงหลอกใจจึงขาดสติปัญญาใครควรพิจารณาโดยท่องแท้จึงประมาทในชีวิตในวัยวัยนาทีการทำงานวันเวลานาทีชั่วโมงผ่านไปเลยโดยเปล่าประโยชน์นะลืมแสวงหาที่พึ่งแสวงหาที่พึ่งก็คือการทำบุญทำกุศลวันคืนหมุนเว้นเปลี่ยนไปคล้อยเคลื่อนเลื่อนย้ายไปอยู่ทุกเวลานาทีบ่มีถอยกลับเนอะสดาเนาะเจ้าเนี่ยบ่ายสองบ่ายสามเดี๋ยวนี้ก็บ่ายสามปลายแล้วพร้อมกับนำปาชีวิตของเฮาเนี่ยแล้วก็สัตว์คือแก่ชรามรณะไปเป็นไปในที่สุดนะเปิ้นมีบาลีไว้ทั้งว่ากาโลขัสสติภูตานิสัพพเนวะสหสัตตนาเปิ้นแปลความว่ากาลเวลายอมกืนสัมพสัตทั้งหลายพร้อมกับตัวมันเองนะกาลเวลาเปรียบเหมือนผู้ตีรอบสังหารการเวลาน่ะเป็นธรรมชาติผู้สร้างเป็นธรรมชาติผู้ทำลายถึงสองอย่างในเวลาเดียวกันมีความยุติธรรมทุกท่วนหน้านะเวลาเนี่ยนะเวลาเขามีเตาเดียวกันหมดตั้งแต่ยาจกถึงเศรษฐีนะมีอันอคติลำเอียงแก่เจ็บตายนี่นะเหมือนกันหมดสดากาลเวลานี่ก็มีการสำหรับคนที่มีสติมีปัญญาเนี่ยหูความแตกหูความเกิดแตกดับความบ่หมั่นเตียงบ่แน่นอนของชีวิตสำหรับคนโฉดเขลาเบาปัญญาขาดศีลขาดธรรมยอมบ่หูเตาเตาตันความเปลี่ยนแปลงของโลกและก็ชีวิตบ่หูคุณค่าของเวลาที่มีแต่มกมุ่นมัวเมายอมโศกเศร้าเสียใจในภายหลังก็หมายความว่าบางคุณนั้นนะถึงแม้จะเ
เป็นคุณเฒ่าคุณแก่ก็ย่อนย่านไปด้วยหนังแล้วก็ยังถูกอวิชชาครอบงำปิดบังนะยังบ่เจียมสังขารบางพองก็ชอบสนุกสนานลื่นเริงอยู่ไอ้ไหนเนาะจนิติวาเฒ่ามีหลายอย่าง อันนี้เป็นว่าคนเฒ่าที่อื่นบุญเด้อเฒ่าหูไว้เฒ่าได้ดอกเฒ่าว่าแต่กินเนี่ยเฒ่าว่าแต่กินเฒ่าบินข้างข้าวนี่พี่จะฮือว่าเฒ่าบินข้างข้าวนะแล้วก็บ่ฮู้ความจริงของชีวิตแล้วก็สังขารบ่ฮู้กฎของอนิจจังความบ่หมั่นบ่เตียงความตุกแปลว่าตุกขังก็คือความตุกอนัตตานี่ความบ่ใจตัวตนศรัทธาญาติโยมบ่ฮู้จักได้เข้าวัดเข้าว่าฟังเทศน์ฟังธรรมบุญเฮาก็บ่ได้ทำกรรมดีเฮาก็บ่ได้สร้างให้นะถึงแม้จะอายุมีถึง100 ปีก็ไล่กายดอกเพิ่นว่าเป็นทุชีวิตโมฆะชีวิตตีศูนย์เปล่าสู้ละอ่อนสู้เด็กบ่ได้ที่เกิดมาได้วันเดียวดอกแต่มีในแสดงมาตันเกิดมาวันเดียวแต่ว่าหู้รักชีวิตก็ดีกว่าคนที่เพิ่นเกิดมาเป็น100 ปีเนาะอันนี้ก็เป็นธรรมบรรยายแสดงมาสุดท้ายเรากันเรื่องขันธ์ตั้งหานะแล้วเปิ้นวงเล็บว่าขันธ์ตั้งหานี้กึดพอตัวของนะกึดพอตัวเฮาที่เฮาเกิดมาแล้วก็มีขันธ์หาเหมือนกันหมดมีธาตุสีเหมือนกันหมดอยู่ในห่วงแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตามีความแปรปรวนของชีวิตเอาพอคู่เราบางคนนี่อายุมันยืนยาวบางคนนี่ก็อายุก็ได้4 ปี5 ปี6 ปีก็ลุ่มหายแต่จากไปแต่บางคนนั้นก็ย่ำแต้นได้เกิดมานะก็ลุ่มหายแต่จากไปนะแล้วแต่กรรมภัยบุญมันบางคนก็เกิดมาหมอกยามหมอกฝ่าแมบยามเดียวตายก็มีหรอกในธรรมปนวานเนาะฉะนั้นก็เมื่อว่าอายุของคุณเฮานี่มันบั้นเตงแต่แน่นอนถูกชันลาคุกคามไปตลอดเวลาวันเวลานั้นก็ผ่านไปวันเดือนปีนั้นก็เปลี่ยนไปผลากเอาการเวลาผากเอาชีวิตเฮาไปเตินหน่อยผลากเอาอายุเฮาไปผลากเอาสิ่งที่เฮาหวงแหนไปนะความเฒ่าความแก่ชราสู่วัยปัจฉิมวัยก็เลยลุ่มหายแต่จากกันไปอย่างนี้เป็นกฎธรรมชาติคือสัจธรรมความจริงเนาะดังที่ว่าแสดงมาก็พอสมควรแก่กาลเวลาเนอะก็ขอสมมุติหยุดที่ลุงไว้เพียงเท่าอีเอวังก็มีด้วยประการละชนีคุกคักไปหน่อยเนอะสถานเนาะทำขันธ์5นะขันธ์ตั้ง5เป็นธรรมบรรยายเป็นกระตุกกระตักไปผ่องเนอะสถานเนอะเพราะว่าเป็นนอกสถานที่ภาคสนามเนาะถ้ามันจะเหมือนว่าเจ้าก็ไปอย่างหนึ่งเนาะมันสงบดีเขาจัดในวัดในวาเฮาก็ดีห้องสงฆ์เขาก็ดีมันดูต่างหน่อยแต่ว่าภาคสนามเนี่ยการเตดการอยู่อย่างอี้การภาคสนามประชาสัมพันธ์นี่ก็โมนกะเดี๋ยวนี้มันมีคุณหลายเด้อเนาะคุณก่อมป้อมีหลายเด้อก็มีครูบาอาจารย์ที่มาช่วยการช่วยงานสำเร็จลุล่วงไปโดยดีนะประเดี๋ยวนี้ก็พี่น้องศรัทธาที่เปิ้นมารวมทำบุญกินทานก็มากันเลยวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์เมตตาจากคุณโยมพันนิตานะคุณโยมพันนิตาพรหมมินทร์นักร้องที่เปิ้นร้องเพลงนะดอยนางแก้วแล้วก็มีแม่ครูธนวันก็นี่เพิ่นก็มาช่วยกันแปลงดอกแปลงดวงก็ขันศีลขันสุมาขันแก้วทั้ง3ประดับประดาไปตามมันสารูปของครูบาก็ดีไปตามแจงพระธาตุก็ดีพระธาตุก็งามเด้อสถานเด้ออันที่ได้
อาจารย์ประครูเปิ้นได้ไล่สดให้พอนะบางคนก็โทรมาโอ้งามแต่ฉะนั้นก็วันนี้เป็นวันห่างวันดามีเวลาโอกาสผู้ก็มากินมัดตาลรวมกันเนาะรวมทำบุญกันว่ามาสื่อโพราชตารวมกับเจ้าภาพนะเจ้าภาพเก่าวันนี้ก็เป็นวันห่างวันดาอยู่เดียวกันเนอสถาวันห่างวันดาแล้วก็เจ้าภาพวันพุธนี้วันพุธนี้ก็ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นจะมาเนาะจำนวนเป็น30เหมือนกันเนอสถาเนอที่อาจารย์วีระเพิ่นจะได้นำป่ามาเพิ่นจะมาเข้าปริวาสพอดีที่วัดม่อนฤาษีแต่ว่าเพิ่นจะเมตตามาสวดธรรมจักรปวัตนสูตรมาสื่อโพราชตาใครหันพระสงฆ์องค์เจ้ามันนักก็มาพอเนอะวันบุญสดาเนอะมาลมพอครูบาอาจารย์ที่เพิ่นจะเมตตามาในวันผูกนี้เนาะเดี๋ยวกันเนอะวันผูกนี้เป็นวันที่11นะมีการสืบจัตตาพิธีสืบจัตตาสวดธรรมจักรปวัตนสูตรประสงค์จำนวน30รูปแล้วก็ถวายจอฟ้าใบละกาถวายไว้กับศาลาพระศรีสองเมืองพระเจ้าศรีสองเมืองเวลา9:39ก็จะเริ่มพิธีไหว้พระหับศีลเพิ่นจะเลขวัญเนอะเบิกบายลายสีเลขวัญเจ้าภาพด้วยเวลา10:09ก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์สืบจัตตาสวดธรรมจักรปวัตนสูตรสมโพธิจอฟ้าใบละกาเวลา11:09ก็ถวายนะจอฟ้าป่านลุ่มนะป่านลุ่มใบละกาเนี่ยเปิดประดิษฐานบุญศาลาพระเจ้าศรีสองเมืองนะพร้อมกันนั้นก็ถวายเด้งโอ้เด้งดอกเนสนาเนี่ยเด้งนี้ก็จำนวน28ลูกเปิ้นก็หอมกันมาแต่เจ้าเนี่ยลืมประกาศไปนะของปนานปั้นนะปนานปั้นทาดอนชัยตุลุงลืมประกาศไปแล้วพวกเจ้าได้ประกาศทำกรรมนะของปนานนะปนานปั้นทาดอนชัยแล้วก็ถวายทายธรรมเวลา11:30นะก็ถวายภัตตาหารเป็นพิเศษพิธีกำหนดการดังกล่าวนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสมเนอะนะสำหรับเจ้าภาพเจ้าฟ้าปานลุ่มศาลาพระศรีสองเมืองนี่ก็พระเจ้าศรีสองเมืองนี่ก็มีหลายท่านอยู่ก็มีหนึ่งคุณแม่กันดาศรีเนตรอันนี้เป็นมาจากหางดงบนเนอะเป็นคนไทยพร้อมด้วยลูกหลานรวมปิ้นเจ้าภาพอยู่ 60,000 บาท2แม่ศรีไลขัตติยราชอันนี้ก็เปิ้นอยู่บ้านป่าปางงิ้วเพียงปรับเป่าจำนวนปัจจัย 20,000 บาทดู3คุณพ่อมานิดแม่ศรีพันจิตตาดูนี่เปิ้นอยู่บ้านยางครามปุ่นเนอะอำเภอดอยหล่อ20,000 บาทเนาะแล้วก็แม่กองคำสีนี่แม่กองคำทองคำพร้อมโดยลูกหลานบันสันสลีเวงป่าเป่า20,000 บาทเนาะโอ้ขอบคุณเนอะพร้อมกันนั้นก็ยังมีเพิ่มเติมแถมนะคุณแม่ขวัญใจพงพิพัฒน์คุณแม่จันสุดาขันติธารางกูลแม่พิมพินันสิริพิพัฒน์แม่พันนีจารุพัฒนสิริกุลแม่บุปผาจิตตรัตนเสนีอันนี้จำนวน10,000 บาทเนี่ยเป็นรวมกันนะรวมทั้ง10,000 บาทแล้วก็นายพลเศษนางพินกันทาเป่งโชเฟอร์คุณขับรถนะพร้อมด้วยครอบครัวเวงป่าเป่าห่อมาแถม10,000 บาทเนาะแล้วก็ยังขาดแถมจำนวนหนึ่งเนอะกาชังก้ามนะกาแถมนะจึงขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายทุกคนก็รวมกันทำบุญตามกำลังเจตนาเนอะนะตามกำลังเจตนาแล้วก็ทำพิธียกเจ้าฟ้าปั่นรวมสืบชะตาในวันที่11พวกนั้นมีเวลาก็มาสืบชะตารวมกันเนอะศรัทธาเนอะรวมกับเจ้าภาพโดยที่เก็บตกเนาะที่เป็นมาได้วันนี้เพิ่งก็มาไล่ๆนะมาหับเด้งพอง
มาจองพระพองก็ครูบาสีหมื่นก็ไม่นี่ละนะแล้วก็มีครูบาสีหมื่นมีท่านพระครูปริยัติรัตนโชติอาจารย์มหาเสาแก้วนะครูบาคัมภีร์แล้วก็มีครูบาหลายท่านด้วยกันที่เป็นท่านพระครูบวรเจ้าคณะตำบลท่านพระครูบวรธรรมาภินันท์นี่เนาะวัดเตมารามเจ้าคณะตำบลที่เป็นเคิงมาจอยนี่นะแล้วก็ตั้งตุปีอ้อยเขาก็ดีตุปีบุญก็ดีตุปีเป่งก็ดีอันนี้เพิ่นก็เป็นแรงงานเนี่ยมาจอยในพิศลาทั้งนั้นอยู่วัดมอนจอมผอเนาะขอขอบคุณเนอะแล้วก็ทีมงานของตุปีหนุ่มเขานี่ตุปีหนุ่มเขาแล้วก็ลูกเนนคืนนี้ก็นอนด้วยกันคืนแล้วก็นอนด้วยกันอาจารย์มหาเปิ้นอยู่แล้วเนอะเปิ้นไปเยี่ยมคุณเฒ่าที่บ้านไปกับปกกำนันสีทานขอบคุณลุงนัดรถเดือนเนอะอันนี้เปิ้นมาจากปุ้นเหล่าป่าฟางเปิ้นก็ถักมาตังลายเนาะยายแดงดอกตันล่อมตัวนี่แต่ว่าเปิ้นก็จะไปกันอยู่ก้ายามเจ้าเนาะที่วัดไฟหินเป็ดตาลลุงเขาไปตอนบ่ายแล้วก็มียุว่าย่นไรวันด้วยเนาะฟังอยู่เนอะยายจันคุณยายจันเรือนใสนะเวียงตาการกดตักมาตุปีอรุณพระประหลัดอรุณโชติปัญโยวัดโสพนารามไวสานะครับเนอะท่านประหลัดบรรจงกันทวงศ์อันนี้เป็นพี่ใหญ่ไตโหปุ่นประอยู่น้ำดิบเนอตัวแทนน้ำดิบเนอตักมาทั้งหลายคุณแม่จงดีจากเมืองฝางเนี่ยแม่จงดีก็ฟังอยู่เนอะโอ้เมืองฝางก็มาแหงเนอะเก้าอี้นี่ลอยปลายแล้วเนาะแม่เดือนเพ็ญทิมหว่างโต้ยแล้วก็มีแม่ครูทองคำที่วงคำจากเสาหินสีโบบานด้วยเนาะอันนี้เปิดตักมาทั้งหลายเราขอขอบคุณเลยเนอะช่วงเวลานี้ก็จะลองเปิดสายทักทายกับศรัทธาญาติโยมที่โทรกันเข้ามาเนาะช่วงแรกนี่นะจะโทรกันเข้ามาเช็คคืนเช็คซ้ายเนาะฟังกันอยู่จ้านะเพราะว่าก็เดี๋ยวก็มาต่อชั่วโมงที่2แถมในเบอร์089-955-6506มันนางตัดหอมนี่ยุ่งในปดโตมันเอาตังลุมเว้ยสุมาเอาตังแขงตังขายุ่งลายหน่อยสายเล็กว่าจะได้ไหว้สาเจ้าทุลุงเจริญปอนฟังอยู่เหมือนกันฟังจังมาเจ้ามาละแม่อมรกะเจ้าสัจเจนจะดีร้อนทุลุงอยู่ตั้งนอกแหละอันจัดนอกสถานตีเนาะประเดี๋ยวนี้ก็ไม่อย่างรบกวนเนอะสัจเจนจะดีแล้วถ้าแม่ใครหอมอย่าหอมไปทางใดนะก็หอมออนไลน์ก็ได้เนอะออนไลน์เบอร์ต้องมีเบอร์กะมีกะตุลุงก็มาหน่อยตัวอยู่นอกบนบึ้จะบอกกำเด้อเกียมปากกาไว้เด้อเจ้าจะทำบึ้แม่จะโทรถามตุลุงกำเด้อถามอะไรกันเดี๋ยวบึ้ก็จะบอกช่วงที่2กะเกียมปากกาไว้เนาะส่งไปจะออกที่เก่านี่ก็ถ้าย้ายสถานีมาได้ยินโหเนอะยินดีเนอะไหลในก็ได้มาได้ยินตุลุงนั่นน่ะมันหนาวอยู่ตุลุงก็รักษาสุขภาพเนอะบนดอยนะหนาวได้กะอยู่บนดอยนี่หนาวรักษาสุขภาพแม่อมรทาดอยขังเนอะเจริญปอนไว้สาครับตุลุงครับน้องเบลกะครับฟังอยู่ครับชัดเจนน้องเบลดีครับดีกะเสียงป่อยเสียงใสดีเฮ้ยลุงเขาท่าดีเนอะพวกนี้ก็พักสนามมากะเนาะครับจะได้ก็คือกำลังใจครับลุงขอบคุณน้องเบลเนอะสาธุน้องเบลโทรมาคือกำลังใจโทรก็เข้ามาเนอะ089-955-6506เจริญปอนเอาไว้สาธุลุงปอบุญมีได้ยินอยู่ได้อยู่พุ่นน่ะได้ปอบุญมีขึ้น98ไม่ยินชัดเจนดีลุงชัดเจนดีเนาะครับอนุโมทนาบุญด้วยเด้อพวกนี้จะโนจะโมนนั่นนี่เนาะพวกน่ะ
วันพุธนี้ครูบาอาจารย์จะมารวมกันหลายโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูโสพลปริยัตินะเพิ่นก็จะมาโดยสาธุพอบุญมีอยู่เมืองกลางจอมตองพุ่นนะเจริญปอนติดแล้วอันนี้แม่อ้วนแม่นางอ้วนเนาะแม่นางอ้วนเพิ่นอยู่ร่องกองเขาต้นนางแก้วเพิ่นเด้อพวกวันคำเนาะพวกนี้ถ่ายทอดวันคำมากะพวกนี้ถ่ายทอดวันคำอ๋อภาคสนามพวกนี้จะโนเนอะคุณจะมาหลายสืบชะตาพวกอูยองเนอะพวกนี้ก็อูยองกะวันนั้นคนเจ้าฮักลุงยองแม่ครูวันลาวันว่าตัวลุงเป็นเล่าจึงใหม่ไปแล้วขอบคุณแม่นางโอนนางเด้อสาธุติดตามฟังกันไปสลาญาโยมทั้งหลายเนาะสายต่อไปเจริญปอนค่ะไปสาธุลุงแม่บุญพินกะเจ้าแม่บุญพินสวัสดีปีใหม่ตุลุงแม่บุญพินหำคดแม่บุญพินฟังตุลุงนะตุลุงเสียงไทยดีขนาดเลยตุลุงเสียงสัตว์ดีเนาะเจ้าเสียงชัดเจนเสียงชัดเจ๋วเลยอ่ะกำอู่กำจ้ามันพอต่อใดมันพอมีสมาธิสาธุมันต้องห้องเงียบนี่นะเนาะการจัดรายการตัวลุงก็จะได้มีสมาธิเต็มหน่อยหนึ่งการภาคสนามแต้ๆนี่เอาปิ้นประชาสัมพันธ์ในสมโมนั่นนะเจริญปอนเจ้าตัวลุงยองแม่อุ้ยอินตัวแทนแม่สาบเสมิงเนาะฟังตลอดไปยังก็ติดตอนบ่ายนี่ก็ดีกะฟังตลอดอ่ะแต่ว่าเจ้าก็ดีกะเวลาก็ติดอ่ะแต่กะน้ำวันเจ้าหรือว่าน้ำวันเจ้าอย่างนั้นตัวลุงนั่นกะบึ้ดก็ฟังแถมแม่น่ะขอบคุณลงอินเนอะแข็งแรงเนอะตัวลุงเนอะอากาศหนาวเด้อตำบลดอยนี่นะอยู่ห่มก่อนหนาวอยู่แดดก็ร้อนเนี่ยมันเป็นจะได้0899556506เจริญปอนมาตรการครับผมอาจารย์นิพนธ์กะไม่ได้เจอกันนานจำเสียงไม่ได้ครับเอาเลยว่าเลยไม่ใช่ดูถ่ายทอดสดอยู่ครับตอนนี้ไม่ถ่ายทอดมันมีกล้องด้วยแหละไม่ได้เห็นหน้าหลายวันเลยคิดถึงครับดีอายทุกไอ้เขาอยากคิดถึงอาจารย์เดี๋ยวชั่วโมงที่2อาจารย์มหามาแล้วต้นระฆังช่วยพอดีครับผมนมัสการครับวาสาครับโธ่คลื่นของเรานี่เยอะแยะมากมายหลวงตากฤษอุทยานฟังหรือเปล่าเจริญปอนแม่หลีวิทยุให้หน่อยเนอะปิดโทรทัศน์ไปเกี่ยวยังโทรทัศน์ปุ่นฮัลโหลติดแล้วฮะเอาใหม่เจริญปอนมาตรการครับมาแล้วปางโมกอุทยานหลวงตากฤษหลวงพ่อกฤษเนาะใช่แล้วถึงหวานฟังชัดเจนดีนะหลวงพ่อชัดเจนครับ104ครับ104เนาะผมไปอีกแล้วอยากจะเห็นหน้าหลวงพ่อจังเลยน่ะวันหน้าวันตาก็ได้พบกันเนาะครับมาตรการครับใบสาครับถ้าไปแอวเมืองฝางจะแวะนะถ้าไปแอวเมืองฝางอาจารย์มหาเขาก็จะเดินไปถนนเมืองฝางเจริญปอนค่ะภาษาเจ้าอันนี้แม่สมพัฒน์เจ้าฟังอยู่นะเจ้าฟังตุ้งเต้กระจัดม่วนเสียงใส่แจวเลยดีกะช่างงานช่างชำนาญงานมาดูเปิ้นมาจากชัดเจนดีเสียงใสดีนะจากปุ่นนะกะจากดอยจากกันไฟหินเนาะถ้าบนดอยจะหนาวนะเจ้าก็เดี๋ยวอาบน้ำไปกันเนาะอาบน้ำยำเจ้าวันนี้เป็นวันห่างดากับเจ้าวันนี้ห่างดามพวกก็สืบชะตาอยู่บ้านก็ถึงสืบชะตาได้เนอะอยู่บ้านก็ตุเจ้าถึง30ตุนก่อนอยู่บ้านก็สืบชะตาได้ปืดดังๆหันเนอะไปหมุนเนาะหุ่น
เจ้าที่กำลังใจเขานะเจ้า ขอบคุณแม่สมพัฒน์ได้หลายเด้อ เจ้ากลับมาสาเจ้า สาธุเอิ้นว่าดังแม่ทาเด้อเด้อแม่ทาอยู่หั่นน่ะเพิ่นติดเตียงอยู่อะแม่ทาน่ะอยู่แม่ย่อย เจ้าตุลุง เจริญปอนแม่อยู่ตั้งใด อยู่ในเวียงเชียงใหม่เนี่ยเจ้า โอ้ คอยวันนี้ได้ยินเสียงตุลุงชัดดี อ๋อ แล้วก็ ดีค่ะ หันหน้าตุลุงทาง YouTube แต่ว่าตุลุงบอกเงยแน่เนาะ เขาเอาการตั้งกล้องไว้ไกลเขาเอากลางขมอมดูลุงเลยมันจังว่าเฮือ อันขา ตุ มัน ลุงเจ้า ฮะ ตุลุงอันกล้องเปิ้นบอกอันกล้องเปิ้นบ่ถ่ายไปทางอันเจดีย์พ่องกับเจ้าเขาเจ้าบ่ได้หันเจดีย์ก็เล โอ้ ย ไปกลุ่มได้หันหยังผู้กับวันคำกะเด้อกล่องจะออนไลน์ไปโทรหมดอ่ะพวกเพิ่นถ่ายไปหมดอ่ะนะกล่องเพิ่นมี4ตัวกัน เจ้ารอคอยวันพุธเจ้า จ้ะ ไว้สาเจ้า สาธุ ฟังกันไปมันถึงมีพวกเนาะโอ้ทำ7 นาทีเนอะทำ7 นาทีอาจารย์มหาเปิดมาแล้วจะสลับซับเปลี่ยนกับท่านมหาสมชาติชาตปัญโยเดี๋ยวเพิ่นจะเล่าเรื่องเส้นการเดินเดินธรรมยาตรานะเจริญปอนเจริญพรติดแล้ว เอาโยมอุ่นเลยเราจะได้โอกาสติดแล้วนะฮัลโหลเอามาใหม่อ่ะมาใหม่ยายพรมาแล้วยายพรเจริญพรนมัสการเจ้าสู่นี่ยายพรยายพรฟังเจ้าแล้วกะฟังเจ้าละ นี่นั้นชัดเจนดีเหรอ เจ้าก็ฟังดูแล้วก็ฟังหาข้อมอ่ะ อ๋อฟังแล้วก็รับไปเนาะ ยายพร แต่เอาป่ะ อัน เจ้านี่มันหนาวหน่อยนะ เจ้าหนาวกับเขาอยู่ในเต็นท์อุ่นดีมเก่าแหละแต่ว่าเขาอยู่ด้านนอกเนี่ยมันลุมหิวเฮ้ยมันอยู่บนดอยเนาะล่ามากกว่าหนาวว่าดิเนี่ย เจ้าโทรไป อยู่อยู่เพื่อนใหม่รับดีเนาะ นอนแล้วนายชั่วคืนเดี๋ยวนั่งนอนบ้านเลย เป็นยังเป็นลูกหลานมาแอบหาน อนผมมาแอว เป็นยังเขาไปทำงานเขาก็ไปนอนนะป้องกันตัวเองดีๆหน่อยยายพรเนอะไปประมาทเนอะไปที่ไหนก็ขอจะไปลืมแมทใช้หน้าตาผู้ชมเอายินดียายพรนักๆเนอะเดี๋ยวโทรมาทำเนอะโทรมาหาทำกรรมเนาะก็คือนี่ไปงานชกอยู่อ๋อดีกะผู้กดไปวัดก็ชักหวานวัดตาแดงยินดีเดี๋ยวโทรมาแถมเจริญปอนพระเจ้าอยู่ตั้งได้ อยู่ได้น้อยนะเจ้าโอ้พี่น้องบ้านเฮา วันนี้ก็มาวัดอยู่เนาะตุลุงเหมือนหูจักเสียงว่าหูจักกะแม่นออ่ะเดี๋ยวหูจักแต่ว่าวันนี้บอลปุ่นแล้วเนี่ยว่าอยู่งานขาวดำเนาะฟังแต่เจ้าละเด้อเจ้าขอบคุณแม่นอเจ้าบุญหักษาแค่อ่อนแกจะได้ปล่อยเฮ้ยพี่ยังก็เพิ่งได้ไล่สดพอกะเด้อขอในมือถือวันหน้าก็ปล่อยเนาะอ้ากะเจ้าขอบคุณเด้อกำลังใจเด้อแม่นอนี่ปอส่งนี่เปิ้นปิ้นโยมปอโยมแม่ของสวาตุเจ้าหลวงกันนะท่านอาจารย์พระประสบโชควิสุทธิธาลีเปิ้นปิ้นปอตุแม่ตุเนอะตุปี1เจริญปอนไปสาเจ้าแม่อยู่ตั้งใดอยู่ลำปางเจ้าโอ้พี่น้องลำปางแล้วได้ยินชัดเจนเดี๋ยวตุปีมาหาจะเข้าละชัดเจนดีจ้ะชัดเจนดีเนาะฟังเสียงตูลุงสีนมเขาก็งอกว่าตูลุงก็เสียงในหนุ่มได้มาหันตัวในเถ่าขนาดนี้โอ้เขาพอเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วเขาประมาณ50ปลายนี่ก็แหละโอ้มันจะจางบอกนะมันบอกได้อยู่เนี่ยเขาจะไปเอาไปแตงเลงมันถูกอ่ะมันมาคัดใจกับอันปุ่นเจ้ามือปุ่นยินดีนะแม่เนื้อบันลำปางบันยัง
บ้านห้องเจ้า อ๋อดีกะเดี๋ยวฟังท่านมหาทำเด้อ เจ้าเจ้า สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงนะเจ้า เหมือนกันเด้อสาธุพี่น้องลำปางเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้สมควรเวลาเนาะตุลุงจะออกรายการเนี่ยดีเจก็เปิดเพลงขันรายการให้หน่อยเด้อเอาเพลงดอยนางแก้วนะนักร้องเปิดก็ไม่นี่แล้ว เอาเพลงดอยนางแก้วเนาะขันเฮอันเฮวันหนึ่งเฮเพลงหนึ่งก็เดียวทันมหาจะมาเข้าโอ้นองปลายของสุมาเด้อแขนศอกปลายยุงตัวนี้มันรังแกคุณมีตังสู่เนาะมันครบจีแลนหรอมันมาหอมมันมือได้หน่อยนะ ยุงมันสอบเผยจะได้ก็เดียวฟังตอนสองนะโยมเด้อตุลุงวันนี้ก็พิษผัดประกันได้ก็สุมาอาภัยตัวนะก็เดียวทันมหาเปิดมาแล้วก็เป็นรายการเปิดจะมาเรื่องกินต้านอย่างต่างๆไอ้กันเนาะแล้วเปิดจะเดินทุดงนะธรรมยาตราไปหลายจังหวัดโดยแล้วก็ถาฟังเนาะเอาเพลงเลยเอาเปิดปล่อยเพลงมาเลยดอยนางแก้วโอ้กำลังเปิดคอมเนี่ย อันนี้มนท่านมาหาเลยครับมานั่งประจำแท่นเลยนะเพลงจบก็เข้าเลยเนอะ เอาเมียคุณลุงไปเหี่ย ได้กันเด้อเจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลายที่ติดตามรายการสารธรรมในช่วงยามบ่ายวันนี้ทุกท่านทุกคนเด้อเปลี่ยนโทนเสียงกันเฮียหน่อยเนื้อหาสาระคงจะเหมือนเดิมอยู่ ปีกับน้องบัดต่างกันสักเท่าใดท่านตุลุงได้พบปะอูจาเข้ารายการดำเนินรายการกับศรัทธาญาติโยมเป็นรายการภาคพิเศษเนอะเป็นรายการสดเนาะรายการสดตีนอกพื้นที่นะตีดอยนางแก้วตีเฮาจัดกันอยู่คณะนี้นะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเป็นรายการสดนะตีออกอากาศนอกสถานที่ฉะนั้นเนื้อหาสาระอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นเนื้อหาสาระตีสดเนาะออกจากพื้นที่ดำเนินรายการหรือว่าจัดรายการออกไปวันนี้ได้จัดรายการกันที่ดอยนางแก้วนะดอยนางแก้วที่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้หู้จักกันในอดีตเดิมที่ผ่านมาบาดเดียวนี้ก็คือม่อนพระศรีสองเมืองเนาะก็มีอยู่2จุดนะดอยนางแก้วนี่นะจุดหนึ่งก็จะมีจุดที่เปิ้นเอาไว้สำหรับเปิดห้องวัดสารแม่นางแก้วอยู่บ่ไก่จากตรงม่อนพระศรีสองเมืองเนี่ยห่างกันมาถึง100 เมตรเนอะของแม่นางแก้วจะอยู่ตั้งลุ่มปุ่นน้อยนึงเวลาเปิ่นบีบแต่ก็บีบหลวดกันไปถึง2 ตีเนอะ คนการไก่ไปเตียวมาเปิ่นก็ตีนนี่นะถ้าตีนกำตัวเจ้าก็สะดุ้งเหี่ยกำถ้ารถเปิ่นมาบุมก็บ่ได้รับได้นอนนะกลางคืนอยากจะได้มันเขามานอนได้เพิ่นด้วยเขามาอยู่ตีเปิ้นนะเปิ้นก็เป็นอย่างอีของเปิ้นมาเมินแล้วนะเนาะเปิ้นจะเดือดร้อนพ่องเปิ้นจะดังพ่องก็จังเปิ้นด้วยกันเนาะเขาก็อยู่กันไปจะนี้วันนี้เป็นวันที่เตรียมงานด้วยกันนะศรัทธาทั้งหลายก็เตรียมงานเพื่อจะมีพิธีในการจะลองสมโภชในส่วนของชัดเนาะในส่วนของจ่อฟ้าปันลมเปี่ยวฟ้าบรรยากาศปันลมอย่างต่างๆที่ศรัทธาสาธุชนคนใจดีใจงามทั้งหลายเปิ้นเป็นเจ้าภาพ
เจ้าศรัทธาเนาะเปิ้นหันว่าโอ้ศาลามันจุดลุดไว้นะอันยังมีเจ้าฟ้าบรรลมกับอาจารย์อีว่าอาจารย์ก็ว่าบ่มีตังค์นะโยมเนี่ยคือทุกเจ้าจะเอาตังค์ที่ไหนมาศรัทธาเฮ้ยบ่ใจได้รับจ้างอ้างบ่ายอีหยังไปสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ไปการไปงานต่างๆก็กุมกันน้ำมันรถนะกุมกันน้ำกับไฟเหียเนี่ยอาจารย์เพิ่นก็ว่าอู้อันบ่มีนะคะบ่มีสตังค์เนี่ยนายโยมโยมเพิ่นก็เลยว่าโอ้ข้าเจ้าก็จะอู้กับลูกกับหลานเนอะอยากจะเป็นเจ้าภาพสักเล็กสักน้อยนะเอาไปเอามาก็รวมสตังค์กันได้5-6 หมื่นได้แสนปลายก็ได้เป็นจ่อฟ้าใบละกาปันลมตลอดถึงอันมีเด้งนะมีละกังห้อยอยู่ทั้งบนเวลาลมพัดมาก็ตุ้งนิ่งนะศรัทธาทั้งหลายโอ้เป็นตาดิมวนเนาะไปวัดไปวาสมัยก่อนเพิ่นจะมีเด้งนะเด้งตนน้อยๆเนี่ยก็ห้อยตามมันโบสถ์ตามวิหารที่ลมมันพัดถูกนั่นนะมันดังม่วนศรัทธาอันแต่ละอันนี่มันเสียงบ่เหมือนกันเนอะอันนี้ติ้งอันนั้นตองแต่งนี่นะมันม่วนนะอันนี้บัดเดียวก็มีเด้งเนอะมีกับมีเด้งมีสปะสเปดที่เปิ่นเอามาห้อยมาแขวนแต่มันเป็นของศรัทธาสาธุชนที่เปิ่นหอมมาฉะนั้นมันก็จะต้องตานเป็นของสงฆ์เฮกรรมตานอุทิศผลบุญตานให้กับสงฆ์คือสงฆ์ได้รับทราบว่าโอ้โยมเอามาตานเน้อท่านพอเปิ่นตานแล้วเปิ่นก็จะได้บุญได้กุศลเนี่ยตลอดถึงเทวดาอารักษ์อย่างต่างๆเปิ่นก็ได้อนุโมทนาบุญโดยอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการที่จะจัดงานในวันพรุ่งนี้จะเริ่มฉลองศรัทธาของญาติโยมที่เปิ่นหายเปิ่นหอมมาเป็นเจ้าภาพเจ้าสำรับเนาะในการเป็นเจ้าภาพเจ้าฟ้าไว้ละกาศรัทธาอีปออีแม่ก็ว่าโอ้เปิ่นเป็นเจ้าภาพไปแล้วเจ้าบัดตันเปิ่นสกรรมนี่นะจะไปว่าจะนั้นเปิ่นบ่ได้หมายความว่ามีเจ้าภาพแล้วหอมบ่ได้ศรัทธาที่เปิ่นเป็นเจ้าภาพเปิ่นก็ปัจจัยว่าเปิ่นจะห้ามเนาะหมายความว่าศรัทธาปีน้องนี่ให้หอมสมทบกับเปิ่นได้เลยเป็นเจ้าภาพด้วยกันได้เลยนะอีปออีแม่ตั้งหลายก็มาให้มาหอมเนอะครูบาอาจารย์ที่เปิ่นจดเอารายหมายเอาจื่อเปิ่นก็พร้อมที่จะบริการกับอีปออีแม่อยู่หรือว่าบ่สะดวกจะมาให้มาหอมโดยตัวเองอีแม่บ่ได้มานะท่านก็หอมฝานมาตังเรียกว่าเปิ่นว่าบัญชีกองทุนของพระศรีสองเมืองนะบัญชีกองทุนของพระศรีสองเมืองตู้ลุงยองเปิ่นก็ได้บอกไปแล้วตะกี้กำนึงประเดี๋ยวนี้อาตมาก็จะบอกมาแห่มกำสองเนาะว่าอีปออีแม่สามารถบริจาคให้หอมมาตั้งช่องทางนี้ก็ได้นะก็คือหมายเลขบัญชีกองทุนพระศรีสองเมืองเลขที่บัญชี0200571952524หมายเลขบัญชี0200571952524นะโอ้ศรัทธาทั้งหลายเนอะก็หอมมาได้บัญชีนี่ได้นะหรือว่าโอ้แม่จดบัตรตันท่านตะกี้ท่านว่าแม่จดบัตรตันโทรมาบอกกระเดียวก่อนเอาตอนนี้พังโทรเด้อกระเดียวจะให้โทรมาบอกว่าโอ้จดบัตรตันจะได้อีแม่จะบอกให้เนอะนะกองทุนพระศรีสองเมืองคือ0200571952524เนอะเอาละบอกเลขที่บัญชีไป1 รอบแล้วบัดเดี๋ยวนี้ก็จะมามาจากันศรัทธาญาติโยมมีผู้ที่เปิ้นหายเปิ้นหอมสมทบรวมบุญมาเนาะติพระธาตุศรีสองเมืองเฮาตอนนี้นะมีกี่เรื่องกี่ราวกี่อย่างที่เปิ้นหอมกันนี่นะอีแม่ใครหอมกูอย่างนะท่านมีไอ้อย่างพ้องจะบอกให้เป็นอย่างไปเนอะอย่างที่1เก้าอี้ตุลุงยองยังปอเด้อเนาะเก้าอี้ตะกี้เปิ้นว่าจะใดยังเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมจองอยู่เนาะเก้าอี้ตัว150 บาทนะบัดเดี๋ยวนี้พี่น้องตั้งเมืองฝางโยมแม่จงดีกับคณะของเปิ้นได้มาหลายตัวแล้ว100 ปลายแล้วนะศรัทธา
ตุลุงหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็ได้ประกาศไปส่วนหนึ่งแล้วประกาศประชาสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ตีมีหายหอมนี่แหมตีได้ตีอาตมาแหมตีอาตมานะพี่น้องตั้งลำปางเนอะถ้าอาตมาบัดได้ประกาศจะได้ก็จะไปเกียรติไปโคดนะท่านหอมมาแล้วก็ถือว่าแล้วนะอาตมาก็เอาเฮือครูบาอาจารย์ไปแล้วแล้วก็ตีจะทยอยมาแหมก็จะเอาส่งให้ครูบาอาจารย์ต่อไปแหมบางเตือบางทีจื่อมันตกมันหล่นบัดได้ประกาศก็เข้าใจว่าได้มอบถวายปัจจัยไปแล้วเขาได้บุญเต็มได้บุญเต็มตีแล้วเนอะมาต้องมาวิตกกังวลว่าโอ้อันท่านมหาบาล่างบ่ฮื้อแม่จะคำก้าอีนะเฮาบ่มีอย่างอันนะอีแม่เฮาบ่มีเรื่องราวอย่างอันนะเฮาจะฮ้อมเฮืออีแม่เพราะเป็นความตั้งใจของอีปออีแม่จะบ่ฮื้อมันเสียเด็ดขาดเนอะอย่าบ่ฮื้อมันเสียเด็ดขาดแต่ว่าการจะประกาศหรือบักประกาศมันก็อยู่ที่เวลานะถ้าเวลามันป้อประกาศก็จะประกาศให้ทราบถ้าเวลามันบ่ป้อก็จะบอกว่าอีปออีแม่เนอะบ่ได้ประกาศเนอะเขาก็จะไปประกาศที่ลำปางเพิ่นเอาที่สถานีวิทยุของเฮานะตะกี้เนาะสถาอีปออีแม่จากตังปุ่นนะเวียงป่าเป้าแม่ขาจานเวียงป่าเป้าตังปีน้องบันเด่นสันสลีปีน้องตังป่างิ้วเนาะเปิ้นมาหาบ่ได้วันผูกเปิ้นบ่ได้มาก็บอกว่าโอ้ท่านมาหาลงมาหาอีแม่กำเตออีโลแม่นางนะแม่ยายนางบันเด่นอีแม่ไข่หันท่านนะวะโอ้ไข่หันอย่าได้อีแม่อายุตั้งหืออีแม่อายุ86แล้วนะโอ้ถ้า86ไปกะ86เปิ้นมาบ่สะดวกเปิ้นมาบ่ได้แท้ๆอาตมาก็เลยไปหาเข้าไปหาอีแม่เปิ้นก็ไปแอวหาอีแม่ก็เลยโทรบอกให้ปอกกำนันว่าปอกกำนันมาฮับเฮาจิ้มลูกเขาจะไปแอวหาอีแม่ยายนางบันเด่นสลีบันเด่นแม่นเนาะบันเด่นสลีจ้ะปอกกำนันก็ใจดีใจงามก็มาหาก็พอดีมีศรัทธาหลายผู้หลายท่านเปิ้นก็เช่นเดียวกันครับโยมแม่เปิ้นก็เคยหานเหมือนกันว่าในท่านก็มาแล้วแวะหาอีแม่ตีบ้านวัดปางงิ้วกำเนออีโลโอ้ไปติปางงิ้วก็แม่วิไลพรก็อยู่หั่นน่ะแม่วิไลพรก็อันเปิ้นทำกรอบพระกรอบอย่างอยู่ที่หน้าวัดปางงิ้วหั่นนะก็ไปหาแวะหาเปิ้นที่อยู่บ้านโยมแม่วิไลพรแล้วก็สดไปหาโยมแม่เสาสุดาจันทร์แล้วก็ศรัทธาเท่าแก่ตีแถววัดปางงิ้วหนังกันเป็นม่วนเป็นด้านศรัทธาเฮยอีแม่นั้นอายุ80ปลายเหมือนกันอีแม่ก็เคยหันท่านนะถ้าท่านมาบอกให้แม่จิ้มเนาะก็ได้ไปปะกันแล้วตะกี้เนอะเปิ้นก็หอมซองมาหลังจากนั้นอาตมาก็ได้สดจากปางงิ้วก็โซดไปหาโยมแม่นางน้ำสกุลคำอ้ายนะถ้าจืดแต่เปิ้นแม่คำเสาอีวะแต่คำเสาบ่มีไผฮู้จักแต่ว่าแม่นางเนี่ยคนฮู้จักอีเนาะก็ไปหาแม่ย่านางอีแม่เปิ้นเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนื้อสถาเปิ้นรักษาศีลไหว้พระฟังธรรมทุกวันนะเปิ้นก็ทำมันสาธุอาจารย์เปิ้นก็ไหว้พระรักษาศีลทุกวันเฮาว่าอีแม่สมาทานศีลจะได้อีแม่ก็ว่าขอคนเดียวนะกันอีแม่ก็ห้างกันศีลไว้นี่อีแม่ก็อาราธนาศีลก็ขึ้นศีลคนเดียวว่าเฮาก็ว่าดีแล้วอีแม่อีเนาะแม่เปิ้นญาติถึงวานใส่เข้าวัดเข้าพระเจ้าแล้วก็ใส่เจ้าตีเจ้าตังอย่างต่างๆญะของเปิ้นถึงวันสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมถึงวันปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่อายุ42จนบัดเดี๋ยวนี้86ศรัทธาแล้วครูบาอาจารย์ที่ดังสมัยก่อนนี้นะหลวงพ่อสนองก็หลวงพ่อลายหลวงพ่ออีแม่ไปมาหมดแล้วแล้วก็มาปฏิบัติธรรม3ปีที่อันปฏิบัติธรรมแท้ๆเลยนะที่อันวัดแม่เจดีย์แล้วเปิ้นก็บอกว่าอีแม่ได้ฟังอันท่านในรายการว่าเดินธรรมะยาตราเพื่อการศึกษาทำประโยชน์กับสังคมส่วนรวมกับครูบาอาจารย์ช่วยเหลืองานพระศาสนาอีแม่ฟังแล้วก็ไข่หันหน้าว่ะ ก็ไปหาแล้วก็สนทนาจากันเพราะจะบอกไข่กับนะสดาก็ได้กับอีแม่แล้วก็ไปแวะบ้านปอกกำนันแหมบ้านปอกกำนันนี่เปิ่นมีงานศพอยู่ข้างๆฮันเนอะบ้านปอกกำนันมีงานศพข้างๆฮันปรากฏว่าคนที่มางานศพก็เป็นแฟนรายการครูบาอาจารย์ทุกกลุ่มทุกองค์เลยว่าอัน
ฟังรายการธรรมะจากคลื่นสีขาวมาเมินแล้วท่านได้พบได้ปะท่านวันนี้ดีใจขนาดเนออีแม่ใครไปเอวติลำปางอีแม่ไปบ่ได้มีเยาแม่คนหนึ่งโอ้เป็นคนที่น้ำหนักนักและแข่งขาเปิ้นบ่ค่อยดีแล้วนะเปิ้นนั่งรถเข็นมาซะท่านั่งรถเข็นมาแต่ว่าเปิ้นยังเดินได้อยู่เนาะแต่ต้องใจไม่สามขานะกำก็แห่เดินนะกะไม่เต้าเดินมานะมาที่บ้านปอกำนันมาร่วมบุญด้วยกันเอาสตังค์มาหอมอาตมาที่จะเดินธรรมยาตราแล้วก็หอมฝากมาที่เป็นการน้ำกับไฟร่วมบุญที่พระธาตุสีสองเมืองโอ้ได้รับการต้อนรับจากศรัทธาญาติโยมเวียงป่าเป้าเนาะทุกตีทุกแห่งเนอะตีจะเปิ่นจะมาวันพุ่งนี่แหมนะแล้วก็ตีอาตมาไปตะกี้เปิ่นก็ฝากซองมาฉะนั้นก็จะขออนุญาตอนุโมทนาซองที่เปิ่นมาหายมาหอมตะเจ้าแล้วก็ตะกี้ตีไปเวียงป่าเป้ามาเนอะก็มีไผ่พ้องเนาะยมแม่วิไลพรนะวิไลพรมณีวรจากร่องกูอีแม่สมทบรวมบุญไปน้ำบ่อสาวาที่อาตมาจะเดินธรรมยาตราไปช่วยครูบาอาจารย์จำนวนเงินอาตมาบัดได้แกะซองเนื้ออีแม่เนื้อเอาตามนี่นะเอาตามที่มันบ่มีกับ่อ่านวัดจำนวนเท่าใดนะยมแม่น้อยอินใจบันป่าเมือดเวียงป่าเป้าอีแม่ก็หอมมาธรรมยาตราเพื่อจะไปช่วยน้ำบ่อสาวาแม่ล่าวันนาสีบันป่าเมียดเวียงป่าเป้าเนอยมป่ออินสมแม่ไลมาชัยเวียงป่าเป้าอุทิศไปหน้าอินะก็ร่วมบุญมายูแม่จันชัยชนะปางิ้วเวียงป่าเป้าก็ร่วมบุญไปน้ำบ่อสาวาแม่สีเป่งสว่างปางิ้วเวียงป่าเป้าก็ร่วมบุญที่อาตมาจะเดินธรรมยาตราไปน้ำบ่อสาวาแม่สีเป่งสว่างปางิ้วเวียงป่าเป้าก็ได้ร่วมบุญมาเพื่อจะช่วยอาตมาที่จะไปร่วมบุญกับหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เนาะติน้ำบ่อสวายมแม่ชื่นใจไพรวันบ้านปางน้ำคุปะเมี่ยงดอยสะเก็ดถวายมอบเพื่อกับอาตมาไปร่วมบุญเนอะแล้วก็โยมแม่บัวคำใจปิ่นบางปางน้ำทุนะดอยสะเก็ดเชียงใหม่ก็มอบเพื่ออาตมาไปร่วมบุญที่น้ำบ่อสวายโยมพ่อปัญญาจันทศรีอันนี้ก็ร่วมบุญผ้าป่าธรรมยาตราเพื่อจะให้อาตมาไปร่วมกับหลวงพ่อน้ำบ่อสวานี่แฮมชุดหนึ่งมูลสถาโยมแม่4,000ชัยกันทะเนาะอำเภอเวียงป่าเป้าเจียงหายก็ร่วมบุญตามอัตยาศัยอาตมาก็จะนำไปน้ำบ่อสวาเนอโยมแม่รัฐรอมคำ242บานโลนะก็ร่วมบุญไปน้ำบ่อสวาแม่กาบท่าอุปรงแม่อำพรปานเขื่อนตะเนาะก็ร่วมบุญกับอาตมาธรรมยาตราแม่คำใสอภัยโรธ138หัวเวียงก็ร่วมบุญธรรมยาตราเพื่อจะไปน้ำบ่อสวาแม่ลาเตชะวันดี304เวียงป่าเป้าเจียงหายก็ร่วมบุญไปน้ำบ่อสวาปอดีแม่บัวลอยกันทะวังก็ร่วมบุญไปน้ำบ่อสวาแม่อัมพานันทะขว้างอีเนาะร่วมบุญไปน้ำบ่อสวาพ่อกำนันธัญพัฒน์แม่จันดีปาเขื่อนตะเนาะนางอากันพิสาวรนิมมานเนาะร่วมบุญเป็นการน้ำกับไฟแล้วก็นางอากันพิสาวรนิมมานเกิดวันที่17มกราคม2522วันพุธนี่นะเปิ้นทำบุญวันเกิดของเปิ้นก็ถวายอาตมาก็จะได้เอาไปร่วมบุญที่น้ำบ่อสาวาที่ตั้งใจจะไปร่วมบุญกับครูบาอาจารย์เนอะพี่น้องต่างเมืองฝางถ้าฟังอยู่เนาะก็รับรู้รับทราบอนุโมทนาด้วยกันนะป้ออินแม่จันทิพย์อจินะถวายทุดงร่วมบริจาคถวายท่านสมชาติเอาไว้ไปหน้านะก็จะเอาไปร่วมกับน้ำบ่อสาวาแม่จันทิพย์อจินะถวายทุนเพื่อการศึกษาก็จะเอาได้เก็บไว้กับการศึกษาแม่จันทิพย์อาจินะถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟถวายแม่อรพินโสธิกุลนะก็ถวายร่วมบุญไปน้ำบ่อสวาแม่น้อยดวงดี
ตะนะวงศ์นะคณะวงศ์นะถวายร่วมบุญไปตามอัธยาศัยก็จะเอาไปช่วยครูบาอาจารย์ที่น้ำบ่อสวาแม่กิมทองเมธาวนิชนะร่วมบุญการศึกษาก็จะเก็บไว้กับการศึกษาแม่ริมทองเมธาวนิชร่วมถวายน้ำบ่อสวาก็จะเก็บไปน้ำบ่อสวาแม่กิมทองเมธาวนิชเอาเก้าอี้1 ตัวเอา160นี่ได้กำไร160นี่ได้กำไร10 บาทเนอะตัวลุงแม่ล่าโยแม่ล่าโยนิดนะโยวนิดก็ว่าโยนิดบันไดบ่นะร่วมบุญธรรมยาตราอย่างตีตันทำขอให้เป็นบุญกุศลเอาไว้ไปหน้าว่าฉะนั้นอันนี้แม่ดวงเดือนปลาเขื่อนตะเนาะร่วมบุญการศึกษานะฮะตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าทานเอาไว้ไปนาแม่เสาคำอ้ายค่าน้ำกับไฟเนาะถวายมาแม่เสาคำอ้ายอันนี้ก็หรือว่าแม่นางเนอะแม่เสาคำนี่นะจืดเดียวกันแม่เสาคำถวายธุดงค์ท่านสมชาติแม่เสาคำอ้ายร่วมการศึกษาแม่เสาคำอ้ายน้อมถวายทุกที่เป็นเจ้าบุญถวายไปหน้าที่ท่านจะทำบุญถวายไปหน้าแม่จันชัยชนะป่างิ้วเวียงป่าเป้าอันนี้ก็บูรณะพระธาตุก็คือไปน้ำบ่อสวาสถาทั้งหลายอันนี้ตีไปตะกี้เนอะสถาเปิ่นจะบ่ได้มาวันพรุ่งนี้แต่ตีเปิ่นมาวันพรุ่งนี้ก็มาปะกันนี่เนาะมาปะกันที่นี่มาหายมาหอมกับครูบาอาจารย์กันที่นี่แต่เจ้าก็มีศรัทธาสาธุชนอีปออีแม่ตีเปิ่นได้มาตานก็เข้าเนาะได้มาเอาซองมาฝากไว้เหี่ยก่อนวันผูกจะบ่ได้มาก็มีหลายตันด้วยกันเนอะอาตมาก็จะขออนุญาตโอกาสตรงนี้ประกาศให้ทราบแห่งกรรมว่ามีไผ่พ้องเนาะที่เปิ่นหอมมานะแต่เจ้านะประกาศเลยมูลศรัทธาตะกี้เนี่ยตะกี้นี่ดูเอาปัดเดียวนี่ห้อนเลยนะฟังเนอะร้อยตำรวจร้อยตรีชาญชัยจันเจริญศรีอนุโมทนาบุญนางพิราวันจันเจริญศรีร้อยโทชัยพรจันเจริญศรีประหลัดสร้อยสุนีนามจิตเด็กหญิงสันนิชาลันสันเนาะถ้าบัสันกับลันเนี่ยนะสุมาด้วยนะจันเจริญศรีจ่าสิบเอกสุธีศักดิ์จันเจริญศรีเด็กชายวรพลมณีแพรวนางสาวเบญจมาศชัยราชเนาะเอาต่ำอันทหารตรงนั้นนะแต่หือบ่หู้เนอะเขาบ่ได้เปิดนะเอาต่ำนี่เนาะแล้วก็แม่ไรภาพเตจะนะบ้านหม้อสันทรายเวียงป่าเป่าทำบุญกันน้ำกับไฟแล้วก็แม่ปัดคำพัด100แม่ตอนเท่าการแม่ตอนเท่าการ100สาวแม่บัวจันเตจะ100แม่ตาแก้วพา50แม่คำราวุธนะ50แม่จันสวยปันป้อ100อันนี้เปิ่นร่วมบุญกับเก้าอี้นะก็เดี๋ยวจะถวายทุลุงดอยหลวงปู่จะเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็เก้าอี้500แม่บัวคำใจปิ่นบันปางน้ำทุอีแม่ร่วมบุญเก้าอี้500 บาทเนอะแล้วแม่ชื่นใจไพวันร่วมบุญเก้าอี้2 ตัวอันนี้พี่น้องจากปางน้ำทุ300 บาทมูลศรัทธาป่อวันลบแม่แก้วเขมราชฮับเป็นเจ้าภาพเก้าอี้2 ตัวตานเอาไว้ให้ป่อวิมาเขมราชแม่วิรวยพงเสนนะเก้าอี้แม่สมพัฒน์เตาใจเก้าอี้1 ตัวตานไปหาป้อพรแม่น้อยขันจันขันวันจันเนาะตานไปหาป่อบุญช่วยเตาใจแม่บัวจัน10,000 คำแสนตานไปหาป่อพรแม่น้อยขันจันขันวันจันก็ว่าอย่างนี้อันปากกามันบ่ดีอีแม่เลยเขียนอ่านบ่ค่อยออก คนเขียนจะดีปากกามันบ่ดีนางชื่นใจไพวันบ้านปางน้ำทุถวายพระศรี2 เมืองพระศรี2 เมืองเพิ่นบ่เอาเน้อลูกศิษย์ลูกหาจะเอามาบูรณะถวายไว้กับพระธาตุศรี2 เมืองแม่สมโคคล่องบ้านปางน้ำทุนะ
อันนี้บระบุอะไรอย่างก็ถือว่าเป็นการน้ำกับไฟการใจจ่ายที่พระธาตุสีสองเมืองเนออันนี้เปิ่นตาลขันเข้าบอกว่าเป็นไผ่นะตาลขันเข้าแต่เจ้านับสตังค์ได้100 ซาวก็ถือว่าตาลขันเข้าเจ้าวันนี้10 มกราคม 65ได้100 ซาวก็เอาใส่ไปป้อปัญญากันทศีถวายท่านพระครูอภิวัตนวิกรมเป็นก้านน้ำกับไฟก็เดี๋ยวจะเอาไปเฮืออาจารย์เนอป้อปัญญากันทศีก้านน้ำกับไฟพระธาตุสีสองเมืองแล้วก็แม่ไพฑูรย์ศรีมินิพันธ์บ้านบวกเป็ดตำบลต้นเป่าสันกำแพงเชียงใหม่หอมเด้งแขวนสาราสีสองเมืองอันนี้อีแม่แปะเขานะเจ้านะ อีแม่โอนเข้าบัญชีแล้วก็คือเขาเอาสตังค์สดใส่แล้วเขาใส่แล้วเนื้อแม่เนออันนี้เดี๋ยวก็จะถวายท่านพระครูอภิวัตนะที่เป็นดูแลเรื่องนี้อยู่ก็แจ้เป็นอย่างจังเป็นอย่างให้อีปออีแม่ได้ฟังเนอะจะได้เข้าใจว่าโอ้อันใดเป็นอันนั้นนะบัจจัยเอาว่าที่ทำไมเขาจะต้องเขียนหน้าซองทำไมจะต้องเขียนหน้าซองจดหมายที่เป็นบอกกันนี่นะก็เพราะอย่างนี้เวลาเขาประกาศนี่มันจะได้ชัดเจนว่าโอ้อันนี้เป็นหอมอย่างนี้ตะฮือนี่อันนี้เป็นหอมอย่างยังบอกหู้นี่นะมันยุ่งนะอีแม่เอาเก้าอี้ยังบอกประกาศให้แม่ก็แม่บอกเขียนนะมันก็จะได้ตอบไปนะก็แม่เขียนแล้วลมมาพอสองบอกเขียนแต่อีแม่พีดอีกกับมันจะได้หู้เนี่ยถ้าบอกอ่านนี่มันจะเถียงกันบอกหู้จบนะจะเถียงว่าอีแม่เขียนแล้วอีวะเขามาพอบ่มีเนี่ยยังบันลองมาเถียงพอละ หล่นคนตีคนต่างเนอะสถาสาธุชนอีปออีแม่ตั้งหลายจัดได้การนอกสถานที่วันนี้เอาธรรมะสารธรรมอย่างนักกับบ่ได้นะมันอยากจะหู้ถึงบรรยากาศในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยยังปีน้อง200 ป่ายอยู่บนศาลาพระศรีสองเมืองนี้เป็นช่วยกันจัดดอกเครื่องขอสืบชะตาเนอะสงสัยพี่น้องตั้งใดนี่ปังน้ำทุกเข้าไปใจปังแง่กะวันนั้นเขาก็ไปเนอะวัดปังแง่งามนะอาจารย์วัดปังแง่งามนะประกาศได้ครับครูบาเจ้าแม่นสาธุวันตันก็อีวันที่14วันนะครับเดือนหน้าบ่เนาะแม่นงเนอะแม่นงนุดดิแท้ดีแก้วดีแก้วเนาะประกาศว่าดีเหรอเขาจะวัดตาห้มดีเขาวัดตุนั่นมันใส่แว่นอีมันนะแม่นงนุดดีแก้วถวายเก้าอี้6 ตัวอนุโมทนาบุญอีแม่เนอเหรียญพระศรีสองเมืองแห่ม5 องค์เหรียญของแม่นางแก้วแห่ม5 องค์ฝากท่านครูบาเจ้ามาเนอสาธุอีแม่ได้แล้วอีแม่ได้แล้วเนอสถาปังเงี้ยมาจัดอันใบสีเนอะใบสีที่จะสืบโหราจตราสุขวันพุกนี้ใบสีจัดดอกจัดดวงอนุโมทนาบุญเกิดมาจัดหน้าของงามพิลีอย่างอีแหมเนอะแม่เนอะไปคือมันต่ำกว่านี้นะจัดหน้าของงามอย่างอีแหมนะสาธุอนุโมทนาคนงามนี่แต่ก็จะจัดดอกงามถ้าคนบ่งามเขาจะบ่หันจัดดอกสักเตือนนะแปลกเป็นอย่างว่ามันก็มีกับคนงามๆมาจัดดอกเนาะก็อนุโมทนาโดยบุญโดยเนอะครูบาอาจารย์ก็อนุโมทนาคือกับอีแม่นะถ้าบ่มีหมู่เฮาสถานเจ้าข้าเฮยสถานที่มันก็แห้งก็แล้งบ่งามนะเวลามีการมีงานเนี่ยมันมีคนมาถ่ายรูปเรื่องของเรื่องถ้าเขาบ่ถ่ายรูปไปลงโซเชียลก็บ่เป็นหยังนะมาถ่ายรูปงานอันพระศรีสองเมืองงานแต่งงานว่าคนเป็น100-200ไอ้อย่างอันเครื่องขอสืบชะตานี่ข่าวจุโลบ่งามอีกอันนี้ครูบาอาจารย์เนาะหันครูบาวัดป่าเงี้ยเปิ่นก็ตั้งอกตั้งใจคือสถานที่เก่งที่สุดของบ้านป่าเงี้ยมาเนี่ยวันนี้นะอันติสุดท้ายนี่บอกมาเอาที่คนเก่งๆมาเนาะศรัทธาเจ้าข้าตั้งหลายเนิดมีคนถามมาว่าอันเลขที่บัญชีกองทุนพระศรีสองเมืองคืออันอย่างอีนะอันนี้เนี่ยเขาจะบอกอีปออีแม่อย่างอีว่าบัดเดี๋ยวนี้นะอันการก่อร่างสร้างแปลงไอ้อย่างต่างๆที่พระธาตุสีสองเมืองเนี่ยอันใดที่มันบอกกุมแบบปอเนี่ยเขาจะเบิกสตังค์จากกองทุนพระธาตุสีสองเมืองเนี่ยกองทุนพระศรีสองเมืองเนี่ยมาใช้จ่ายอีปออีแม่อยากจะหอมอย่างมันจะรวมอยู่ในนี้หมดบัดต้องระบุก็ได้ว่าเป็นเก้าอี้บัดต้องระบุก็ได้ว่าเป็นการน้ำกับไฟนะหอมมา100เนี่ยมันได้กบหมด
เก้าอี้ถ้ามันขาดก็เอานี่การน้ำกับไฟถ้ามันขาดก็เอานี่น่ะเรื่องนั่นเรื่องนี้ถ้ามันขาดก็เอาตรงนี้ฉะนั้นนี่ง่ายที่สุดก็คือฮอมมาตัดติเป็นส่วนกลางก็คือกองทุนภาษี2เมืองไปเลยได้ถึงเก้าอี้ได้ถึงดอกไม้ต้นไม้ดอกไม้บัดเดียวนี้ก็ยังให้ฮอมมาได้อยู่เนอะเด้งกับฮอมมาได้อยู่กะเด้งนี่350นะดอกไม้3ต้นร้อยก็ยังยืนยันยังเดิมอยู่นะ3ต้นร้อยก็3ต้นร้อยเหมือนเดิมแต่จะเพิ่มเติมเป็นพิเศษเข้ามาก็คือบัดเดียวนี้บัดใจกล้าเฟื่องฟ้าอย่างเดียวเนอะสถาตั้งป่าไม้เป็นว่าอาจารย์บัดเดียวนี้ตีเฮามันสูงนะสูงกว่าระดับน้ำทะเลถ้าเฮาปลูกพญาเสือโคร่งจะงามเนอะพญาเสือโคร่งนี่มันเป็นต้นไม้ใหญ่นะต้นไม้ที่ประดับด้วยตัวนะมีดอกมีใบมีกิ่งก้านสาขากิ่งต้นลำต้นบนเนี่ยซับน้ำเก็บน้ำได้ดีว่าอย่างนั้นและเปิ่นนิยมปลูกบนที่สูงยังก็หันตัวให้กันครูบาอาจารย์ก็ว่าอันแล้วแต่ป่าไม้จะว่ากันแล้วกันป่าไม้เปิ่นมีนักพฤกษศาสตร์ที่ชำนาญการเปิ่นจะมาวิเคราะห์วิจัยดูว่าจะปลูกเก้าอันหยังสถาอาจจะส่วนหนึ่งก็จะเอาไปเป็นดอกเอื้องของจะเอามาประดับประดาต้นไม้มูนี่นะมันจะรุดจะรัดเหมือนได้เอาดอกเอื้องมาใส่เวลาหน้าเดือนจีปีใหม่ดอกเอื้องเพิ่งนี่นะอีปล่อยแม่ปัดตัวมันจะงามเหมือนไหนนะขึ้นมานี่เหลืองห่ำอีกมันก็งามนะดอกเอื้องแคทริยาก็ดีดอกเอื้องอย่างหลายๆอย่างที่เปิ่นมีขายตามกาตามลีเขาก็เอามามัดตุ้มมาตับมาติดกับก็ไม่ไว้มันก็จะได้งามเนาะเวลาคนเป็นมาแอวมาใจดอกกุหลาบดอกอันนี้งามเนี่ยดอกอันกล้วยไม้นี่งามเปิ่นก็ถ่ายรูปมาไปนะเนาะก็คือเข้าใจว่าอีแม่จ้องเฟื่องฟ้านะจะได้สีเขียวมีก็มีกับสีเขียวนี่ใบมันนะพ่องก็แก่ลำป้าอีแม่จะเอาสีเขียวอีวะพ่องก็เอาสีชมพูวะมีกับชมพูสีแดงก็มีสีบัดเดียวนี่สีแดงสีเหลืองสีชมพูสีเขียวนี่เขามาหั่นกันเตือนนะใบมันอะไรกันเนาะก็จองกันมาเนื้อจ่อยกันมาถ้าจะได้ก็ตามนี่จองมาเป็นส่วนกลางก็หมายความว่าจองมาติกองทุนพระศรีสองเมืองอันนี้บัดต้องจดนะกองทุนพระศรีสองเมืองอีปออีแม่จะหอมมากับหอมมาเลยเลขบัญชี0200571055524ฟังจ้าเนื้อทกสสาขาเวียงป่าเป้าชื่อบัญชีกองทุนพระศรีสองเมืองเลขที่บัญชีฟังอีกรอบเนอะบ่ใจบอกหวยนะไปจดเป็นเลขหวยแล้วมาถูกแล้วมาแบ่งกันจะโคตรนะ0200571955524มันกันน่าซื้อเฮียกูเลขนี่0200571955524อันนี้คือเลขที่บัญชีกองทุนพระศรีสองเมืองธนาคารทกสสาขาเวียงป่าเป้าเนื้อสถานวันนี้อยากจะเล่านิทานให้ฟังสักเรื่องแก้ง่อมแก้เหงาตอนบ่ายมันไข่ลับนะอันหมอนั่นว่าก่อนเป็นทุเจ้านะเปิ่นไปถามอายังก็ว่าดีแล้วโยมอีละดีแล้วโยมทำเลยอีวะโยมไปถามหลวงพ่อวันพุกนี้จะเสียศพได้ก็ดีแล้วโยมก็นึกว่าดีแล้วน่ะก็ตั้งกะจัดงานศพจะเสียศพมาคนเฒ่าคนแก่ไปเดียดหัวอันวันพุกมันเก้ากล่องตู้บ่ฮู้กะก็ดีแล้วโลอีวะกับเป็นว่าดีแล้วโลอีวะเก้ากล่องก็ดีแล้วโลศรัทธาเลยเกียรติให้เปิ่นโคตรให้เปิ่นว่าตู้เจ้านี่บ่ดีนะเนี่ยจะให้เจ้าบ้านเปิ่นเสียศพวันเก้ากล่องใครให้เขาตายกล่องคันลึบเนาะจะดูตั้งสวดเนาะอีวะเปิ่นก็ว่าดีแล้วโลเปิ่นเป็นว่าเปิ่นติดกรรมว่าเปิ่นเป็นคนที่บัดถือไอ้หยังเปิ่นก็ดีหมดนะใครถามหยังก็ดีแล้วโลดีแล้วโลอีน่ะสุดท้ายได้ซึกย้อนดีแล้วโลนะศรัทธาเปิ่นเกียรติ
โอ้ถ้าอย่างอี้ก็ซึกไปเหี่ยกะตุก็ดีแล้วโลอีวะเลยได้ซึกไว้นะเป็นปีนานไว้ลูกไปปีนานเป็นปีนานก็แต่งการแต่งงานไปอยู่กับเมียบอกอย่างก็ดีแล้วโลโมนะปีนานเฮาเนี้ยนาเนาะปีนี้ก็ดีแล้วโลก็เนี้ยนากับเพิ่นนะนามีอยู่10 ไร่ปีนานเนี้ยจ้าเนี้ยได้เหี่ย2 ไร่ซะท่าเหยหมูนั่นก็เนี้ยบัดตันนะเนี้ยพอเนี้ยบัดตันเมียก็เดียดเฮอโอ้ดีแล้วโลดีแล้วโลมึงอีเนาะยังมึงไปเป็นทุเจ้าเหี่ยวะ เมียไหลไปเป็นทุเจ้าก็เป็นทุเจ้ามาแล้วเขาไล่ซื้อก็ย้อนดีแล้วโลมาหยุดกับเมียจะไล่ไปเป็นทุเจ้าย้อนดีแล้วโลเอาอยู่ไปอยู่มาปากฏว่าปีนั่นเพียงลงซะท่าเหยปีเนี้ยเข้ากัน10 ไร่20 ไร่เจ๊งหมดอ่ะของแกก็เจ๊งด้วยป่ะนะคือบัดได้เข้าได้น้ำเลยนะ2 ไร่เขามาถามว่าเป็นได้ไหมโอ้ก็ดีแล้วบ่เฮ้ยปีนี้ได้กำไรว่ะบานนี้มันว่าจะได้เข้าบ่ได้สักเม็ดมันว่าดีได้กำไรนะเขากระเต็กถามมันคิดว่าได้กำไรมันจะได้บ่โหที่แรกให้จะเนี่ย10 ไร่แล้วให้เนี่ยบัดตัน มันเนี่ยบัดตัน มันเนี่ย2 ไร่เสี่ยงไว้ 20,000กันนะถ้ามันเนี่ย10 ไร่ก็เสี่ยงไว้100,000อ่ะนั่นว่าคิดว่าได้กำไรแท้ว่าได้กำไรได้คิดอีกว่าสถาเพิ่นว่ามองแต่แง่ดีนะมองดีมันก็ได้ดีนะแม่นก็แม่นอีแม่ฮะเนาะก้อนมันก็เจ็บไปแหม80,000น่ะย้อนมันยะจ้ามันได้กำไร สตังค์80,000นึงก็บ่ได้เสี่ยงกันน่ะนั่นก็ดีแล้วโลศรัทธาทั้งหลายเนอะมองแต่แง่ดีกะเนาะตัวเจ้ากับศรัทธามันก็มีเรื่องตลกโปกหาอย่างเอียศรัทธาเฮ้ยเนาะอันแม่ไม่อย่างนี่กะว่านะกะตุวันผูกนี่หวยออกนะก็โอ้บัดต้องมาขอที่เฮานี่กะฮัดถือศีลถือธรรมอย่าพ่องศีล5ศีล8เนี่ยดีอะตุแม่ไปละ ไปขันหลัง58โอ้ได้มาเป็นแสนเนาะแจ้งผมเจ้าติวเข้าติวป่าไปเฮือตุเจ้าหรอกอีแม่อย่างยี่ได้ลูกปุงข้อได้แม่อีวะกะตุบอกตะวันก็58อีแม่ได้มาไปวันนี้บอกที่ไหนกลับไปอีวะแหมงวดกลับจาก58เป็น85โอ้ได้แหมวะนั่นมันจะนี่นะสถานมันจัดแต่ยามมันนะว่าจะได้กระถูกเนี่ยความจริงเป็นมาได้เป็นว่ารักษาศีล5ศีล8มันไปตีว่า58ดูเปิ้นเขมันกลับไปบัดเดียวนี้บัดต้องเอามาถวายเนี่ยกับเขาโจต้มไปเลยงวดนามินแล้วจดไว้ลูกไปตั้ง85ก็ออกแหมนั่นเอาละสถาพี่น้องเน้อใครจะโทรมาก็โทรมาใครจะหายหอมจะหรือว่าจะจ้องผ่านอากาศตั้งนี่มาก็จ้องมาว่ากันอันอย่างก็ตะกี้ที่ว่าเนี่ยพระศรีสองเมืองสถาลำปางฟังอยู่ก็บ่ฟังลำปางบ่ได้ยินวิทยุอันคลื่นสีขาวลำปางที่วัดบุญญาวาสเพื่อการศึกษาบ่ออกอากาศช่องนี้นะแล้วถ้าเปิ่นออกก็ดีนะสถาจะได้ยินเนี่ยพี่น้องที่จะให้หอมเนอะอีแม่ใครจ้องเหรียญมาแล้วแม่สมศรีสิทธิกิจแม่นก็กราบไหว้สาเจ้าอนุโมทนาบุญเป็นเจ้าแม่จานเจ้าก็ได้ตอนนี้ไปหอเนาะมันแลทุกเปิ้นนะมีแลบ่มีหลายนะกะบ่มีหลายก็ซับยันเห็นป่ะฮะอีแม่ถ้าบ่มีหลายก็ไปซักยันเด้ออยู่เพชรรอท่านอาจารย์เด้อได้กะพร้อมแล้วเด้อได้กะตั้งใดก็อีแม่อยู่ฝั่งเหมือนกันก็อีแม่ก็ฟังวิทยุกำเดียวเฮาติดมาจำตุลุงยองตะกี้เอาเมียงฮือกำนึงเฮาติดประจำตุลุงยองนะเอาเมียงฮือกำแล้วเจ้าแม่ก่อนโยมเคยเดินมาจำศีลนะไปถามนั่นนะม่วนน่ะดีๆนึกถึงตีนมันเจ็บขึ้นมาจี๊ดก็มีความสุขดีบ่ดีกะเฮาม่วนนะอีแม่เดินม่วนนะมาเด้อให้แม่เป็นทุกเจ้าให้เป็นขยมเด้อสาธุเจริญปอนสลับสายเนอะโยมแม่อย่างที่โทรมาติดรู้ตะกี้ยายพรห้ามโทรทวงตังค์นะเดี๋ยวฝากตุ้ลุงยองแล้วนะ
โทรมาแล้วบอกอู้อะไรอย่างไรน่ะมาจะกาเจ้ามานั่นน่ะโทรมาแล้วบอกอู้น่ะว่าจะได้ก็มันเย็นบ่อยๆว่ากับแม่เปิดวิทยุนี่อย่างปิดวิทยุกันเนี่ยก็ใครฟังเลยมันดีเลย์มันจ้านะแต่วิทยุเนี่ยถ้าแม่ปิดบ่จะได้ยินหรอปิดบ่เดี๋ยวนี้ฮะโทรไปหาบ้านเอาก็ได้เขาโหกายแม่ไปทวงอย่างอ่ะเขาว่าเล่นบ่ได้หรอบ่เล่นกับบ่ม่วนนะกะแม่ยายพรเนอะอยู่ดีมีสุขไหนยายนอนรับลูกขวายแหมเนี่ยบ้านใหม่น่ะย้ายเนาะถ้าพี่ปู่ไปแอลกับมักดีละเขาหันได้ยายพรแล้วเดี๋ยวนี้เขานึกถึงได้หมดอ่ะเดี๋ยวนี้นะยายพรนะกองยองนะใจดีน่ะเอาละโอ้ก็ยายพรนักเลยเปิดมดสลับสายแล้วเปาะเจริญปอนเจริญปอนเจริญปอนเอาละ3736เนื้อจากตั้งได้จากได้รอเจ้าเจ้าแม่บอกชื่อเฮาจีมแม่หลวงปานตะโจกเจ้าแม่ขอโทษเจ้าดูผมได้บันทึกจำเดียวได้ไหมแม่หลวงปานท่าโจกจะเคยโทรหาท่าแต่มันเป็นแฮมเบอร์อ่ะเจ้าแต่เบอร์นี้เดี๋ยวมันเหินห่างไปอย่าจ้าพี่มาโทรเนี่ยจ้าน่ากันเนาะมันนั้นตั้งแต่มันเบอร์ใหม่เขาก็จำมาได้นะแม่ปันนี่เนาะท่าโจกอีแม่สบายดีเนาะสบายดีเจ้าดอยรอโอกาสหน้าจะปล่อยด้วยท่านเด้อเจ้าวันที่14นะโอกาสหน้าคือ14กุมภานะเจ้าอีแม่ฮู้ก็วันที่14กุมภาเป็นวันหยังฮะวันแห่งความรักวันอังคารนะแม่ย้ายคำวันที่4แม่เกิดวันหยังวันที่14กุมภาวันที่14กุมภาเป็นวันหยังวันอังคารท่านอีวะอายเปิ่นแต่เขาเป็นลูกเปิ่นเขาก็อายแต่นั่นเองไหมเขาอายตางนั้นน่ะวันอังคารติ๊กสาธุแม่สาธุบุญรักษาเนอะจ้าเจริญปอนสลับสายเนอะโยมแม่ที่ไหนรายงานตัวการไม่จ่าเจ้าดอยน้อยดอยรอเจ้าดอยรอมา2 สายแล้วนะดีจังเลยชัดดีเนาะเจ้าชัดเจนดีเจ้าแม่ฮู้จักตุลุง14กุมภาพันธ์เปิ้นแตนนั้นดอกเฟื่องฟ้าเจ้านักะตอนดอกเฟื่องฟ้าอีแม่มาก่อนแม่ฮับไปแล้วเหรอฮับแล้วต้นก่อนเจ้าดีกะอนุโมทนาบุญเนอะเกิดมาคือเป็นนางฟ้านางสวรรค์เหมือนกับดอกไม้ที่สวยงามเนอะเจ้าสาธุเป็นอ่านเป็นเนอะสาธุกับแต่คุณแม่เนาะอันแรก45-48นะเด้นักะงวดนี้มึงฮู้นะประตูเป็นเงินเป็นทองเนาะนักะ58ก็เอา85ก็ถูกอยู่อ่ะมาเดี๋ยวนี้ทั้งบนนี่ไหนแม่หมู่อันบ้านปังแงะเพิ่นจดไว้นี่ด้วยว่ะเขาว่าบ่ถ้าจดเนาะ5885มันจำได้อยู่ว่ะหมู่จัดดอกนี่นะจดไว้ดูสาธุนะแม่นะจ้าบุญรักษาเนอ้าวใครจะโทรมา0808844173เนอะ0808844173เนอะอ้าวโทรมาอูจากันรายงานผลการรับฟังอยู่ที่ไหนได้ยินชัดก็บอกชัดโทรนะอีแม่ถ้าฮับสายปุ๊บบอกชื่อกรรมบางเตือเขาหูจักกาเขาบันทึกไว้ก็มีบ่บันทึกก็มีแต่ว่าคนที่เปิ่นฟังเปิ่นบอกหูเนาะว่าโอ้ที่ไผนี่อีน่ะถ้าเขาเนี่ยนำตัวแฮอีแม่ฟ้องจันนะแม่ฟ้องจันน้อยดอยรอเนอฟังจากสถานีนี่เนอเจ้าของสถานีเปิ่นได้ดีใจด้วยเขาว่ะเนาะชัดบ่ชัดจะได้วันนี้ท่านแม่ได้หอมไปแล้วเนอวันพุกแม่จะไปเนออีนะเจริญพร2045เซลอันหยังเล่นถุงเซลกะ2045ฮับแล้วเนอตู้ฮับแล้วเนอแม่เนอนมัสการท่านอาจารย์เจ้าอีแม่จากไหน
จะอาจารย์จะขึ้นมานุกฝางมาได้ ขึ้นไปวันพุกแล้วนะแต่มันบัดถึงฟางนะวันพุกนี่จะเฮียเต็มร้อยสเก็ตนี่กะฮะนอนเต็มข้างตังนี่อยู่กันไหม โอ้ เขากะ10 วันถึงฝางนี่ไหม โอ้แม่จากบ้านสันปะแดงเนอะ สันปลาแดงเนาะอีแม่ชื่อหยัง เออ แม่ชื่อหยัง สันปะแดงแม่สูง แม่ ฝางเนอะ แม่ศูนย์ จ้ะ สันปลาแดงเนาะ จ้ะ อ๋อ ไม่ ดี ทอง แม่ศูนย์สันปลาแดง จ้ะ แม่ศูนย์ที่จื่อแม่กะ แม่ชื่อแม่ทอง โอ้ แม่ท้องบ้านแม่ศูนย์แหละบ้านแม่ศูนย์แหละ จ้ะ อ๋อแม่ท้องนามสกุลนี่หยัง นามสกุลสิงห์วันเจ้า สิ่งวันเวลาไปถามหามันยากนะแม่ทำบอกนามสกุลเขาแม่ท้องได้เอ็น่ะเขาจังว่าอย่างนั้นน่ะเนาะแม่ท้องสิงห์วันบ้านแม่ศูนย์ มันเป็นสิงห์อำเภอฝาง แม่ศูนย์อำเภอฝางตำบลสันปลาแดงแหละอ๋อฝางโอ้ดีกันเนอะเอาป้ากันบุญนะแม่นะบอกบุญคือจิมกะบอกคืออันเป็นสะพานบุญคือจิมบอกโอ้ตุเปิ่นจะเอาสตังค์ไปถวายหลวงพ่อน้ำบ่อสาวานเด้อสู่จะหอมก็อีแม่ก็อีนะนะกะช่วยกันช่วยกันหลวงพ่อช่วยกันก็หลวงพ่อบุญรักษาอีแม่เนอะสาธุสาธุเอ้าเฮ้ออยู่โอ้อีแม่นี่อารมณ์ดีได้เจริญปอนโยมแม่โอ้อีแม่ ไม่แตกเจ้าค่ะอาจารย์ โอ้อีแม่ปิดวิทยุอะไรยังปิดแล้วล่ะ ดีละเจ้า โอ้ดีกะอีแม่ชื่อหยังก็นี่ ดีแม่ขัดแก้วอยู่ไม่แจ่มเจ้า แม่คำแก้วกะโอ้ชื่องามเนาะนามสกุลเหรอนามสกุลหยัง นามสกุลแม่บุญเลิศเจ้า บุญเลิศอ๋อแม่คำแก้วบุญเลิศอยู่แม่แจมอยู่แม่แจมเชียงใหม่เนาะโอ้ดีแม่แจมเชียงใหม่อากาศหนาวก็แม่ อากาศหนาวเจ้า โอ้อีแม่รถหนาวก็ อากาศเดิน โอ้สาธุ ที่วันละเจ้า อีแม่เขียนชื่อจิมเขาจะเดินกี่วันอีกอะเขาจะเดินอันบัดเดียวนี้จะถึงเมืองฝางก็คงจะปุ้นในแม่สัก10 วันถึงเมืองฝางนะเขียนได้ไหมโอ้อีแม่มันไปใจ มันไม่แจ่มของเจ้า โอ้แม่แจมก็เดี๋ยวเที่ยวหน้าเนาะเขียนนี่ไหมเขียนปืนนี่เขียน เดินหน้าเดินมันไม่แจ่มนะ เจ้าอีแม่จะไปเอวหายอีแม่โดยเฉพาะเลยละมิ เจ้า เนาะ ไหว้ชาเจ้าท่านอาจารย์ บุญรักษาอีแม่เนอะ เจ้า จะเริญปอน0808844173เนอะโอ้ยังมีไผ่โทรมาจองเก้าอี้กับจองเหรียญกับเดือนนี้ก็ว่าจองกันไปหมดแล้วนะมาไผ่จะจองเก้าอี้จะจองเหรียญจะว่าจะได้กันก็ว่ามาตอนนี้เปิดโอกาสให้ร่วมบุญนะร่วมบุญวันผูกนี่ไผ่จะมาโทรมาจองนี่บ่ได้เรื่องแล้วเนอะวันผูกนี่เข้าพิธีนะเปิ่นจะเจริญพระพุทธมนต์สืบหุราชตาพิธีกรรมพิธีการอย่างสปะสปันโทรมาวันผูกบ่ได้ก็โทรมาวันนี้เนอะ0808844173โทรมาเดี๋ยวนี้เอาโยมแม่เปิ่นหอมกันน้ำกับไฟมาเนอะแม่คำปันบัวติ๊บเนาะการน้ำกับไฟอีแม่เดี๋ยวเขาจะใส่2 เฮิมครับเอาละขอบคุณหลายๆแม่คำปันบัวติ๊บอยู่บ้านไหนอยู่ปางแง่เอามาจัดดอกฮะโอ้เจ้าสาธุโอ้ดีเนาะอีแม่เป็นมาจัดดอกสาธุอีแม่โอ้อีแม่มาแหมรอบก็แม่สมศรีอีแม่มีอย่างก็ที่อันยมดือมันนี่เพิ่นมาสั่งเดี๋ยวนี้ขอจองเหรียญเพิ่ม2 เหรียญเจ้าย มอย่างก็แม่ เจ้าบ้องท่านนั้นโดย ท่านครูบา40,000ครูบา40,000ท่านครูบา40,000ครูบา40,000บอกเลยเขาจะจดให้อีแม่แม่สมศรีสิทธิกิจขอเพิ่มให้2 เหรียญโอเคสมศรีสิทธิกิจสาธุเจ้าอีแม่เอาละสายรับสาย6881บอกเลย6881
6881จากไหนเอ่ยเฮารับสายแล้วเนอะ มาประกาศเจ้า เจ้าอีแม่จากไหนจ้า แม่อยู่ฝั่งกับแป้งเจ้า เอาแม่สันกำแพงเอาแม่ชื่อหยัง รับต้องกับแป้งเจ้า ฮะ แม่ได้ถามน้อยเดียวผมได้ เอาได้กะ ถ้าเลี้ยวที่วางเลี้ยวนั่นน่ะแม่ไปที่เพื่อทำบุญวางเลี้ยวนะ เจ้า แม่ไปช่วยลูกสาวที่ถามว่าถ้าจะเป็นหมอแน่เนี่ยอย่าง แม่น ลูกสาวเขียนซองกับสตางค์ฝากไว้ตู้ลุงแดงนะ อ๋อเจ้าอ๋อเฮาได้แล้วเหรอแม่ ค่ะ เอาแม่ฝากให้เฮากะ เจ้า โอ้ได้แล้ว ปั๊บป้าทุกอย่าง40,000นะ โอ้ ไปส่งหน้า อ๋อเจ้าได้แม่ได้ละอ๋อได้ละเจ้าอีแม่ จ้า อ๋อ ใครถามก็ได้ อ๋อลูกเป็นหมอเจ้าสาธุ เป็นหมอนะ โอ้หมอ เป็นหมออย่า หมอรูปรอเหียสาธุนะแม่เนอะบุญรักษา ขอบคุณมากเจ้าขอบคุณมาก เจ้า ไปก่อนเจ้า เจริญปอนอ้าว5997จากที่ไหนตั้งใด เจ้าท่าน เจ้าแม่ อันนี้แม่ไปบุญเนอร์แม่บุญกัดก้อมมาเจ้า อ๋อแม่บุญกัดก้อมจำได้แล้ว แม่บุญค่อนก้อม เจ้า กับกล้วยอีกอะเขาว่าฮะแม่บุญกับกล้วยอีกอะฮะ ท่านสมัคร ท่านสมัครก็ว่าไปเลยเนาะท่านสมชาติว่าค่อนก้อมแหมกำโอ้ยุงไปใหญ่เลยนะแม่สบายดีบ่ได้มาเนาะ เจ้ามาได้ไปเจ้า โอ้มาคือกำลังใจกันนี่นะเนาะ จ้าไม่ได้ไป ตู้ปิ่นนุ่มมาเพ่น่ะตู้ปิ่นนุ่มทีมงานเปิดมาตั้งเครื่องอย่างให้เพ่อีแม่โอ้ขอบคุณอีแม่เนอะ นุโมทนาตัวเจ้า บุญรักษาแม่บุญกาดก้อมนะโอ้แฟนรายการประจำตู้ลุงยองเนอะตู้ปิ่นนุ่มเนอะตู้ปีสมัครนะอาจารย์สมัครนี่โอ้สนิทกับอีแม่นะ0808844173มีเวลาเอ้ยกันได้อยู่พี่น้องเฒ่าแก่ศรัทธาทั้งหลายอยากจะให้จะหอมอย่างก็บอกมาโอ้ตะกี้ครูบา40,000ส่งมานี่วันพรุ่งนี้ครอบครัวนายอนันต์ศรีทาบ้านกำแพงหินตำบลเทพเสด็จจะเอาลงตาลมาร่วมบุญโอ้จิ้นลาบขมเอาเป็นวงเล็บไว้หน่ะจิ้นลาบขมนี่เขาผ่องกับลิ้นน้ำลายอึกกำเนาะทุกปีนุ่มมากกะจิ้นลาบขมนี่ได้ยินเสียงลิ้นน้ำลายมาทั้งพุ่นครอบครัวของคุณโยมอนันต์ศรีทาเนอะบ้านกำแพงหินตำบลเทพเสด็จเอาลงตาลอาหารมาร่วมบุญจิ้นลาบขมว่าอันเนาะก็เอาถวายถึงทุเจ้าถึงศรัทธานะกะเนาะลงตาลนี่เปิ่นบ่ได้ระบุว่าถวายอาหารเพลนศรัทธาก็ลิ้นน้ำลายทาได้เนอะสาธุฮะเทพเสด็จนะดอยสะเก็ดอำเภอดอยสะเก็ดเนาะเจริญปอนให้สอนเจ้าท่านนะคะ เจ้าโอ้เสียงดังฟังชัดนี่แม่สีทอนละกานี่โอ้แม่นแต่ว่า เจ้าน้องแม่จ๋าแต่เมื่อคืนนี่กันยังนอนอยู่เห็นคืนจ้ะท่านหา โอ้นอนแหมคืนกะวันนี้แหมคืนวันผูกเจ้าก็ไปแล้วเนาะเปิ้น เจ้าก็ไปแล้วจ้ะ วันผูกในจ่วยอันตุปีนุ่มขนคว้าเรียบร้อยกันตุปีนุ่มขึ้นรถเขาก็จะเตี้ยวแล้วนะเขาก็จะเดินไปดุมๆปุ่นอ่ะไปทางอันดอยสะเก็ดมันจะน้อยสเก็ตนะขึ้นมาแต่ไม่เล่มเลยไปทางแม่ลิมปุ่นอ่ะไปทางใหญ่นะอีแมวไปออกทางปุ่นอันอย่างก็ปุ่นคือใหญ่นะสดไปทางอันทางสายใหญ่ปุ่นอ่ะเลยทางอันนี้ไปนะเขาไปออกอันทางแม่ลิมทางอย่างปุ่นอ่ะไปอย่างก็เป็นห้องว่าถ้ารอวันนั้นมาท่านมหาจะถึงวันไหนโมเดลไม่ติดทอนสักจานคณะท่านมารักษาจะไปรวมกันกว่าที่วัดประบาทอุดมโอ้ดีกะเดี๋ยวอ่านตุลุงท่านพระครูท่านอาจารย์เปิ้นจะประกาศให้ทราบอยู่อีแม่ถ้าเขาไปถึงใกล้ๆปุ่นเนี่ยมันผ่องก็มี Facebook ก็จะฮู้ว่าโอ้ตุถึงหั่นถึงนี่อีกอ่ะแม่ก็จะติดตามได้มหาจะถึงเวลาวันไหนหรือเราจะต้องได้อู้กันนะจ๊ะนั่นกะมันถึงได้อู้กันตลอดนะครูบาอาจารย์เปิ้นก็อันจะประกาศให้ตลอดเพราะว่าการเดินไปข้างนี้เขาต้องการปัจจัยที่จะไปถวายอันพระบาทอุดมให้มันได้นักน้อยนะครูบาอาจารย์เปิ้นก็จะช่วยประกาศอยู่นะ
ฟังกันเนาะแม่เนาะร่วมบุญกันสาธุสาธุขอบคุณอีแม่เนอเจริญปอนมาแล้วแม่สีทองหนองบัวชัยประการนะโอ้ติดกับฝั่งบุญนะอีแม่นี่นะก็จะไปด้วยกันนี่วะขอบคุณเนอะอีแม่เนอะเฮาถ้าบ่มีครูบาอาจารย์เปิ่นตั้งสถานีวิทยุติเมืองฝางแล้วก็เอาสัญญาณจากเฮาไปตั้งเมืองฝางมันก็บ่ได้ยินกันนะกะเนาะน้ำปึ่งเรือเสือปึ่งป่านะถ้าเฮาบ่ปึ่งป่าอาศัยครูบาอาจารย์เฮาปึ่งป่าอาศัยเปิ้นแล้วเฮาบ่อุปถัมภ์เปิ้นนี่ล่ะคนเฮาเนาะมันก็จะปึ่งกันได้บ่เมินนะอันนี้ก็หวังปึ่งครูบาอาจารย์ไปแหมเมินอยู่เนี่ยหยังใดก็ช่วยกันไปอาตมาเป็นคนตัวน้อยๆในที่นี้หมายความว่าบุญญาบารมีกันน้อยอายุพรรษากันน้อยความหูกันน้อยสตังค์ปัจจัยยังก็บ่มีก็มีแต่น้ำจิตน้ำใจที่จะเดินไปช่วยครูบาอาจารย์เดินเท้าไปศรัทธาเดินเศร้าไปภาวนาไปเนาะคำไหนนอนหันปะปะจ้านอนปะเหี่ยวนั่นนอนไปนอนป่านอนอย่างไปที่มันคำไหนก็นอนหันเอากุลปารมีธรรมเรียกว่าธุดงควัตเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้อนุโมทนาบุญร่วมบุญด้วยกันบุญที่อนุโยมอนุโมทนามาเป็นเงินเป็นปัจจัยเป็นทายธรรมอย่างต่างๆก็จะยกไปถวายครูบาอาจารย์หลวงปู่ดีวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาเนาะที่สถานีวิทยุของเขาตั้งอยู่ที่หันไปกราบหลวงพ่อกราบท่านพระครูก็ถวายพระปาด้วยกันจากนั้นก็เดินต่อไปสถากำนั้นเดินต่อจากนี้ก็คือเดินเพื่อการศึกษาแล้วนะจากนี้ก็คือเดินจากตังอันเมืองฝางไปอันตังแม่อายถาตอนไปแม่จันไปเจียงไปแม่สายพดออกตังเจียงแสนเจียงคำอย่างอาจจะเดินธรรมยตราเพื่อการศึกษาได้ปัจจัยเท่าได้ก็จะโอนไปโรงเรียนไปช่วยตรงโรงเรียนที่อาตมารับผิดชอบอยู่ก็เอาปารมีธรรมธุดงควัตเนี่ยศรัทธาทั้งหลายความตั้งอกตั้งใจที่มีเนี่ยทำหน้าที่ในการเผยแผ่เนาะในการเผยแผ่ในการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเพื่อประโยชน์ของคนหมู่มากนะกราบพระเจ้าเจริญปอนยมพรประคำเจ้ายมอย่างก็ขอโทษเนอะยมพรเจ้ายมพรจากตั้งได้ปลาเศร้าอุโมงค์ละปูนเจ้าปลาเศร้าอีกอะอุโมงค์ลำปูนเจ้าอุโมงค์ลำปูนมันแต่ว่ายมพรกับป้าท่านอาจารย์ล้อล่ะป้ากันอยู่ล่ะดีกันดีอยู่หลังอยู่ต้นแม่บุญธนาเจ้าหลังเน้นนักธนาเจ้าจำได้ที่เขาใจอันอีแม่ไปปักต้นประปาติ๊กนั่นกะอันนั้นลุงหนุ่ยเจ้ายมแม่พรนี่ตัวอ้วนๆหน่อยแม่นอันตวาที่ยมพรกระหอมธรรมยตากับแม่บุญเจ้าดีท่านอาจารย์ป้อนที่แล้วเจ้าประกาศขึ้นแล้วเนาะจ้าเลยหอมเก้าอี้กันจนกับคนป่าก็เป็นป่ากันก็ลงไปเจ้าดีค่ะโยมแม่พรเนอะขอบคุณโยมแม่พรนะขอบคุณเป็นกำลังใจกันเนอะเจริญปอนเจ้าแต่ว่าปะกันแล้วจำได้แม่พรถวานี่จากกันอยู่เนาะตะกี้โยมแม่ประนอมปันใจบ้านแม่งอนขี้เล็กเนอะแม่นอมปันใจมาโทรมาเห็นไหมเจริญปอนโยมแม่นอมปันใจโทรมาเห็นไหมเนอะตะกี้นั่นมันสายมันลุดไปเห็นนะ0808844173มีโอกาสก็ขออนุญาตบอกเลขหมายเลขโทรศัพท์บางทีคนเฒ่าคนแก่เปิ้นบัดตันนี่นะครูบาอาจารย์เปิ้นบอกอาตมาว่าท่านรับ2 สายแล้วก็บอกเตือนนึงอีกมันเตือนมันก็ลืมนะ 3-4 สายกว่าจะบอกแล้วก็บอกเร็วอีเนาะ0808844173เด้อ
0808844173ศรัทธาจะร่วมบุญอายังก็โทรมารายงานเลยเจริญพรโยมแม่ประนอมปันใจเจ้าท่านพระครู เจ้าแม่บัจเจพระครูเนออันนี้พระมหาสมชาตินะแม่นะเจ้าถ้าท่านมาถ้าโปรดสว่างเมื่อใดท่านโอนส่งไลน์ข้างนอกบางทีไม่ได้ฟังเนาะโอ้ได้กะอีแม่มีไลน์เนาะเจ้าเขาจะส่งไลน์ไปให้แม่เนอเจ้าโอ้ดีขอบคุณอีแม่นะเจริญปอนเจ้าเอาละแม่จันศรีสุขาบ้านแจงหัวลินแม่จันศรีฮับแล้วเนอเจ้าไว้สัตว์เจ้าท่านพระมหาโยมแม่ฟังท่านอยู่เนอชัดเจนนี่นะเจ้าสัตว์เดียงดินเนาะกึดเติงหาเนอร่วมทำบุญนี่เอาไว้ท่านมาถึงน้ำหมอเจ้าแล้วจะร่วมทำบุญโอ้ดีกะไปถึงปุ้นก่อนเนาะแม่เนาะเจ้าอีแม่อยู่ปุ้นท่าอยู่แล้วเนาะเอาได้ป้าอีแม่แล้วดีใจจังเลยสาธุจ้ะเอาละอีแม่เอา7798จากตั้งได้เจ้าภาษาเจ้าเจริญปอนพระองค์เจ้าอันปิดวิทยุก่อนเนอะแม่วันเดี๋ยวนี้แม่ได้เป็นสายใหม่โทรมานะเจ้าอ๋อสายไม้แหละเอาเปลี่ยนสายไม้กะเปลี่ยนโทรฟังเจ้าแม่ก็บ่ได้มีวิทยุพูดเสือเนาะแม่ก็บ่ได้ยินเดี๋ยวนี้แม่ได้ยินแม่จะขึ้นมาสวดมนต์แม่ฟังวิทยุโดยดีกะได้ยินนี่กะเจ้าดีกะดีแล้วอีแม่ชื่อหยังแม่ชื่อสมศรีเจ้าแม่สมศรีเนาะสมศรีผู้ประสบภัยสึนามิเมื่อ18 ปีแล้วเจ้าผู้ประสบภัยอายุ88 ปีแล้วเจ้าโอ้บุญรักษาอีแม่อายุยืนเนอเจ้าโอ้ดีใจเดี๋ยวไปเมืองเจ้าอีแม่ไปเมืองฝั่งป้ากันเนาะเจ้าเจริญปอนจ้าโอ้อีแม่อายุ88 ปีสถาเฮยอายุ88 ปีนะโอ้เสียงยังแข็งแรงอยู่นะเอาเจริญปอน5401จากตั้งได้ไปสาเจ้าเจริญปอนได้เลยแม่สายมันรุดไปเหี่ยกันแม่อาจารย์โหลเขาได้ยินอยู่นะอีแม่ว่าเลยถ้าท่านหามาถึงวัดทบาปเนาะอันขึ้นสีขาวแม่เขาเข้าอันสีขาวเนี่ยแล้วก็จะไปร่วมทำบุญนะเจ้าโอ้ดีกะไอ้แม่ชื่อหยังอีแม่ชื่อหยังบอกชื่อแม่เจ้าแม่เพชรนามสกุลแม่บ้านเสาหินแม่เม็ดบ้านเสาหินเจ้าเมืองฝางเจ้าบอกไก่น้ำบอสวาเนี่ยเจ้าโอ้แม่เม็ดบ้านเสาหินเจ้าโอ้ได้จะไปร่วมทำบุญท่านเนอโอ้ดีกะเจ้าแม่ท่านสมชาติเนอเจ้าพระเจ้านะเจ้าสาธุโยมแม่เจริญปอนเจริญปอน1185 ไผอีแม่ต้องปิดอันวิทยุก่อนเนอะก่อนอันแม่จะได้ยินตัวเก่านะแม่ปิดวิทยุก่อนแม่ได้เลยเขาหับสายแล้ว1185แม่เขาหับสายแล้วอีแม่ปิดวิทยุกรรมพระเจ้าน่ะอีแม่กำนี่อีแม่ปิดวิทยุให้ก่อนเนอะเจ้าได้ยินแล้วแม่เจ้าแม่จันเพ็ญแสงสุวรรณวันช่างเขียนเจ้าแม่จันเพ็ญแสงสุวรรณวันช่างเขียนที่ป้ากันดาวากะเจ้าข้าหนาวก็พุ่นเจ้าแสงสุวรรณอีแม่เขาจำได้อีแม่สบายดีเขามาถึงดอยนางแก้วแล้วเนอะหนาวเจ้าพุ่นเจ้าก็สบายนะอีแม่เพราะว่านอนปลากูเตรียมมันก่อนหนาวประมาณเนี้ยนะ
เจ้า เจ้าเจ้าเออ เจ้าเสียเจ้า สาธุ เจ้ สาธุบุญรักษาบุญรักษา จ้ะ โอ้ดีใจแต่ว่าปะกันปุ้นละปะกันตีอันวัดฝ่ายหินเนาะอีแม่เปิ่นก็มาอูจาด้วยขอบคุณอีแม่นักๆเนอแม่จันเพ็ญแสงสุวรรณเนาะจันเพ็ญแสงสุวรรณบ้านช่างเขียนเนาะช่างเขียนช่างกึ้งนะอันเดียวกันสถาอันสถาพี่น้องเนอะเบอร์ของเฮา0808844173โทรเข้ามาได้0808844173โทรมาอูเอ้ยกันก็ได้โทรมาจะร่วมบุญร่วมกุศลอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเปิ้นที่เปิ้นเป็นเจ้าภาพเจ้าฟ้าปันลมอย่างต่างๆเนอะสถาทั้งหลายอนุโมทนาด้วยกันวันพุธเปิ้นจะทำพิธีจะลองสมโพธิเจริญพระพุทธมนต์ให้กับศรัทธาสาธุชนที่เป็นเจ้าภาพตัวตึงอีปออีแม่มูเฮาตัวเดือนจีปีใหม่ก็ทำบุญกันเฮียกรรมอีนะสู่เข้าเอาขวัญให้ศรัทธาพี่น้องได้มีอายุมันขวัญยืนเนอะจะแม่จะจดชื่อศรัทธาญาติโยมนี่ตัวการเดินทางของอาตมามีคนถามอยู่ว่าท่านจะไปตั้งได้แต่นี่บัดเดียวนี้อีนะบัดเดียวนี้ได้ความชัดเจนแล้วเนอะอาตมาก็จะเดินไปตังเดินตังหลวงเนี่ยนะเดินตังหลวงเนี่ยไปดอยสะเก็ดผ่านไปตังเขื่อนอย่างก็เขื่อนแบบกวางนี่นะไปตังพุ่นแล้วก็ซดออกไปตังถนนใหญ่สายแม่ริมเนอะออกแม่ริมออกไปตังแม่แตงแม่ริมใช้ประการออกไปตังถนนใหญ่นะสถานพี่น้องจะบ่แวะเข้าไปถนนน้อยเนื่องจากว่าจะเป็นอันตรายแล้วเป็นเส้นทางที่ครูบาอาจารย์เปิ่นก็บอกว่าไปทางหลวงเถอะทางใหญ่เถอะจะสะดวกดีอีเนาะ4437จากทางไหนเอ่ยเจ้าจากสันกำแพงออนใต้เจ้าสันกำแพงบ้านอย่างก็แม่มันเป็นบ้านโฮงมาตังหลวงปู่ล่าวัดปะตึงนะเจ้าบ้านโฮงมาตังปัดตึงเนาะเจ้าวัดปะตึงหลวงปู่ล่าเจ้าวัดปะตึงหลวงปู่ล่าอีแม่ชื่อหยังชื่อแม่จินดาท่าตาเจ้าแม่จินดามาเคยโทรหาเฮาคำเตือนเนาะเจ้าพอดีกำลังมาฟังที่อันแต่ว่าไข่หัวไข่หัวใช่เฮากะไข่หัวใช่เฮากะตลกนี่ล่ะยังไข่หัวข้างอยู่ถึงวันนี้ลูกแม่ฟังธรรมะเป็นเธอก่อนเลยแล้วแต่แม่ก็ได้ฟังอาจารย์แม่ฟังพอดีเพราะว่าคุณทำบุญนั่นเนาะแล้วแม่ก็ไหลฟังจนเจ้าจบแบบแค่หัวแต่ว่าอาจารย์ตลกเนาะใครเขียนโดยคือธรรมะเลยโฆษณาสาธุเนอะคำบรรยายอย่างต่างๆจริงนะอย่างความโง่อย่างละเจ้าดีกะบุญกุศลนี้ขอบคุณรักษาเนอะอยู่ไปนานๆตลอดกาลนานเนอะสาธุขอบคุณโยมแม่จินดาเนอะเปิ่นไข่หัวข้างแม่จินดาไข่หัวข้างแต่ว่าพุทธมาแผ่ววันนี้ดูดีใจจ้ะ48431จากตั้งได้เอ่ยเจ้าฮัลโหลได้ฮับแล้วเนอะว่าจังได้หน้ากากกูเตือมันบัดตันบอกเนาะแม่เนาะบอกบัดเดียวอีแม่ชื่อหยังอีตอนนั้นนี่ดอยนางเกี่ยวนะก็ฟังถึงว่าแหละดีวันนี้ได้แล้วเนาะอีแม่เป็นพี่น้องกับตุลุงยองเนาะอยู่สันพระเจ้าแดงเนี่ยเจ้าดีอิมสันปลาแก้วแดงอีกอะสันพระเจ้าแดงสันพระเจ้าแดงอำเภออย่างก่อดอยสะเก็ดเจ้าดอยสะเก็ดมันผูกเขาเดินผ่านก่อเขาจะเดินผ่านไปดอยสะเก็ดเขาเดินถนนหลวงถนนใหญ่นั่นนะยายอยู่จังที่จังหวัดตกวัดที่ไปไหนของไข่ไก่บอกเป็นหยังกะเขาบอกให้บ่ได้ว่าเขาเดินผ่านทางนั้นเนาะอีแม่ชื่อหยังก็ย่าชื่อหยังเจ้าตุเดินเอาตู้เดินทุดงนะแม่ได้ยายอยู่ไก่ถนนเนาะยายไป
โอ้ นัก โอ้ ไม่ต่ บ่เป็นหยังฟังอย่างอีกก็อนุโมทนาที่บ้านเอาเนอะ ำเจ้า เจ้าอีแม่ชื่อหยังเขาจะจดชื่อไว้เหี่ยกำเมื่อหลังโทรมาจะได้จำได้ แม่บุญเจ้าแม่บุญปินตาเสนเจ้า แม่บุตร แม่บุญเจ้า บุตรปินตาเสน บุญบุญ อ๋อบุญปินตาเสนอีกก็แม่ เจ้า ปินตาเสนบ้านสันพระเจ้า ตลอดเขาอันนี้นัดเด้านังเกี่ยวนะเขากำนะ โอ้ปะแม่กับม้ากะ มาแหละมือไต่มีให้มือสูงมือไต่มันเตียวของมันไก่ดี โอ้เป็นหยังเนาะ เจ้า บุญ รับใจนะเจ้า บุญรักษาอีแม่เนอเจ้าเจริญปอน เจ้า เจ้าเอาโอ้ศรัทธาเท่าแก่ตั้งหลายโทรมาก็ดีใจแล้วเนอะ443 โอ้โทรไปแล้วครับไปแล้วเนอะเอาละศรัทธาพี่น้องตั้งหลายก็เดี๋ยวตุลุงเปิ้นก็จะได้มาเปลี่ยนมาเข้ารายการแต้นเพื่อจะเปิ้นจะมีอย่างที่เป็นเรื่องที่แจ้งบอกเนาะเพราะอาตมาเข้าตรงนี้มาก็ได้กระลาบขมมานี่นะมีครอบครัวของนายอนันต์คุณอนันต์ศรีทาบ้านกำแพงหินตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจะเอาลงทานอาหารมาร่วมบุญแล้วเปิ่นเขตเส้นใต้ไว้เหี่ยวว่าจิ้นลาบขมน่ะเขาก็เลยจำได้นะเอาล่ะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะใครจะโทรเข้ามาก็โทรเข้ามา0808844173เอาแฮมเบอร์นี้จากทางใดนี่แฮมเบอร์1เนอะอู้ได้เลยเจ้าจากไหนอีแม่หน้าใหม่หน้าใหม่ก่อนนี่ อ๋อนี่หน้าไม้นะอีแม่จะหลังไม้แหละถ้าจะหลังไม้ก็เดี๋ยวก็โทรเนอะเจ้าอันนี้หน้าใหม่อ๋อได้กะกัดอู้หน้าไม้ไปกับเป็นอย่าง โยมพิสมัยว่าจะได้โทรมาพอดีท่านสมาคือเบอร์มาแต่ว่าใช่เพิ่นถามว่าเบอร์ข้าเต้าเบอร์อย่างเงี้ยอ๋อเจ้าพอดีโยมแม่ครูธัญญาเนาะโยมแม่ครูธัญญาเปิ้นโทรมาว่าขอเบอร์โทรอันโยมพิสมัยจีมอีวะก็เลยว่าของเฮามีก็เลยถามท่านสมัครไปท่านสมัครก็บอกมาก็ส่งไปให้แม่ครูธัญญาแล้วอ๋อเจ้าก็มีหลายเบอร์แต่ว่าเบอร์นี้จะจำง่ายสุดเนาะอ๋อเจ้าสุดผู้ฟังที่ฟังอยู่ถ้าจะเอาเบอร์เนาะเจ้าเบอร์เนี่ยเจ้าอ๋อน่ะนี่คือเบอร์โทรคุณโยมพิสมัยเนาะที่จัดรายการธรรมะคลายเครียดเนอะใครที่ฟังรายการอยู่ตอนนี้ที่อยากจะติดต่อคือกำลังใจโยมพิสมัยกับคณะที่เปิดจัดรายการธรรมะคลายเครียดทางสถานีวิทยุวัดฝายหินเนาะก็คือเบอร์0926131819เนอะสถาพี่น้องตั้งหลายไผ่ที่ฟังอยู่มีเวลาก็โทรมาอาจจะโทรมาเอ่ยกันคือกำลังใจครูบาอาจารย์ก็ได้หรือว่าจะโทรมาจะจองเหรียญจองอายังที่ยังบ่ได้จองกำเตือนะยังบ่ได้จองกำเตือก็โทรมาบอกมากล่าวมาจองกันได้เนอะตั้งครูบาอาจารย์ท่านพระครูท่านพระอาจารย์ครูบา40,000เปิ้นก็อยู่ที่นี่แล้วอาตมาก็ถ้าโยมโทรมาก็จัดจดให้เปิ้นจดแล้วก็เอาไปให้ที่เปิ้นหั่นนะศรัทธาพี่น้องทั้งหลายเนอะที่จะเป็นเจ้าภาพอย่างก็ได้นะจะเป็นเจ้าภาพกระดิ่งกาจะเป็นเจ้าภาพเก้าอี้กาจะเป็นเจ้าภาพในเรื่องต่างๆเนาะแม้กระทั่งว่าจะร่วมสมทบในกองทุนเนี่ยแล้วแต่ครูบาอาจารย์เพิ่นจะดำเนินการก็โอนบัญชีโอนเงินเข้ามาตั้งกองทุนพระศรีสองเมืองเนาะเลขที่บัญชี020057119
5524ธนาคารทกส.สาขาเมืองเวียงป่าเป้าเนาะศรัทธาทั้งหลายเนอะศรัทธาทั้งหลายตุลุงพร้อมแล้วเนาะตุลุงพร้อมแล้วตุลุงก็จะได้มาเปลี่ยนนะตอนนี้สลับซับเปลี่ยนกันศรัทธาเพราะว่าบางเตื้อเฮาอยู่อย่างมีรายการอย่างพิเศษเข้ามาที่ครูบาอาจารย์เพิ่นปรึกษากันเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็จะมาแจ้งผ่านตรงนี้เปลี่ยนสลับกันไปมาอาตมาก็จะไปทำภารกิจส่วนตัวเหตุการณ์ตุลุงก็จะได้เข้ารายการพบปะกับศรัทธาญาติโยมเนอเอาละสำหรับอาตมาในช่วงนี้ก็ขอความสุขความเจริญบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนเท่าแก่อีพ่ออีแม่ทุกผู้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขทุกผู้ทุกคนเทินอายุวันโนสุขังปะลังเพลงนะลุงตุลุงจะต่อครับตุลุงต่อเปิดเพลงมาตุลุงมาอูเลยตุลุงอูเลยมันไม่ทันนะมันไม่ช่างอันนี้เนี่ยเปิดเพลงมันไม่เป็นเร็วๆไม่ก็ไม่ปิดเสียงก็เข้าไปโน่นแล้วโอ้เว้ยเปิดเพลงกับเปิดเลยเปิดเลย ต้องตรงนั้นเลยแล้วเราไม่ได้ตรงไหนสีทางลายลมเกิดปิติสุข ยินหลาบนี่เนี่ย ทินที่ร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองติดเมย์นะครับเล่นตรงนี้ได้ละเขาเขียนเอาต้องตองก่อนเอาต้องอ่านได้เลยอ่านเดี๋ยวว่าคนเขียนนะเขาอ่านหมดติดเมย์เตรียมพวกได้กินลาบแล้วนี่พวกเข้ากำแล้วก็ดีมากครับต้องพูดเลยขอบคุณเนอร์โยมคนนี้มาพูดเขาครอบครัวจะมาเลี้ยงเพลนจะมาเลี้ยงลงทานจบเมนูอย่างที่มันมีเมนก็ต้องพูดจะได้กินลาบแล้วโน่จะได้กินนั้นคนเรียกว่าพิสูจน์ท้องกินเรียกเคียงเรียกเคียงเพื่อจะเอาลาบมาถึงคนเขาตั้งใจกันแต่ว่าเปิดฟังเนาะเปิดฟังเขาม้วนแต่คนฟังคนยังขนาดเดี๋ยวไปจะมาสร้างมือกันยังพูดอยู่การตาการตาเนี่ยนะงดงามสูงดินรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยเท่าแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นธรรมสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสได้เวียนไหวชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งผู้ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมแผ่นบารมี สีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรที่ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินที่เปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นบางร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมือง
สร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสมขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมเนาะก็มาต่อกันทำกรรมหนึ่งจนถึง6 โมงก็จะได้ทำวัดสวดมนต์เนอศรัทธาญาติโยมตอนนี้ตุลุงก็มาต่อจากอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยได้มาแบ่งเบาภาระกันไปเนาะไหนๆก็ตั้งคืนสถานีเฮาน้องเบลก็เปิ้นถ่ายทอดอยู่เนอตุลุงเองนะก็ทีมงานเปิดมาถ่ายทอดอยู่นี่เนาะตัวปีหนุ่มเขาก็อุจาปาใสกันไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพราะว่างานของเฮาวันนี้เป็นวันห่างวันดาวันตกแต่งห่างดาตานต้องขอบคุณตัวปีเปิ้นด้วยเนาะนำทีมมากับพ่อบ้านแม่บ้านเปิ้นมาแปลงกระโจมสืบชะตาโอ้ครบชุดปนเนื้องามวันพุกนี้ก็จะได้สืบโหราชะตาปัดเคาะลอนามเนาะบิกป้ายลายสีเจ้าภาพที่เปิดจะมาแล้วก็พร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่จะมาสืบชะตากันพระสงฆ์เจ้าจำนวนถึง30 กว่ารูปเนาะศรัทธาญาติโยมขอบคุณที่พี่น้องที่เปิ้นแจ้งความจำนงมาจะมาถวายเพลก็ดีนะวันนี้ก็มากันทยอยกันมาเนาะมาทำบุญกันก็ต้องขออนุโมทนาในส่วนบุญกุศลนะข่าวสารงานบุญที่ได้ประกาศไปเปิ้นก็มาตามคืนตามเสียงด้วยนะวันนี้ศรัทธาตุลุงก็มีอันนี้มามาจาดำหน่อยหนึ่งเนาะก็ในข้อคิดพูดที่เปิ้นอยากป่วยในวัยชราไม่อยากป่วยในวัยชราแถม22 ขอบนะมาจาเพื่อเป็นการประคับประคองเวลาไปถึง6 โมงเขาก็จะทำวัดสวดมนต์เนอประสงค์ที่เปิดมานี่ก็ร้ายรูปและตุนได้องค์มานอนจำวัดกันนี่วันนี้ก็จะมีครูบา40,000ก็จะมาจำวัดโดยนะวันพุธนี้ก็อื่นไปตังเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เปิ่นก็จะมาสายตั้งดอยสะเก็ดครูบาอาจารย์ เอาขอคิดเอา2 ขอมาจากันเนอศรัทธาเนาะประคับประคองเวลาสำหรับผู้ที่สูงวัยชรานะคือบ่อยากจะป่วยในวัยชราคือมีอายุมานยืนยาวปฏิบัติ2 ข้อดังต่อไปนี้เนอพี่จะฮื้อพองนี่นะข้อที่1ประวันรับหืดติ้มอิ่มนอนหืดติ้มอิ่มนอนความสุขกับนอนพักผ่อนกายาคือมันติ้มอิ่มบางพองนี่ก่อนมันได้รับได้นอนนี่นะคือนอนให้ติ้มอิ่มแล้วก็2เคินไหวจ้าคุณเฮาเนี่ยจะลุกโพดผาดมากำเดียวถึงใดเนี่ยต้องมีความกอยเคินไหวกอยลุกน้อยเนาะโพดผาดมากำเดียวนี่ช่ำเตือนหนามืดเนอะทำให้หนามืดกันเฮาลุกมาเวยนะกอยเคินไหวจะไปหุนหันพันแลนนะเพราะว่าร่างกายของเฮานี่มันชราภาพไปแล้วก็ข้อ3ลดปริมาณอาหารเล็กน้อย คือกินพอประมาณโภชเนมัตตัญญุตานะบริโภคอาหารพอสมควรบรรหนักลำไปบ่หน่อยลำไปอมักพอดีอาหารการกินของคุณเฒ่ากินสโลสลามได้สโลสลานี่หมายถึงอย่างจ้านะสโมหามแต้มได้เนาะข้อที่4นั้นก็กินแบบผสมมาขึ้นผสมอย่างจ้าเนาะกินน้ำตัวไปกินข้าวตัวไปจ้าเนาะ แล้วข้อที่5นี่อาหารต้องเป็นอาหารที่มันอุ่นมันห่อนนะอาหารกัดอาหารเย็นเนี่ยโอ้มไข่ไหวเนาะคนเฒ่าคนแก่เฮาจำเดือนซ้ำให้กันเนาะกินร้อนช้อนกลางล้างมือโภชนะอาหารก็ต้องสะอาดเนาะกินอุ่นห้อน
ข้อที่6นี่ดื่มน้ำให้มากขึ้นน้ำนี่เป็นยาเด้อสถาเด้อลูกม้ามเจ้านี่เปิ้นนึงกินน้ำหนักๆนะเพราะว่าคือมันขับถ่ายเนาะขับถ่ายของเสดื่มน้ำมากขึ้นหน่อยเนี่ยข้อที่7นี่ลดเกลือพองนะเกลือนี่มันจิ้มอย่างลดเกลือลดกินเกลือเล็กน้อยนี่เกลือเมื่อก่อนนี่มันเกลือเม็ดสถาเนาะเกลือเม็ดมันจะว่าเป็นเกลืออันเกลือปุ่นยำเดียวข้อที่8อาหารเย็นกินก่อนค่ำเดี๋ยวนี้ก็กินได้ก้าคุณเฒ่าห่อบางคนนั่นก็กินอาหารค่ำมันแล้วแต่ครอบครัวแต่ละครอบครัวเนาะกินเจ้ากินค่ำกินดึกมันมีหรอเนาะแต่ว่าคุณเฒ่านี้อาหารเย็นต้องกินก่อนค่ำเนาะข้อที่9สถานออกกำลังกายมากขึ้นนี่ออกกำลังกายก็คือเคลื่อนไหวเนาะการเที่ยวการออกกำลังกายนี่ก็คือเคลื่อนไหวการจะกวาดซ้ายได้หย่าเพิ่นว่ากวาดซ้ายได้หย่าก็ทำไปเป็นการออกกำลังเคลื่อนไหวนะคือว่ามันหยุดนิ่งนอนนิ่มอยู่หั่นนะออกเคลื่อนไหวร่างกายก็หมายความว่าอย่างเฮาออกกำลังเหมือนเฮาขยับขยายเพิ่นเนี่ยภาวนาเคลื่อนไหวก็มีหรอกนะที่เพิ่นนั้นทำกันข้อที่10นี่ผ่อนคลายหลวงพ่อเนอะผ่อนคลายพองก็คือว่าผ่อนคลายถึงกายถึงใจผ่อนคลายก็คือหมายความว่าบ่หือกึดหนักเขตหนักเลยกับผ่อนคลายในด้านความคิดกึดถึงเรื่องอย่างต่างๆคุณเฮานี่มันเขตเหมือนกันดูเนาะแต่ก็เขตถึงเรื่องครอบครัวก็เรื่องโต๊ะเก่าพองก็ลูกหลานพองก็เรื่องพยายามมาเบียดเบียนพองก็เนี่ยผ่อนคลายข้อที่11นี่ก็แต่งตัวดีขึ้นแต่งตัวดีขึ้นคุณเฒ่าคุณแก่เฮาน่าใส่ชุดขาวก็ไอ้ห่าเนาะแล้วข้อที่10นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสเนอะมีความยิ้มแย้มแจ่มใสมีความอุจาปาศัยโดยปิยวาจาอุโมนจาวานกับลูกกับหลานนี่กันเนาะเรียกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มจริงๆเนี่ยข้อที่13นะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่หรือว่าเรามีสุขภาพเดินใดไปใดนะบางมีโรคภัยไข้เจ็บแต่อยู่อย่างปัจจุบันนี่ก็พอใจตรงกับข้ามเนาะคุณเฮาในวัยเฮาเนี่ยโอ้หลายท่านหลายคุณเพิ่นยังมีความมีพยาธิอัมพาตมาเบียดเบียนเฮาได้อยู่ดีกินได้หรือว่าได้เที่ยวใดไปเป็นก็พออกพอใจข้อที่14นี่ลืมอายุนะอายุเป็นเพียงตัวเลขจ๊ะลืมอายุข้อที่15นะหาเปิ่นนะเปิ่นคือกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรก็คือมิตรที่ว่าอู้กันในต่างดีต่างนำต่างธรรมเนาะป้าบอกกันไปต่างอื่นเนี่ยเป็นว่าหาเพื่อนกัลยาณมิตรเอาอยู่คนเดียวเดียวโดดในห้องได้ระบายเนาะอู่จ้าอย่างกับไผจากนั้นก็เสาะหาเจ้าหมู่เจ้าฝูงเพลินคุยกันนะเพื่อนเก่าก็ได้เรื่องความหลังสมัยเฮนกันนี่เรื่องความหลังข้างก่อนเก่าข้อที่16นี่มีอย่างมีความโรแมนติกเล็กน้อยก็แล้วในลุงวาลกรรมไงโรแมนติกนี่แปลว่าสังนี่น่ะ มีผู้ตีเปิ้นว่าผู้ตีมีความช่ำชองหูนะเปิ้นอธิบายโรแมนติกนี่น่ะตุลุงก็เข้าใจละข้อที่17นี่งานอดิเรกเพิ่มขึ้นนี่งานอดิเรกเนี่ยเพิ่มขึ้น ทำงานอดิเรกเพิ่มขึ้นนะข้อที่18นะเปิ้นว่าสื่อเสียงแล้วก็จือเสียงแล้วก็โจกลาบอ่อนแอลงนะไปหวังรวยหวังโจกหวังลาบเนาะเฒ่าแก่มาละสำเตอไปลงทุนเนี่ยมันก็ไม่ได้ละมันตันบ่ละเนาะข้อที่19เที่ยวสักหน่อยเนี่ยใครแอลก็แอลเนาะแอลซอยไปตามในหมู่บ้านเฮาไปพอเฮิรนไต่เฮิรนเนอเนาะก่อนนี้เปิ้นแอวหากันดู
ไปสอดแอวหาปีหาน้องหาลูกหาหลานไปแอวเฮ้ยนี่ค้ำกันเนอะไปแอวเฮ้ยนี่มากัน เปิ้นไปแอวหาลูกหาหลานเนาะถ้าเด็กกับลูกหลานไม่แอวหาพ่อหาแม่เปิ้นสอดละหากันบ่เดี๋ยวนี้ทหารนึกกันเนอะโทรหากันนั่นน่ะมันง่ายได้มันง่ายโทรยกหูกำเดียวก็ตึงหูละอยู่ไหนก่อนนี้เปิ้นสอดละแอวหากันเที่ยวสักหน่อยแอวหากันไปเสาะหาเฮ็ดกรรมยังไงนี่ก็เหมือนกันว่าไปพักผ่อนเหมือนกันนะแล้วก็ข้อที่20ดูแลจมูกว่าดูพอหูดังบ่เนอพอลุ่มหายใจพองเนาะพอลุ่มหายใจเข้าพูดออกโทอย่างนี้กะเนาะภาวนาในจิตในใจอาจารย์วรรณชัยแปลว่าดูลมหายใจนี่พอลุ่มหายใจจะไปเป็นสวักหูดัง อย่าให้เขามาสวักหูดังข้อที่21ดูทุกอย่างเนี่ยดูทุกอย่างดูร่างกายของเขาเนี่ยว่าปัจจุบันมันหูซึกเพื่อจะคือพองมันเจ็บป่วยเมื่อยไข้จะได้พองเนี่ยอันใดขอใดที่มันผิดปกติกินเป็นจะได้อันนี้ดูทุกอย่างข้อที่22สุดท้ายลงข้อที่22สุดท้ายเก๋ไก๋ในวัยชราเนี่ยจิตใจละเริงเบิกบานเนอะสดาจิตใจละเริงเบิกบานครับพออันดนตรียุคเสือเท่าเลยนะบทตัวห้องเพลงกาข้าพริกในจัดมนคลิปที่เปิ้นส่งมานะเปิ้นก็มนของเปิ้นเนาะเก๋ไก๋ในวัยชราจะไปโศกเศร้าเงามองน้ำไปยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวแต่งชุดให้มันภูมิฐานสมัยตันสมัยนี่อันนี้ก็เป็นข้อคิด2ข้อด้วยกันเนี่ยต่อไปเป็นยาแก้ปวดนี่เป็นจะคือพองยาแก้ปวดนี่มาเนี่ยยาแก้ปวดยานอนหลับยาไตยาลดไขมันเป็นธรรมชาติที่สุดนี่ก็คือเปิ้นว่ายาไตนี่มันเทศวะกินมันเทศดิ เป็นยาไตถ้านอนบ่หลับนี่กินกล้วยปวดตัวผูกจะหลินสักหวีกันหรอนอนบ่หลับนี่กินกล้วยแต่ก็แปลกเนอะขึ้นแล้วนี่รับดีเฮ้ยมาถึงว่าหาโมงปลายแปลงเต้นแปลงสังนอนรับดีตามปกตินี่เปลี่ยนที่นอนใหม่นี่นอนไม่เคยรับเนาะ ยานอนรับก็คือกล้วย แล้วก็ยาตาผิวนี่คือว่าคาโมไลคาโมไม้ พิจฮือมุน ว่าไปตามเปิ้นวานเนาะอันนี้เป็นสมุนไพรเนอะนะยาแก้วัดนิ่มหนาวนี่เอาหนาวคอยยื้อบางพองก็เสียงแหบเสียงแห้งก้านเนี่ยเปิ้นปาดหนาวเนี่ยเปิ้นเอาน้ำอุ่นน้ำห่อนใส่แก้วแล้วก็บีบหนาวแสหน่อยน้ำพึ่งแสหน่อยกินแก่ไอแก่เสียงแหบเสียงแห้งนี่นะอันนี้เป็นยาแก้วัดคืมหนาวต่อไปขอบคุณโยมแม่ครูธนวันไปถึงบ้านแล้วนะบุกจะมาแล้วต่อไปสมุนไพรกระเพาะนี่ปิ้นโรคภัยกระเจ็บสมุนไพรกระเพาะนี่เพื่อว่ากะหล่ำปีวะนี่กะหล่ำปีแล้วก็ขิงในบรรเทาการปวดนะขิงนี่นะขิงนี่ก็คือเขาตุบนะตุบแล้วก็เอาน้ำห้อนเขาลิ้นเขาใส่เขาเอามากินนะปวดโตเปิ้นว่าขาโควิดในคอได้ อันนี้เปิ้นว่าเห็นไหมฟังนะขิงนี่ก็ขิงนี่ก็คือเปิ้นเอากับเม่งนะขิงกับเม่งก็ดีแล้วก็ตุบแล้วก็เอาน้ำห้อนขอเทลงไปขอถือว่ากินน้ำขิงละนะแล้วก็ยาลดความดันโลหิตนี่หรอเป็นอย่างยาลดความดันโลหิตสูงคือหมายความว่าความดันสูงนะเปิ้นว่ากินขึ้นฉายนี่ขึ้นฉายนี่ยังแล้วก็เปิ้นว่ากินขามป่อมเนี่ยเด้อลดความดันนะโอ้ไผเอามาตาหน่วยจัดใหญ่เฮ้ยหน่วยจัดหลวงอ่ะขามป่อมเนี่ยนะกินลดความดันแล้วก็มียาลดน้ำตาลคืออบเชย อบเชยนี่นะยาแก้อักเสบเนี่ยก็คือน้ำผึ้งเหมือนกันยาระบายที่กับพลุนคือกระเจี๊ยบนี่เป็นยาระบายเหมือนกันวิตามินสตรอเบอรี่แล้วอายุวัฒนะนี่คือองุ่นวะดูองุ่นนี่ก็เป็นยาอายุวัฒนะโทเล่นมีได้แล้วก็ผลไม้มังกรล้างพิษโลหะหนักนี่ยา
แล้วก็น้ำเข้าบาเล่นี้ป้องกันอาการบวมของน้ำ อาการบวมน้ำสับปะรดนี่จอยย่อยนะอันนี้ก็เป็นเก็ดเล็กเก็ดน้อยเนาะเอามาอุมาจ้างสถาได้ฟังกันขาเวลาไปตัวหน่อย ขอบคุณที่เพิ่นส่งมาในแม่เดือนเพ็ญนะเก่าไก่นี่ก็คือวันที่เก่าผ่านมาแล้ววันที่เก่าวันที่8ที่เก่านี่เป็นวันเด็กเลยเนาะนะเพิ่นว่าก้าวแรกของปีขอให้ชีวิตของท่านจงก้าวข้อหนึ่งเนี่ยก้าวหน้าก้าวไกลเนี่ยก้าวหนีโรคหนีภัย เก่านี้โรคหนีภัยเนอะโรคภัยไข้เจ็บจะไปมาเบียดเบียนนะแล้วก็ก้าวผ่านอุปสรรคขวากน้ำใดๆมันมีมาดูชีวิตต้องมีอุปสรรคไม่หนักก็หน่อยนะคือว่าชีวิตที่สมบูรณ์ต้องมีอุปสรรคกุหลาบไม่มีน้ำคือกุหลาบปลอมไหมยะตุลุงทองว่า ก้าวผ่านอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นเนี่ยแล้วก็ก้าวข้ามความจนเนี่ยก้าวข้ามความจนเขาจะข้ามความจนได้ก็คือต้องมีความมุมานะนะอุอากาสะนะครับส่วนหัวใจเศรษฐีคือมันหิมันฮะมันกล้ามันคล้ายนะก้าวพ้นความทุกข์นี่ความทุกข์จากอย่างต่างๆเขาคือมันปุ่นไปทุกข์จากทุกข์กายทุกข์ใจเนาะก้าวไปสู่ความสำเร็จนี่ความสำเร็จก้าวไปสู่ความมั่งมีก้าวไปพบแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ก้าวสุดท้ายก้าวมีแต่ความสุขนี่ความสุขกายสบายใจนะลงเนอสุขมีหลายแบบสุขเมืองบุญสุขเมืองคุณสุขเมืองฝากสุขไปน่ะก็คือนิพพานใจเนี่ยสุขคือนิพพานใจนี่ก็เป็นเก่าอย่างเก่ามีความสุขนะตอนนี้ก็ถ้าเรานิทานนำแล้วเนอะสถานและจื้อและน้ำเนี่ยผูกกันเนอะสถานเนาะผูกกันมาวากันนะและจื้อและน้ำตีได้เพิ่นมารวมทำบุญก้าอีนะ ก็จะเล่านิทานนะในเวลาที่ว่ามันพอยาวสักเท่าใดเพิ่นว่าเรื่องโอ้เดี๋ยวกันเด้อสองตกเพิ่นว่ามีจายเล่งแกะนะเล่งแกะกับทะเลนะมีพ่อจายคนหนึ่งเพิ่นเล่งแกะเป็นหมูเป็นจุ่มเป็นฟูงเนี่ยกะนะเพิ่นว่าเล่งแกะมาก็คุณหนึ่งมีใจเล่งแกะคนหนึ่งที่กำลังเล่งแกะอยู่แล้วก็เขาก็อยู่ไกลๆกับชายทะเลนะอยู่กับไกลๆกับชายทะเลที่มันมีขึ้นมีลงเป็นว่าคืบก็ทะเลศอกก็ทะเลไม่เคยหยุดนิ่งนะคือว่าคืนของทะเลเนี่ยมันสูงเมื่อเขาหันทะเลว่าลาบเลบสงบดีหรอนี่นะทะเลวันนี้ลาบเลบสงบดีเขาจึงนึกอยากจะออกเดินเรือนะจะไปขายของขายสินค้าจะไปตังน้ำทะเลตังบุญเฮอนี่นะชายคนเล่งแกะก็เลยขายแกะไปหมดนะแกะถึงหมดถึงฝูงนะของเขาเนี่ยขายไปหมดได้เงินมาก็เอาไปลงทุนซื้อผลไม้นี่ไปขายได้ไปต่างเฮอผลไม้ลังไม้เพิ่มระบุว่าปิ้นหยังปิ้นลำไยยาปิ้นกุยกาปิ้นโถเล่นะไอ้น่ะเพิ่นบอกไว้นำไปซื้อผลไม้หมดลุงเฮอไปก็ไปกะไปขายจะไปขายเขาเมื่อเขาถออกเฮอลองเฮอไปแล้วนะบ่อนนั้นหนักสักตะใดก็ปรากฏว่าเกิดพายุพัดกันนำมาเนี่ยเขาก็ตกอยู่ในสภาวะอันตรายนะเฮอของเขาในตัวทนมันได้จะอับปางแล้วจะจุ่มลุ่งแล้วนี่เพราะอย่างพอมันนักกับผลไม้ด้วย ดังนั้นเนี่ยเขาก็จึงตัดสินใจโยนอันทุกสิ่งทุกอย่างบุญเฮอนะเพราะว่าจะเป็นสินค้าจะเป็นผลไม้หลากหลายทั้งหลายนี่ตีเปิ้นรักษาไว้ว่าจะเอาไปขายนะเอาลุงมดนะเพื่อว่ารักษาชีวิตไว้ก่อนนี่พอ
ราะว่ามันจะจุ้มแล้วนี่มันนักผลหมากหลักใหม่เนี่ยเอาชีวิตไว้ก่อนเว้ยนะก็เลยโจยกันเอาผลไม้ลุงวางลุงทะเลหมดเหลือกะวางเปล่าเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ข้างนั้นผ่านไปบ่นานหนักนะลุมก็สงบลงไปนะบ่มีไผคนใดคนหนึ่งก็มีไผคนใดคนหนึ่งเดินผ่านมาเนี่ยมาทางทะเลก็มาจ้องดูสำรวจทะเลที่กำลังราบเรียบสงบลงนะสงบราบเรียบแล้วเขาก็ได้คัดได้คัดจังหวะผู้ที่กำลังจ้องมองทะเลผู้นั้นแล้วก็อู้ขึ้นว่าทะเลนั้นนะมันคงจะต้องการผลไม้อีกแล้วนะมันคงมันถึงได้สงบลงเนี่ยแต่จบงามอะไรก็จบได้เอียวนะขอคิดในเรื่องนี้เพิ่นก็บอกว่าอย่าไปตัดสินใจจือไผในรูปร่างหน้าตาภายนอกว่าหันว่าดีหันว่างามนะอันนี้เพิ่นบอกว่าอย่าไปตัดสินใจว่าทะเลนี่มันคงดุร้ายอากาศเอามาว่าวันนี้เนี่ยอากาศนี่ดีแต่ดาวติมฟ้าจะไปประมาทนะเพื่อว่าดาวติมฟ้าจะไปเจอว่าไปเจอว่าฝุ่นจะตกเนี่ยอย่าไปเจอดาวฝุ่นจะตกจะไปเจอดาวติมฟ้าวันนี้มันไปมีฟ้ามีฝุ่นสังอีนะฝุ่นตกจะไปเจอดาวมีลูกสาวจะไปเจอมันอีนะเป็นวานเนาะเหมือนกับทะเลเนี่ยสงบเงียบแต่มีปัญหาอย่างเกิดพายุลุ่มโลงมาอันนี้ก็ทำให้อับปางลุ่มไปจุดไหนนะอันนี้มาเราสู่จูกันฟังเนาะศรัทธาญาติโยม ในวันนี้ดับแอมแล้วช็อตไปอีกแล้วต่อละเทศอันนี้เทศนี่ดับไปแล้วเนี่ยคอมนานทุกๆนี่นะดับไปแล้วละจอดอู่กันต่อไปศรัทธาญาติโยมตุลุงพอสะดุ้งเอาอันนี้มาวาทำกรรมหนึ่งเกินศรัทธาญาติโยมทั้งหลายประคับประคองเวลาไปก่อนที่เขาจะได้ทำวัดสวดมนต์เนาะทำวัดสวดมนต์อันนี้ก็ถือวันละอ่อนที่เท้งปอเท้งแม่นะมีอยู่หันวันหนึ่งนะก่อนที่จะเท้งแม่นี่เพิ่นบอกว่ามีอยู่หันวันหนึ่งมีลูกชายวัยมัธยมนะคือเขาโรงเรียนมออะไรนะเนาะอยู่มัธยมปลายละถูกคุณแม่บ่นเริงบ่ยอมเก็บห้องนอนนะนอนแล้วก็คือว่าสลีอย่างโมงกระต่ายกันเนาะนอนแล้วนี่เก็บผิวกันกินข้าวแล้วก็ว่าเป็นเวลานะออกไปไหนมาไหนก็บ่บอกลวงหน้าก่อนจะบ่บอกป้อให้แม่นะหนุ่มน้อยทนบ่ไหวก็กึดว่าบ่ชอบนะบ่ชอบจู่มาคุณแม่จู่จีจู้จิกเหลือเกินนะก็บ่ชอบเรื่องส่วนตัวของเขาแม่ก็ติใต้กันอีกกันเนาะส่วนตัวของเขาก็เลยไปเทงนะเลยเทงออกไปเทงแม่ดังๆโดยเสียงอันดังว่าทำไมคุณแม่ถึงมายุ่งกับลูกลำไปประมาณนั้นนะเทงแม่จุนเสียงดังนะคุณปอได้หันยากว่าหันทำดีละนะก็เลยเอาลูกชายออกมานะแยกลูกชายออกมาแต่พาไปเดินดิน เดินดินแล้วก็เลยบัดนั้นสักตอนใดก็ปอก็เลยบอกกับลูกชายว่าการที่ไปเทงแม่นั่นนะมันเป็นเรื่องที่บัดดีเนอะเนาะหากว่าลูกจะเทงแม่นะมีข้ออยู่มี10ข้อด้วยกันเนี่ยมี10ข้อตอนที่ลูกอยู่ในท้องนะอยู่ในท้องแม่เนี่ยเพิ่นว่ามีตั้งใจฟังเด้ออีดอกข้อที่1นะ
อาเจนหลังจากกินข้าวทุกมื้อนะคือกินข้าวแล้วต้องอาเจนคือหากออกมานะเป็นเวลาอยู่3 เดือนคือเปิ้น8 ต้องนะลูกอยู่ไม่ได้ต้องนะเปิ้นกินย้ำได้นะ8 ต้องอาเจนออกมาทุกครั้งข้อที่2นี่เมื่อว่าลูกกินนมเนี่ยมันจะกัดหัวนมนะก็ต้องยอมอดทนนะบากาศดีนี่เพราะว่าลูกกำลังมีฟันน้ำนุ่มลูกกำลังจะขึ้นใหม่ๆนะมันจะขั้นเขียวมันจะครบหัวนมแม่นะข้อที่3นะข้อที่3เอาลูกบอลนี่ใส่ต้องเพิ่มขึ้นไปขนาดต้องใหญ่ขึ้นมาเลยทุกเดินจนเป็นเวลาอยู่เก่าเดิน10 เดินจนท้องแก่นะดูแม่พระจะโทษไหนเนาะข้อที่4เจ็บปวดเหมือนถูกแส่เข็นวะเหมือนถูกแส่เข็นตีเป็นเวลาอยู่เป็นหลายชั่วโมงจนขอดลูกดูนะข้อที่5ต้องงดน้ำแข็งงดน้ำชากาแฟนะเมื่อขณะที่ลูกเตียนแม่เป็นต้องเป็นมานนะต้องงดน้ำชากาแฟแล้วก็ของชอบตีส่งผลถึงอันตรายต่อลูกในครรภ์ในท้องเป็นเวลาอยู่10 เดือนด้วยกันนะแม่ทนทุกข์ทรมานอยู่ลูกอยู่ในท้องแม่นี่นะลูกนี่จะเป็นจะได้หมูนี่นะเกิดมาแล้วมันจะเป็นจะเป็นคุณอันตรพานก็เป็นนักเลงก็จิโกจิกีมหูเนี้ยหักไปก่อนลูกมาอยู่ในท้องนี่นะข้อที่6เวลานอนนี่พลิกโตก่อนลำบากเป็นเวลาอยู่5 เดือนในท้องใหญ่ด้วยนอนข่อมได้ต้องนอนสะแกงนอนง่ายข่อมได้เนี่ยนะข้อที่7งดแอวงดกระโดดโลดเต้นนี่เป็นเวลาอยู่10 เดือนในขณะที่ลูกอยู่ในท้อง ข้อที่8ห้ามป่วยห้ามป่วยปิ้นอันขาดในเวลา10 เดือนนี่นะต่อเมื่อคือป่วยกินยาปฏิชีวนะก็บ่ได้นี่ข้อที่9ต้องทน7 ขีด7 เยียวก็นี่เป็นเวลาเป็นผ้าอ้อมซักผ้ายีสีผ้าเยียวให้นะล่างกุ่นล่างก้อยเป็น10 ปีนะ10 เดือนข้อที่10สุดท้ายกลางคืนนี่ก็ต้องตอนกลางคืนตื่นทุก2 ชั่วโมงดูได้รับดีนะแต่ละชั่วโมงก็ใช้เวลาประมาณ30 นาทีเป็นประมาณนะช่วงเวลา3 เดือนนะเนี่ยปอเปิ้นก็เดินกับลูกไปจนถึงหน้าบ้านคุณปอก็ตบลูกเบาๆที่ไหล่นะแล้วก็กับลูกว่าก็เดี๋ยวเข้าไปหือเกตหือไปสุมาแม่เฮเนอร์นะไปสุมาแห่งแม่นะลูกก็ไปสุมาแม่เฮนะที่ว่าได้เทงแม่นะก็เป็นนี่ว่าไปขอคำมาที่ว่าได้ไปเทงแม่เนี่ยเปิ้นในวานก่อนเนี่ยเปิ้นว่าไผที่ว่าลูกทำหือปอหือแม่ได้เซน้ำตา1 หยดเนี่ยเฮาก็จะต้องเซน้ำตากับลูกไปทำเป็น10 หยดเลยนะมันตอบแทนกันเนาะ มันตอบแทนกันหรือว่าทำกับพ่อแม่เนี่ยน้ำตาตกก็หมอนะ6 หม้อนึงนี่นะเส2 หยดก็2 หม้อ3 หยดก็3 หม้อถ้าตกลงพึกๆในปดโตเป็นน้ำทะเลบนเด้อนี่นะอันนั้นก็ลูกบางคนนะก็เป็นลูกแก้วลูกก่ำลูกกูนลูกแก้วลูกก่ำลูกกูนนี่ลูกที่เป็นที่ปึงของปอของแม่หูบุญหูกุนนี่นะบุญคุณของปอของแม่คิดจะตอบแทนบุญคุณเป็นความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อปอต่อแม่อันนี้เป็นลูกแก้วลูกกุนลูกที่กำจูอุดหนุนของปอของแม่บางตนบางองค์บางคุณก็เกิดมาก็ไปอยู่กับวัดก็ว่าเกิดเป็นตุเจ้า เป็นตุเจ้าพานายแต่บางตนบางองค์นี่ก็แต่ไปเป็นตุโลงเนาะเป็นตุโลงเป็นแม่ของตึงบาทนี่นะแต่มีเปิ้นก็ไม่ได้มาบทมา
สืบศาสนามาโบสถ์เป็นตุเจ้าเวลาว่าปอแม่นะเปิ้นตานเขาใหม่ก้าไอ้น่ะเปิ้นจะยกคือตุลุมโนตุโลงนะแล้วก็เปิ้นก็จะเอาไปคือปอคือแม่เปิ้นนี่กะนะแล้วก็กันว่าเปิ้นแปลงหอแปลงเฮิรนแปลงบ้านแปลงจ้องเนี่ยเตือนในคนตึงบ้านไปโจยแปลงเนาะโจยแปลงคือปอตุโลงแม่ตุโลงนี่นะอันนี้ก็เป็นการดีอันนี้เปิ้นลูกกำลูกกูลลูกแก้วลูกแสงจะเป็นลูกเกาะลูกกุยลูกเกาะลูกเกาะนี่เกาะปอก็แม่อยู่ตลอดเวลานะลูกกุยนี่ขาแม่ได้ดอกลูกกุยนี่นะขาแม่ได้เพราะว่าการเวลากุยเนี่ยมันเกิดออกมามันเป็นปีออกมาเนาะเป็นกุยเป็นหน่วยมาเนี่ยแม่มันตายแล้ว อันนี้เป็นลูกเกี่ยวลูกกุยเนาะอันนั้นก็คือบุญคุณปอแม่เนี่ยไปลืมศรัทธาเนาะเพิ่นว่านิมิตตังสาธุรูปันนังกตัญญูกตเวทิตานะคุณปอคุณแม่คุณปอ21คุณแม่มี12นี่นะคุณปอนี่มี21คุณแม่มี12ก็เท่ากันน่ะมันปีนกันไปเนาะ12กับ21เนาะ แต่บัดเดี๋ยวนี้มาหันว่าโอ้ลูกลืมปอลืมแม่ลืมคุณปอคุณแม่ก็มีไปหนักปอแม่นี่ก็ต้องอยู่หับใจลูกก็มีนะก่อนนี่ลูกเนี่ยจะหับใจปอแม่เดี๋ยวนี้ลูกมันก็ปีนกันเนาะชาวเตอก็ไปว่าอย่างเขาเดี๋ยวเขามือจะตั้งได้เหมาะอย่าง ต้องอ่อนนะเขาก็มีนะเนาะบางทีบางแห่งเนาะแต่จะได้ก็ตามเนอบุญคุณปอแม่เนี่ยมีนักนาป้าป่านเลือกขนาดนับตีเปิ้นได้เกิดเข้ามาเลี้ยงดูปูปัทมาหอยตีนเต่าจอนนี่นะมันใจว่าหอยตีนเต่าจ่างอย่างอาจารย์ดันพระอาจารย์เน้นหลักว่าบุญคุณของปอของแม่นี่ตึงนับสิ่งแต่นะเพราะว่าปอแม่นี่เป็นทุลภะบุคคลเป็นบุคคลที่หาได้ยากแม่แต่สัตตลิสานเนี่ยมันหักลูกมันนะหมาก้ามจังก้าเนี่ยบอกไก่เนาะถ้าเดินนี่มันขี่ของกินมาได้แล้วเนี่ยลูกมันเอาคำปากมันหนกม้าก็เหมือนกันเนี่ยม้าก็เหมือนกันนะจำเตือนเอาเข่าของม้าแม่ลูกอ่อนนี่นะแม่ลูกหน่อยนะมันกราบได้เดียวกับลูกมันกวัดไปกินเนี่ยอีกก็มีดอกเนี่ยอันนี้ก็คือความหักลูกท้องสัตว์ตาลิสานนะสัตว์สิ่งหิ่งห้อยลูกไก่อย่างไก่เนาะไก่อย่างไก่แม่ไข่ไก่อย่างนี้นะแม่งามก็เวลาสัตว์ไล่มาเนี่ยมันจะป้องกันไข่มันก็ไอ้นะวันนกวันอย่างนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะมาก็เป็นเวลาอยู่ทั้ง10 นาทีจะถึง6 โมงเนาะก็เดี๋ยวเขาก็จะได้มีการทำบัตรสวดมนต์กันเนาะครูบาอาจารย์นะก็กะเกียมที่อยู่ตั้งใดก็ดีแต่ที่ได้ทำบัตรสวดมนต์โดยกันเป็นกิจวัตรประจำวันการสวดโยโกห้องนะเมื่อเจ้าท่านพระครูเพิ่นก็เปิดทำวัดฟังเจ้านี่ตุลุงก็ยังนอนอยู่นะโยโซภควาเนี่ยเพิ่นนั้นแปลด้วยดอกก็ว่าอาจารย์มหานี่มาสวดมนต์เจ้านั่นเลยน่ะเป็นวัดทิพย์เพิ่นสวดทำวัดแปลนะนั่นก็การสวดมนต์นี่มันเป็นกิจวัตรเนอะอย่างว่าตุลุงอยู่วันพระธาตุโดยหน่อยเนี่ยตึงวันเลยสันทานเนาะการสวดโยโกห้องโดยถ้าบอกว่าเวลาฝนตกสีว่าเปิ้นสวดก็ไอ้นะก็เดี๋ยวเน้นไปตีละครั้งละไปรวมตัวกันสวดธรรมจักรถึงวันสวดธรรมวัดสวดธรรมจักรกันถึงวันอันนี้ก็เป็นการตอบแทนคุณเขาคุณน้ำของศรัทธาญาติโยมยำเจ้าเนาะเจ้ากับพี่น้องตั้งคุณลาวเนี่ยว่าเปิ้นมาทำบุญวันศีลวันเนี่ยยกที่นี่เป็นวัดเนาะพี่น้องคุณลาวก็ปุ้นก่อนกันเนาะพี่น้องปังน้ำทุเปิ้นมารวมทำบุญมาตานขันเข่ามาทำบุญแล้วก็พี่น้องตั้งคุณลาวมาทำบุญวันพระวันศีลอาหารเทวดาอย่างนั้นครูบาแดงว่านะอาหารเทวดาอาหารติบเนี่ยเปิ้นมาทีนี้ที่แรกก็จะได้ส่งมาหมาอย่างนั้นอาหารติบอาหารเทวดานะ
แต่วันพุธก็เหมือนกันเนอะสดาญาติโยมเนาะแจ้งความจำนงประสงค์หมายกันเนี่ยครูบาอาจารย์ประสงค์องค์สังฆเจ้าเพื่อจะมากันหนักกันหลายพระจะมารับปิณฑพาภัตตาหารเจ้าภัตตาหารเพนเนาะก็เชิญกันได้เนอะโฮงตาลก็จะมีมาเนาะแล้วก็พี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็มาโลมทำบุญสืบโพราจตาปัดเคาะลอนามสืบโพราจตาแม่เขาไม่ได้มาก็ฟังอยู่ทั้งบ้านหั่นน่ะเด้อปืดวิทยุดังๆหั่นน่ะไปดังลำไปมกบ่ให้พอดีเหมือนกับครูบาอาจารย์ได้ไปสืบชะตาเฮือนเฮาตัวเนาะสืบชะตาหอชะตาเฮือนอยู่เย็นเป็นสุขปัดเคาะเลาะนามหมดเนาะวันพุธนี่นะครูบาอาจารย์นี่เปิ้นมาถึง30ตุนกันเด้อนะแล้วก็จะสืบชะตาเจ้าภาพโดยสืบโพราชตาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโทรไปโดยเนาะนั่นก็ขอเดินเจิญเด้อก็จะถ่ายทอดเสียงไปจนจบรายการนะในวันพุธนี้นะไผที่ว่าไม่ได้มาก็พี่ยังอยู่ทั้งบ้านทั้งจองฟังก็ได้นะอันนี้ก็เป็นรายการแหลกที่จะมีมาคือ3ถาเลิน4กันเนาะตาอันตุงดำนุจบจากงานนี้แล้วก็เดินหน้าก็14กุมภาพันธ์นะก็การทำบุญนี่มันจะการว่าไปเลไล่กันภายในศาสนาญาติโยมทั้งหลายแล้วแต่เจตนาศรัทธาแต่เพิ่นก็มาอยู่ติ๊กอย่างนะบอกเอิ้นเชิญชวนบอกบุญเพิ่นมาให้ก็ดีไม่ก็เป็นหยังจะว่าไปเลไล่เพิ่นนะก็แล้วแต่เพิ่นจะทำบุญอย่างกระดิ่งก็เด้งก็นะเก้าอี้ก็หรือว่าผับป่าดอกไม้ก็เนี่ยก็แล้วแต่14กุมภาพันธ์ก็ต้านผับป่าดอกไม้ต้านเก้าอี้แล้วก็แฮมกัมก็มีนาก็เปิ้นจัดต้านโลมหมดละนะโลมยอด ต้านโลมยอดก็คือเอาจะทำบุญยกยอดจัดอบรมสมโพธิพัฒนาเจดีย์นะแล้วก็อาจจะมีการสวดมนต์ตันก็อย่างเงี้ยนะแล้วก็จัดต้านองค์พระธาตุเจดีย์กันจัดร้องกันไปเลยเลี้ยวกันไปเลยนะเพราะนั้นก็ขอมีทั้ง3ถะเลินตานจอตานตุงก่อนนี้เพิ่นจะทำบุญตานจะร้องอยู่นะเพิ่นจะตานตุงตานหมอตานไหตานใหม่ตานคาก่อนเนาะตานจอตานตุงก่อนแต่เดี๋ยวนี้ก็จะเอาอย่างนั้นนะจะตานจอตานตุงตานใหม่ตานคาตานตุงก่อนแล้วก็จะมีสวดเบิกอย่างเอาปล่อยหลวงไข่ตาผัดเจ้าก็เนี่ยโกนเขาติบก็เนี่ยมันจะมีเป็นอย่างนี้เนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอันนี้ก็ไก่เวลาเนอะศรัทธาญาติโยมเหลือเวลาตั้ง5 นาทีแต่ขอไว้สานะครับเนอะครูบาอาจารย์เข้าสู่มณฑลพิธีบุญศาลาเราจะได้ทำกิจกรรมทำวัดสวดมนต์ด้วยกันพระสงฆ์องค์สัมมาเนรศรัทธาเราได้อยู่ทั้งลุมทั้งลางก็เจิญเนอะถ้าขึ้นมานะจะนั่งเก้าอี้ก็ได้นะลงเนอะนางเก้าอี้ทำวัดสวดมนต์รวมกันแล้วก็พี่น้องตั้งบ้านตั้งจองโดยจะทำวัดสวดมนต์รวมกันก็เจิญท่านมหาเนอะนิมนต์นะครับเนี่ยท่านมหาเดี๋ยวจะได้มาเป็นกูในการสวดมนต์เพราะว่าตุลุงนี่มันเดิมมันขี่สลัมสวดมนต์ก็นี่ซ้ายพระเข้ามาเนี่ยขอบคุณนะโยมเนอะที่เป็นรวมกันฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองนะฟังนำฟังทำกันไปพวกนี้ก็มีอยู่วันคำพวกนี้ก็ภาคสนามเนอะพวกนี้ก็เป็นภาคสนามกันไปต้องขอบคุณทางทีมงานวัดไฟหินเนอะโดยการนำของตุปิหนุ่มลูกเนนแล้วก็ตังคารวะญาติโยมที่เปิ้นได้มาถ่ายทำแต่ตึงภาพตึงเสียงในครั้งนี้นะโอ้เดี๋ยวกันเนอะเจริญปอนโยมแม่ขาเจ้าทุลุงแม่อยู่ไหนแม่ขาแม่ย่อยจานแม่ย่อยแม่ขาที่ติดเตียงโอ้แม่ทายังพูดถึงอยู่น่าโต้งไปหาแม่ทาอยู่แม่ทาสบายดีเนาะเจ้ามาโทรประจานมันคันมือมันบอกโว้ยมัน80 ปลายแล้วทุลุง84 85ละโอ้ดีกะ85แล้วโอ้โคตรมากกว่าดีอยู่85 ปีแล้วเนาะโอ้ขอบคุณนะแม่เด้อแม่ทาเนาะอยู่แม่ยายแม่หย่อยสันทรายเนาะขอบุญกำบุญจูบุญหักษาเด้อพวกก็สืบชะตาด้วยกันเด้อถือได้อยู่ห่าง80 ปลายแล้วตัวลูกไปไหนกันมาได้ก็
ก็เอาวิดีโอเป็นกู ยังพูดถึงอยู่เหรอ แม่น่ะเอาวิดีโอเป็นกูกันเด้อลงเด้อ 84 85เข้ามานี่ล่ะ โอ้ลอยซาวเด้อลอยซาว มันจะถึงว่าทุลุง ก็ ไม่แต่เจ้ากำลังใจทุลุงเนอะ โอ้ขอบคุณแม่เนอะแม่ทาเนอะ เจ้า ก็มันจะมีกับแม่ทานะหลวงมันมีหลายคุณแหละที่เปิ้นอย่างอี้นะมันเป็นอย่างอี้เป็นธรรมดา ฟังอยู่เนอะ โอ้น้องเบลวะ ฟังอยู่ครับเอาเสียงทุลุงออกตู้ใหญ่เลยตอนนี้ โอ้ดีกะปรับ น้อง รี เบล เวิร์บขึ้นนิดหน่อย เดี๋ยวนี้นะ พวกก็ฟังกันแถมเนาะคืนนี้ก็ฟังครูบาดอยวันนี้ก็ตุลุงดอยเพิ่นจะออกรายการเนอะวันนี้วันจันทร์น่ะเนาะเดี๋ยวรอสักกัมครูบาอาจารย์ไปกันล่างกะเกมกันเนี่ยเจริญพระพุทธมนต์ด้วยนะขอบคุณทีมงานที่เปิดมาแปลงกระโจมสืบชะตานะโอ้ครบชุดเลยเนี่ยนี่ชุดใหญ่เนอะอันนี้นะแต่จะได้สืบชะตาเจ้าภาพใหญ่ด้วยวันพุธแล้วก็พร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมต่างหลายด้วยนะที่มาโลมสืบโพราชตาที่จะมีขึ้นในวันพุธนี้เนาะการภัยไม่ได้มาก็อย่างตุลุงวานนั่นเนาะอย่างครูบาวัดพระบาทอุดมเนาะ ท่านพระครูเปิ้นก็สืบชะตาออนไลน์นะอย่างว่านั้นก็พระอาจารย์เน้นหลัก สืบชะตาบ้านของยายพร ตุลุงก็ลำดับอันเสาเฮิรนเนี่ยยายพรด้วยตอนนี้ก็นิมนต์นะครับเด้อขอไหวสาเอามาทำสายหนึ่งตอนใดจ้าเจริญปอนราชการเจ้าโยมอยู่ตั้งใด3 โมงเมื่อคืนวันผูกใครจะออกออกด้วยกันนี่กะพระครูเพิ่นได้ออกก่อนอาจารย์พระครูออกก่อนท่านออกก่อนกะท่านพระครูออกก่อนกะตุลุงก็ออกกำลุนเลยมาหาเขาไม่ฟังหรอว่านั่นฟังหมด3 โมงอ่ะแม่อยู่ไหน2 โมงไปอย่า3 โมงอ่ะแม่ฟองกะม่อนดิแม่อยู่ไหนฮะแม่อยู่ไหนอยู่หนองแยงแม่กะฟังทั้งวันแต่ว่าฟังวันค่ำแล้วแม่บ่โทรนะโทรมาพ่อก็ได้แล้วโทรได้ก็โทรรถมากะเด้อมันไปเยี่ยวมีให้ไปส่งอ่ะครับไปได้วัดไว้เห็นอ่ะเป็นยังคะแนนว่าฟังกันก่อนแล้วหั่นน่ะเด้อผู้เพิ่นได้ถ่ายทอดอยู่น้องแยงเนาะน้องแยงเจ้าสันนะเมงก็มาเด้อสันนะเมงนะเป็นกำลังใจเด้อนะพ่อโหขอบคุณขอบคุณหลายๆแม่จันดีเขาก้ายนะ พี่น้องทางสันนะเมงเจ้าก็มากันเจริญปอนว่าฉาครับลุงปคนปคณปคนมาแล้วพี่นั้นปูคาเหนอแสนกำแป้งเนาะครับผมเสียงดังฟังชัดเลยโอ้ดีกะโถนักมวยเก่าด้วยเนี่ย ปคนนี่เป็นพิษนักมวยเก่าโอ้โหเรียกไปสวดแล้วเนาะก็ได้กล้องดังแล้วเสียงอายันอันกล้องดังแล้วจะเริ่มทำจังหวัดสวดมนต์แล้วเนาะหลายก็ทุกก็ทุกเจ้าก็มีนี่4-5 ตุนครูบา40,000เขาเรียกอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเขาตุลุงเขาเนี่ย5-6 ตุนเนี่ยวันนี้มันเจ้าอยู่แล้วก็เพิ่นจะพวกนี้30 ตุนนะผู้สืบชะตาด้วยกันเด้อครับผมขอบคุณเด้อปคนพี่นานครับผมเจ้าพี่ปีใหม่เลยนะโอ้ขอบคุณสาธุนะแต่ว่าอาจารย์พระครูเพิ่นพร้อมปรากฏจะโกใหม่นะตุลุงก็หับสายไปเลยเจริญปอนติดแล้วเจริญปอนน้ำสายเนาะติดแล้วแม่อยู่ไหนเจริญปอนโอ้เสียดายโอกาสเจริญปอนเปิ้นก็เดียวรอสักกัมเนาะครูบาอาจารย์ไปกำลังกะเกมกันแต่ว่าเปิ้นพร้อมมันก็จะโกใหม่ถ้าไปแต่โทรมาตอนนี้ก็โทรเพื่อว่าเมื่อวิดีโอมันดักมันเงียบได้ก็เดียวสักกัมนี่ก็ท่านพระครูเขาเปิ้นก็จะได้เริ่มทำวัดสวดมนต์กันตุลุงก็จะได้ไปแต่งตัวนี่นะสะดองคลองผ่าทำวัดสวดมนต์รวมกันไม่ลงเขาก็อยู่ทั้งบ้านก่อนสวดมนต์ด้วยกันสวดมนต์ทำวัดด้วยกันเจริญพระพุทธมนต์นะเพื่อความพิสิริเป็นมังกรเป็นมงคลนี่แม่ถามว่าพวกเจ้าไผออกก่อนท่านพระครูเนอะท่านพระครูเพิ่นก็จะออกรายการก่อนเพราะว่า อาจจะได้ชี้แจงแถลงไขเนาะลำดับการ
กันต่อไปนะตุลุงเขาก็พักสนามนี่ครับอันตุปีมหาเนาะ เจริญปอนไหวสาธุลุงอันคือละอ่อนโอนไปแล้วเนอร์ฮะละอ่อนโอนไปแล้วเนอร์ของแม่มอนนะโอ้แม่อามอนเนาะเจ้าโอนไปแล้ว200เนอร์เอาบำรุงอย่างก็ได้เนอร์ดูลุงเนอร์โอ้อากะโอ้ขอบคุณแม่อามอนเนาะเจ้าโอ้สาธุโอ้แม่อามอนนี่เปิ้นอยู่ท่าดอยขังบ่เนอะของปนันปั้นนี่ก็ค่อยประการพุกเนอะปนันปั้นน่ะโอ้ลูกเปิ้นเป็นพระครูก่อนผู้ค่อยประกาศก็ต้องขอบคุณครับพี่น้องศรัทธาพระเจ้าห้อมอันใดก่อนแล้วแต่นะอันนี้ก็ออนไลน์มาก็ได้เนอะที่ท่านมาหาเพิ่นได้ประกาศอันนั้นไปนะอันเลขบัญชีวัดไม่ใช่วัดนะกองทุนพระศรีสองเมืองนะไปจดไว้หรือยังเนี่ยอัน020นี่นะเดี๋ยวตัวลุงจะวามกั้มเนี่ยศรัทธาเนี่ยเก็บปากกาไว้เด้อแต่ว่าอย่าทำบุญนะต้องว่าโอนนะคนนั้นคนนี้เต็กมานี่นะบัญชีชื่อบัญชีกองทุนพระศรีสองเมืองเนี่ยเลขบัญชีก็คือ020-057-195-524อันนี้ท่านมหาเปิ่นประกาศจะละตุลุงประกาศมั้งเนาะธนาคารธกส.สาขาเวงป่าเป้าเนอะ020-057-195-524แน่อันนี้นะ524เล็กจะงามเจริญปอนเจริญปอนแม่อยู่ไหนแม่อยู่เมืองบ้านเนี่ยเมืองบ้านหลวงเหนือเมืองเลนนะเมืองเลนเนี่ยเนาะบ้านหลวงเหนือเจ้าโอ้ลงเหนือโอ้ครูบาซีเหมือนไปก็อยู่ลงเหนือแล้วลื่อพี่น้องลื่อเนาะลงเหนือลงใต้อันแม่อยู่ลงเหนือฟังชัดเจนนี่เนาะสักดีเจ้าดีกะแม่จะได้นั่งไว้วิทยุอันนั้นกะเอาพระเจ้ามาไว้ตรงนาก็ได้เด้อพระพุทธรูปแล้วก็แม่ก็เอาสืบชะตาไปในโตนะขอบคุณแม่เด้อเจ้าก็ฟังต่อกันเขาทั้งหมด2-3 โมงมาละ4 โมงมาละฟังไปติ๊กผู้สัมถ่ายทอดวันคำเด้อเจ้ากับโมง2 โมงตุลุงช่างพ่อครูอันนั้นออกแม่ก็ต้องตุลุงทองแม่นตุลุงทองออกแม่ฟังจ้ะผู้ก็ฟังดำเด้อแม่เด้อก็คือเจ้าลงเหนือฮะโอ้ครูบาเปิ้นอยู่ลงไต่ครูบาเปิ้นอยู่ลงไต่นะครูบาสีหมื่นนะแม่ก็เดี๋ยวได้ครูบาได้เทศใหม่ทำบุญกันเด้อขอไหว้ศาครูบาสีหมื่นนะครับเนาะตัวลุงจะได้ไปแปลงผ่าเดี๋ยวครูบาลองเทศใหม่ลอยๆนะไหว้ศาครับผมเปิดไม้ลอยครับเปิดไม้ลอยครับเปิดไม้ลอยกรรมเจริญปอนมาจากการเจ้ายายพรได้เลยครับครับ1 2 3 4โอ้เสียงดังขนาดเลยนี่ลุงเอาก่อนก็ได้เช็คสัญญาณตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะได้ทำวัดสวดมนต์ในการได้มาจำวัดติมอนพระศรีสองเมืองตอนนี้เวลา6:06 นาทีในบุญมนต์พระศรีสองเมืองนี้ก็มีท่านพระครูอภิวัตรพระนวิกรมตุลุงยองอาตมาภาพครูบาสีหมื่นและพระสงฆ์องค์เจ้าอาจารย์มหาสมชาติรวมตู้เจ้าก็เดี๋ยวนี้ก็5 ตนเนาะ5-6 ตน6 ตนลูกเนนแห่มตน1วัดฝ่ายหินซึ่งตอนนี้ก็กำลังเตรียมที่จะสวดมนต์สวดธรรมจักรซึ่งก็จะได้เป็นมงคลแก่ศรัทธาญาติโยมที่ฟังทางบ้านทางจองในวันนี้ก็บนพระศาลาพระศรีสองเมืองนี้ก็ตั้งกระโจมเครื่องสืบชะตา
เป็นที่เรียบร้อยพร้อมบายสีนะพรุ่งนี้จะได้สวดเจริญพุทธมนต์สืบชะตาให้แก่ญาติโยมที่เปิดเป็นเจ้าภาพเจ้าฟ้าปันลมได้เป็นบังกละเป็นสิริมงคลให้แก่ท่านเจ้าภาพและศรัทธาญาติโยมต่างหลายในวันพรุ่งนี้วันที่11 มกราคมพุทธศักราช 2565ถือว่าวันพรุ่งนี้ก็ศรัทธาญาติโยมที่มาได้เนาะเจริญพรเด้อมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันท่านใดที่อยู่ทั้งบ้านก็รอฟังวิทยุทางสถานีวิทยุของวัดฝ่ายหินวันนี้ก็ต้องขอบคุณโมทนาที่ได้ออนแอร์ออกไปทางเชียงใหม่ทั่วเชียงใหม่เนาะค่ำคืนนี้อาตมาภาพครูบาศรีหมื่นก็จะได้นำทำวัดสวดมนต์แล้วก็จะนำสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรก็เพราะเป็นบังกละให้กับเขาตั้งหลายหลังจากนั้นก็จะได้ร่วมกันร่วมกันนั่งสมาธิภาวนาเพื่อแผ่บุญแผ่กุศลให้ยังสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วก็เจ้าตีเจ้าตาลูกเทวดาที่เป็นปุพพคาสายังม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ซึ่งเฮาทั้งหลายก็ได้รู้ว่างานนี้ก็เป็นงานที่เฮาต้องร่วมแรงร่วมใจกันสืบสานโดยอนุรักษ์โดยเนาะจากนั้นในเวลานี้ได้ขอเวลาเงี่ยมสักหน่อยตอนนี้18:09 นาทีเนาะคงจะได้เวลาอันตีเป็นมงคลแล้วกราบประหลัดนานิมนต์พระเดชพระคุณท่านพระครูอภิวัตรพัฒนวิกรมได้เป็นผู้นำเฮาท่านทั้งหลายจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยซึ่งจะได้เป็นสิริมงคลแก่เฮาท่านทั้งหลายตัวศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองเจิญท่านทั้งหลายพนมมือเด้อตอนนี้ท่านพระครูอภิวัตรพัฒนวิกรมได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยตอนนี้ก็จุดเทียนแล้วก็จุดธูปศรัทธาญาติโยมฟังทางบ้านท่านใดที่ได้ชมทางอาจจะเป็นทางไลฟ์สดก็สามารถได้เห็นเป็นรูปภาพเนาะในการมานอนพักครั้งนี้ก็เป็นการนอนพักครั้งแรมที่มาเตรียมงานกันตัวจนสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีพบปรับภูมิทัศน์สถานที่ตัวเราละศรัทธาญาติโยมกราบเน้ศรัทธาญาติโยมไหว้พระด้วยกันเน้ออิมินาสการะนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการะนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการะนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอันดมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะคะนามะกะรันเจวะพุทธานุสตินายัญจะกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโฆปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอะภุคโตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสาลาติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติหันธมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเสพุทธวารังหันตวรตาทิคุณาภิยุตโตสุทธาภิญาณการุณาอิสมาคตโตโพเทสิโยชุชนะตังกามลังวาสุโลวันดามังตามรนังศีลาสาชินเนนทางพุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมังปัตตมานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังพุทธัสสะสามิทาโสวาพุทโธเมสามิกิสาโลพุทโธทุกขาสาคาตาจาวิตาตาจาอิตาสเมพุทธัสสะหังนิยาเทมิสาลิลันจิวิตันจิทังวันทันโตหังจาริสามิพุทธเสวสุโพธิตังทิเมสารนางอัญญังพุทโธเมสารนางวาลังเฮเตนะสัจจวะเชนะยังปุญญังปัจจุตังอิทาสาเพปิอันตรายาเมมาเองทรงตัสสะเตตัสสะกายเยนะวาจายวะเจตัสสะวาพุทเทกุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหันตัวจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะพุทเทอันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมาเสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเหติอันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเสสวากขาตตาติคุณโยกาวาเสนาไสโยโยมากะปะกะปริยัติวิโมกะเพโทธัมโมกุโลกะปัตตนาตถาธาริธาริวันธามหังตมหาลังวะละธรรมเมตตังธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมังทุติยานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังธัมมัสสะสามิราโสวาธัมโมเมสามิกิสาโลธัมโมทุกขาสาคาตาจาวิตาตาจาอิตาสเมธัมมัสสะหังนิยาเทมิสาลิลันจิวิตันจิทังทันโตหังจาริสามิธัมมาเสวสุธรรมตัง
นาติเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวาลังเกเตนะสัจจวะเชนะวันตยันสาธุสาสเนธัมมังเมวันธัมมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเองทรงตัสสะเตตัสสะกายเนวาจายวะเจตสาวาธัมเมกุกมังปะกตังมะยายังธัมโมปริกานันตัวจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเมหันธรรมยังสังขานุสตินายังกโรมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัตตปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปังหุนายโยทักขินายโยอัญชลิการณิโยนุตตารังปุญญาเกตังโลกัสสาติหันธรรมยังสังขาภิกิติงกโลมาเสสัทธรรมโชสุปฏิปฏิคุณาติยุโตโยตาปิโทอริยปุคลาสังฆเสโทศีลาติธรรมะปวาลาสยกายจิตโตวันธามหังตมะลิยานาคานังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินังสารนังเกมมุตตมังตติยานุสติทานังวันธามิตังสิเรนะหังสังฆาสาสามิดาโสวาสังโฆเมสามิกิสาโลสังโฆดุกาสาคาตาจาวิตาตาจานิตาสะเมสังฆาสังนิยาเตเมสาลิยันติวิตันติตังทันโตอังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังนาติเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวาลังเอเตนะสัจจวะเชนะวันตายังสาธุสาสเนสังฆังเมวันธัมมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิตาสัพเพปิอันตรายาเมมาเองทรงตัสสะเตตัสสะกายเนวาจายวะเจตัสสะวาสังเกกุกมังปะกตังมะยายังสังโฆปริกานันตัวจยันตังกาลันตะเลสังไว้ตุงวะสังเคหันธรรมยังอติตาปัจเจเวกนาปะทังปนามาเสอาชามายาปัจเจเวกิตาวายังจิวารังปาริพุตังตังยาวะเทวาสิตาสาปฏิคาตายาอุณหาสาปฏิคาตายาทางสามากาสวัตตาปัสสิลิงสัพพะสัมผัสสานังปฏิคาตายายาวะเทวังหิริโกปินาปฏิชารานาทางอาชามายาปัจเจเวกิตาวาโยปินทาปโตปริพุตโตโสเนวตาวายานามตายานามันดานานายาวิปุสนายายาวะเทวาอิมัสสกายสติติยายาวิงโสปาลติยาพระมาจาริยาโนกายาอิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคาเมนะวันจะเวทานังนาอุปาเทสามิยาตาลาจะเมภวิสติอนาวาชตาจะพาสุวิหาโลจาติ
อาชามายาปัจจเวกิตาวายังเสนาสนังปริพุตังตังยาวะเทวสิตาสะปฏิกาตายาโอนาสะปฏิกาตายาทางสมากาสวัตตาปัสสิลิงสัพพสัมปัสสานังปฏิกาตายายาวะเทวาอุโตปะเลสยาวิโนทานังปฏิชาลานาลามัทธังอาชามายาปัจจเวกิตาวาโยกิลานาปัจจยเปชชาปลิกาโลปริพุตโตโสยาวะเทวาอุปานานังวยาปาริกานังเวทานานังปฏิกาตายาอาปยาปัจฉาปรมาตายาติอันดามยังอุดิสนาติตานากาทโยปนามาเสอิมินาปุญญากาเมนาอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริโยปกาลาจามาตาปิตาจยาตากาสุลิโยจันทิมาราชาคุณวันตานราปิจาพระมมาราชอินทาจาโลกาปลาจเทวตายาโมมิตามนุสาตามัจจตาวิริกาปิจาสาเปสัตตาสุกิหุนโตปุญญานิปรกานิเมสุขังจังจีวิตันเทนโตกิปังปาเทตโตมาตังอิมินาปุญญากาเมนาอิมินาอุดิเสนาจาขีปังสุลเพเจวาตันุปาราธาเชทานังเยสันตาเนนาธรรมายาวานิปานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายะตาชาโตภเวภเวโอโชติตังสติปัญญาสังเลโกวริยามินามาลาลาปันตุโนกาสังกาตุนจาวิริยสุเมโพตาทิปาวโรนาโตตัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปเจกาพุทโธจาสังโฆนาโตตโลมะมังเอโสธรรมานุภาเวนามาโลกาสังลาพันตุมาต่อไปจะได้สวดธรรมจักรปฐมสูตรเนิ่นนะเชิญท่านทั้งหลายได้ตั้งน้อมจิตน้อมใจนะสวดธรรมจักรตัวพร้อมเพรียงกันเนิ่นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังนังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปินังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิเอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะปาลานาสียังวิงอาราติอิสิปัตตาเนมิตากายเยวะกาวะปัญจวิกิเยภิกขุอามันเตสิเทเวเมกิกาเวอามันตาปปาจิเตนานาเสวิตาปาโยจายังกามาสุกาลิกานุโยโกงอิโนกัมโมปุตุชานิโกลิโยอนาตาสันนิโตโยจายังอัตตกิลามาธานุโยโคตุโกอานาลิโยอนาตาสันนิโตเอเตเตปิกาเวอุปโปอันเตมัจจิมาปฏิปตาตตาคเตนะอาภิสัมพุทธจักขุกาลานิยานากาลานิอุปสัมมายาอาภิญญายาสัมโพธายานิปานายาวัตันติ
สาวิกาเวมัจจิมาปฏิปตาตถาคตินาอาภิสัมพุทธาจักขุกาลานิยานากาลานิอุปสัมมายาอาปิญญายาสัมโพธายายาสังวัตติอายาเมวะอาริโยอัตตังคิโกมะโกทิฏฐังสัมมาทิฏฐิสัมมากัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโกสาชิมาปฏิปตาตถาคตินาอาภิสัมพุทธาจักขุกาลานิยานากาลานิอุปสัมมายาอาปิญญายาสัมโพธายานิปานายาสังวัตติโกปานาภิกาเวทุกังอาริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามาลานัมปิทุกังโสกาปาลิเตวะทุกขโทมานัสสะทิทุกขาปิเยหิสัมปโยโกปิเยหิวิปโยโกทุกโกยัมปิฉังนาลาปฏิตัมปิทุกังสังคิเตนะปัจจุปทานากันตาทุกขาอิตังโกปันนาทุกขสมุทัยโยอาริยสัจจังยายังตัณหาโพโนภาวิกาตันทาระคาตาตาราตาลาทีนันทินิเสยติตังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิตังโกปันนาภิกขเวทุกขานิโรโตอาริยาโยตัสสะเยวะตัณหายาอาเสสาวิลาคานิโรโตจักโคปานินิสาโกมุติอานาลายโยอิทังโกปันนาทุกขานิโรธกามินีปฏิปตาอาลิยสัจจังอายาเมวะอาลิโยอัตตังกิโกมะโกเสยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมากัปโปวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิตังทุกขังอาลิยสัจจันติเมภิกขเวบุเพนาโนนาสุเตโสตัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกตังโกทางโลกังอาลิยสัจจังปาลินเยยันติเมภิกขเวบุเพอานาโนสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาชาอุตตปาติอาโลโกตัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติโกอุตตปาติตังโกปานิตังทุกขังอาลิยสัจจังปาลิยันติเมภิกขเวบุเพอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติอุทังทุกขสมุทัยโยอาลิยสัจจันติเมกเวบุเพอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิตังทุกขาอุตตโยอาริยสังปะหานันตัปติอาพันติเมภิกขเวบุเพอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติวิชาอุตตปาติอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิตังทุกขสมุทัยโยอาริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวบุเพอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณัง
ปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติอีทังทุกขานิโลโตอาลิยสัจจันติเมภิกขเวบุเปอานาโนสุเตสุตามเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโคปานิทังทุกขานิโรโตอาลิยสัจจันติกาตพันติเมภิกขเวบุเปอานาโนสุเตสุตามเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโคปานิตังทุกขานิโลโตอาลิยสัจจันชาจิกันติเมภิกขเวบุเปอานาโนสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุตตญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติอีทังทุกขานิโลทกามินิปฏิปตาอาลิยสัจจันติเมภิกขเวบุเปอานาโนสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิตังทุกขานิโลทกามินิปฏิปตาอาลิยสัจจังภาเวติเมภิกขเวบุเปอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโรโกอุตตปาติตังโขปานิตังทุกขานิโตทกามินิปฏิปตาอาลิยสัจจังภาวันติเมบุเปอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติยาวากีวันจเมภิกขเวเมสุจตุสุอาริยสัจจิสุเอวันติปัลวิทังทวาทัสสากาลังยาตาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุตังอาหุสีเทวตาตาหังภาวะภิกขเวทวาทิสัทเทวะเกโลเกสัมมาลาเกสัพพะมะเกสัสสะพระมานิยาปัจฉายาสเทวมนุสสายาอนุตตาลังสัมมาสัมพุติงอภิสัมพุตโตปัญญาจัสสิเตยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอาลิยสัจเจสุเอวันติปาริวัตังทวทัสสะกาลังยะตาภูตังญาณทัสสะนังสุวิสุทังอาหุสีอาถาหังวิกเวสัตเทวะเตโลเกสัมมาราเกสัพพะมะเกสัสสะมานาพระมานิยาปัจฉายาสเทวมนุสสายาตาลังสัมมาสัมพุติงอภิสัมพุตโตปัญจัญญาสิงญาณัญจาปันนาเตทัสสนาอุปปาทิอุอากุปามิวิมุตติอายามันติมาชาตินาติธานิปุณปะโวติอิธามโวจะปะกาวะอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุปะกาวะโตปาจิตังอาภินันทุงนาอามิอิมัสสมินจาปนาเวเลยะกัสสามิงพานามันเนนะปัญญาวิราชังวิตามาลังธรรมจักขุงอุตตปาติยังกินจิสมุตายะตัมมังสัพพันตังนิโรธามันติอิเตจะปะกาวตาจัตมาจักเกภูมาเทวานังสัตตามนุสสาเวสุงเอตัมภะกวันตาปาลานาสิยังอิสิปัตตาเนมิตากายเยอนุตตาลังธรรมจักกังวาวติตังอาปฏิวัตติยังสัมมาเนนะวาพระมาเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมุนานะโลกัสสมินติภูมานังเทวานังสัตตังตุตัวจตุมา
มาลาจิกาเทวาสัตตามนุสาเวสุงจาตุมาลาจิกานังเทวานังสัตตังสุตตวงตาวาติงสาเทวาสัตตามนุสาเวสุงตาวาติงสานังเทวานังสัตตังสุตตวยามาเทวาสัตตามนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตตัวดุสิตาเทวาสัตตามนุสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัตตังสุตตัวนิมานารติเทวาสัตตามนุสาเวสุงนิมานารตินังเทวานังสัตตังสุตตัวปารานิมิตาวาสัตตวัตติเทวาสัตตามนุสาเวสุงปารานิมิตาวาสาวัตตินังเทวานังสัตตังสุตตัวพระมากายิกาเทวาสัตตามนุสาเวสุงกัมภกวตาปาราณสียังอิสิปัตตาเนมิตากายเยอนุตตาลังธัมมจักขังปวัตติตังยังสามาเนนะวาพระมาเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมุนาวานะเกนะจิกะกัสสมินติอิติหะเตนะกันเนนะเตนะโมหุเตนะยาวาพระมาโลกัสสโตอาภูคันจิอายัญจาติโลกาตตุสังกาปิสังกาปิสัมภเวทีอปามาโนจาโอลาโลโอปัสโสโลเกปัตุลาหูสีอิอาติกามเมวะเทวานังเทวานุภาวานังอัตตะโกภะคะวะอุตตานังอุตตาเนสิวัตตะโปโกตัญโยอัญญาสิวัตตะโปโกตัญโยติโกอิติหังอายาสามาโตโกยันตาอัญญาโกตัญโยเทวานามังอาหุสิติมหาการุณิโกนาโตหิตายาสัพปานินางปุเรตัวปาระมิสัพปะโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะวะเจนะอุนตุเตจยะมังกะลังชยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจัยโยโหหิจยัญชุชยะเลอาปาลังจิตาปาลังเกสิเสปตาวิปุกะเลอาภิเสเกสัพพุทธานาคัปปะโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุโหติตังสุกโนสุโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปาทักกินังกายกัมมังวาจากัมมังปาทักกินังปาทักกินังกัมมังปานิติเตปาทักกินาปาทักกินานิกาตัวนาลาปตเตปาทักกิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะนุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตอโรคายาปะระมาลาปะสันตุติปะระมังทานังสัสสะปะระมายาตินิพพานังปะละมังสุขังต่อไปเชิญท่านทั้งหลายนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลยังตนตัวเฮาท่านทั้งหลายและเพื่อเป็นบุญกุศลแผ่บุญแผ่กุศลไปให้ยังสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้าตีเจ้าทานเจ้ากรรมนายเวรเทบุตรเทวดาลูกเทวดาเจ้าตีเจ้าตางตีปกปักรักษายังหม่อนพระศรีสองเมืองโดยนางแก้วที่นี่ให้ท่านทั้งหลายได้มารับผลบุญอานิสงส์แห่งการสวดมนต์ไหว้พระในค่ำคืนนี้เชิญท่านทั้งหลายปฏิบัติเป็นเวลาชั่วขณะหนึ่งเน้อเชิญนิมนต์ครับ
สาธุพอสมควรแก่เวลาเนอต่อไปเราจะกวดกำหยัดน้ำอีตังเนออิตังตานะกัมมังเนปานาปัจจายโยโหตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังปานาปัจจายโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังเนปานาจายโยโหตุโนนิจังยังกินเจโกสาลังกาตาปังกัมมังสาเปกะเตกะตังปุญญังโนโมตันโตโสนันโตพนโตเยเตวะอาสามิงทาเนอาติกาตาติกายุกาสัตตาหุนตุสัพพะนังสุขีอัตตานังปาลิหะลันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุตุกะปะมุนจันตุสัพเพสุกิตังอุนตุตุกะปะมุนจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตังอุนตุตุกะปะมุนจันตุสัพเพปิสายักขะสัพเพเปตาสุกิตังอุนตุตุกะปะมุนจันตุสัพเพนักขัตตาสุกิตังอุนตุตุกะปะมุนจันตุสัพเพเทวาตาหุนตุตุกะปะมุนจันตุสัพจาริโยปัจจายาสุขิตาหุนตุตุกะปะมุนจันตุสัพพสัมปัตนางจามิจันตุโวมันตาหลวงเนอวันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามันทาเมปันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามันทาเมปันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามันทาเมปันเตวันตามิกรุชายาจาริเยสัพพังเมโตสังฆามันทาเมปันเตวันดามิมัตตานังตาปังเมโตสังฆามันตาเมปันเตวันดามิอาลาเมปัตตาสีมายังพังเมโตสังฆามันตาเมปันเตวันดามิเจติยังสัพพังสัพพตาเนโสปฏิติตาสาลิหาโพธิงพุทธะโลปังสักกาลังสัทธานาคะโลเกเทวะโลเกพระมะโลเกชัมพูติเปลังกาสาลีลาตาตุโยเกสาตาตุโยอาลาหันตาตาตุโยเจติยังกันทากุติงลาสิติสาเสตัมวะกันเดสะเปสังปาตเจติยังอาหังวันธามิสัพพะโสน้อมวันธามาทิละเนอวันตามิพันเตสัพพังอาปาลาทังคัมมาทะเมปันเตมะยากาตังปุญญังสามินาทิตาพังสามินาบุญยังไม่ห่างตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิลำดับต่อไปจะยกไมค์ให้ครูบาอาจารย์เน้อในช่วงนี้ก็ทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วนิมนต์อาจารย์บรรยงนะครับผมตอนนี้ นิมนต์ครูบาอาจารย์ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะแล้วก็เดี๋ยวจัดรายการถึง2 ทุ่มก็จะได้ยกเวลาไปให้หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินซึ่งหลวงพ่อจะจัดรายการอยู่ที่วัดพระธาตุม่อนจอมพ่อตอนนี้เวลา18 นาฬิกากับ
49 นาที6 โมงกับ49 นาทีก็เดียวท่านชัยวัฒน์กับท่านสมชาติก็แบ่งเวลากันก็ถึง2 ทุ่มเราก็จะได้ปิดเครื่องเสียงปิดไมค์พักกันแล้วก็วันพวกนี้ก็รายการที่จะได้จัดได้ทำก็วันพวกเราก็ทำวัดเจ้าเหมือนเดิมทำวัดเจ้าเวลาตี 5เนาะศรัทธาญาติโยมส่วนเวลาตี 3ถึงตี 4นี่ก็เป็นรายการปกติตี 5นี่ก็ทำวัดเจ้าไปจนถึงเวลา6 โมงแล้วก็6 โมงถึง7 โมงนี่ก็จะได้นิมนต์ท่านสาธิตเปิ้นจัดรายการของเปิ้นปกติช่วง4 โมงถึง5 โมงก็รายการท่านสาธิตเปิ้นก็จัดปกติวันพุธครูบาอาจารย์ในงานนี้เขาก็จะเริ่ม7 โมงปุ่นเนาะสำหรับการถ่ายทอดในงานวันพุธนี้ซึ่งวันพุธนี้ก็จะมีศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมบุญบางส่วนแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่นิมนต์มาร่วมแถมบางส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นการสวดเป็น2 ภาคภาคกลางธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแล้วก็สวดเมืองเฮานี่ก็เป็นสวดสืบชะตาเพราะว่าตั้งใต้พวกนี้เปิ้นมาได้สวดสืบชะตาเหมือนเฮาอย่างเหมือนตุเจ้าตั้งเมืองตั้งเหนือเฮาทำบุญอายุนี่เปิ้นส่วนใหญ่เปิ้นจะสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรวันพวกนี้ก็เชิญชวนศรัทธาญาติโยมเฮาได้มาร่วมกันก็ที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้ประชาสัมพันธ์ไปตะกี้ก็บางข้อมูลที่ครบถ้วนมีโยมเปิ้นก็โทรเข้ามาบางทีก็บ่ได้แจ้งไปครบก็ต้องขออภัยยังเด้งหรือว่ากระดิ่งเนี่ยก็มีญาติโยมเปิ้นโทรมาหลายท่านบางท่านก็รอฟังในรายการบางท่านก็ญาติเปิ้นฟังอยู่อย่างนี้ก็มีจะได้นั้นก็ถ้าว่าวันพุธถ้าเข้ารายการก็จะได้ให้ฟังแถมกรรมเนาะกำหนดการในวันพุธนี้ก็การถ่ายทอดทางสถานีก็จะได้จัดตั้งแต่7 โมงไปอันนี้ภาคสนามแต่ว่ารายการที่ญาติโยมจะได้ฟังก็ฟังตั้งแต่ตี 3ไปนั่นนะอาตมาก็เข้าเหมือนเดิมตี 3ถึงตี 4ตี 4ถึงตี 5ก็ท่านสาธิตเปิ้นก็เข้ารายการของเปิ้นเหมือนเดิมแล้วก็5 โมงเขาก็ถ่ายทอดทำวัด1 ชั่วโมงแล้วก็6 โมงถึง7 โมงก็ท่านสาธิตเปิ้นก็เข้ารายการของเปิ้นเหมือนเดิมเพราะว่าเขาเว้นจังหวะให้ได้พักเวลา7 โมงอันนี้ก็นิมนต์ครูบาอาจารย์สลับซับเปลี่ยนกันก็นิมนต์ท่านมหาสมชาติก่อนก็ได้เนาะ7 โมงถึง8 โมงทีนี้หลังจากนั้นไป8 โมงไปแล้วก็นิมนต์ท่านชัยวัฒน์ได้ทำหน้าที่ช่วงที่เฮาอยู่ภาคสนามนี่ก็พยายามให้ความสำคัญกับผู้ที่มาในงานนั้นนักที่สุดแต่ถ้าเฮาบ่ได้จัดรายการภาคสนามพอสถานการณ์คนบ่ค่อยมีเฮาก็เปิดสายได้บ่ใช่ว่าภาคสนามคนมาอดเฮาไปหนัวกับหมู่ที่อยู่ในวิทยุก็บ่ใช่หมายถึงว่าบ่ให้ความสำคัญกับผู้ฟังนะก็คือให้ความสำคัญอยู่ผู้ฟังทุกคนนี่มีความสำคัญเหมือนกันหมดแต่ถ้าเฮาจัดภาคสนามนี่เฮาก็ควรจะให้ความสำคัญกับผู้ที่มานั่น
ทั้งพระสงฆ์และศรัทธาญาติโยมถ้าพระสงฆ์มาเขาก็สังเกตสังกาบอกกองหันตนนั่นมาตนนี่มาเขาก็ทักทายนิมนต์เปิ้นอะไรพักผ่อนตามอัธยาศัยหันญาติโยมคนไหนท่านใดที่เขาพอจะหู้จักก็เขาก็ตักไปท่านชัยวัฒน์นี่เปิ้นก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีอยู่ถ้าเขาพอตอนบ่ายไปแล้วคนวายไปแล้วมีภัยละกันนั้นเปิดสายได้อันที่คนมาหอมกันอดเปิ้นกำลังอย่างเขาก็มาอู้กับโทรศัพท์หมู่ที่โทรมาทางบ้านนี่ก็เอาก็หมู่ที่อยู่ในงานในเพื่อบางทีก็หายไปอย่างนี้เป็นต้นเนาะก็ศรัทธาญาติโยมเองก็เหมือนเดียวกันเวลาได้ยินพระเปิ้นอู้ในงานนี่เขาก็ดูไม่ใช่ว่าเขาจะโทรหาเปิ้นทุกเวลาเพราะบางครั้งบางทีเปิ้นกำลังกำลังลำดับพิธีกำลังจะเริ่มพิธีศรัทธาเขาก็จะโทรเวลานั้นมันก็ทำให้เสียบรรยากาศไปอันนี้ก็ขอแจ้งญาติโยมทั้งหลายแล้วก็เขาจะเริ่มกันวันพุธ9 โมงเกิง9 โมงเกิงก็ช่วงจังหวะ8 โมงถึง9 โมงเกิงนั่นก็ตุลุงหรือว่าท่านชัยวัฒน์ประกาศดำเนินรายการวันพุธนี้เขาจะมีรายการประชาสัมพันธ์เพียง2 อย่างเท่านั้นอย่างอื่นนี่เขาก็เบาๆไปก่อนอย่างอื่นบ่ต้องเอามาศูนย์เขาก็ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการทำบุญถวายทานเจ้าฟ้าเพราะว่าวันพุธเขาก็ตึงจะทานเจ้าฟ้าปันลมทานกระดิ่งทานเดงแล้วก็ศรัทธาบางท่านก็ว่าจะห่วมทานครูบาอาจารย์ที่เปิ้นสวดมนต์นะถ้าเปิ้นมาวันพุธเขาก็เปิ้นปักต้นปักอย่างเสร็จแล้วปัจจัยทั้งหมดเนี่ยเขาก็เอามารวมกันแล้วเขาก็เอาถวายครูบาอาจารย์ทุกรูปเลยที่เจริญพุทธมนต์วันพุธนี้นะฉะนั้นวันพุธนี้ญาติโยมที่ฟังทางบ้านก็ร่วมบุญกันเพียงเท่านี้ถ้าญาติโยมจะโทรมาขอฮับเก้าอี้ก็ขอเอาไว้หลังวันที่12ก็มาอ่านมันศูนย์กันเปิ้นอู้กันเรื่องเจ้าฟ้าอันนั้นก็กวนจะเอาเก้าอี้มันก็ศูนย์กันฉะนั้นญาติโยมวันพุธนี้ก็ถ้าเราจะมาร่วมเขาก็เตรียมถ้าเขาจะทำเก้าอี้เขาก็เขียนชื่อลูกบ้านมาเรียบร้อยเลยถ้าญาติโยมจะมาวันพุธเขาก็ขอให้ได้เขียนชื่อเขียนยังใส่ซองยังเรียบร้อยก็เอามายื่นเปิ้นก็จะอ่านเสร็จแล้วเปิ้นก็เอาจอมตู้อันนี้ญาติโยมบางครั้งเอามาเกิดใจได้ยินเปิ้นอู้ก็ใครหอมบ่ได้เขียนเตื้อก็ไปนั่งเขียนอยู่ที่นั่นมันก็จะทำให้คนอื่นที่เปิ้นจะได้ร่วมบุญก็ขาดตอนไปนะอันนี้ก็แจ้งญาติโยมก็วันพุธกิจกรรมก็คงจะมีเกิงวันก็คือเฉพาะฉันเพลเสร็จแล้วญาติโยมรับประทานอาหารเรียบร้อยเขาก็เลิกลากันอันนี้กิจกรรมก็คนก็คงจะบรรนักอาตมาคาดว่าพระสงฆ์นี่ก็เขาก็ตีเป็น30ส่วนญาติโยมนี่ก็กระจัดกระจายเพราะว่าเปิ้นทยอยมาแต่ว่าก็มาวันนี้ก็มาเนี่ยศรัทธาญาติโยมก็บ่ได้มาเขาก็ฟังสถานีวิทยุอยู่ที่บ้านวันพวกนี้จะเป็นการทำบุญสืบชะตาญาติโยมทุกคนเจ้าภาพตัวเจ้าภาพที่เปิ้นร่วมบุญศรัทธาญาติโยมเขาก็มีส่วนได้บุญโดยเปิ้นก็คือเฮาอนุโมทนาปัตตาอนุโมทนาได้บุญตัวนี้ไปเฮาหอมเท่าใดเฮาก็เป็นบุญ10 บาท20 บาทไม่ใช่ว่าได้ยินก็ประกาศชื่อคนนั้นหอมเท่าอัน10,000เท่าอี10,000อีแม่หอม20-30บ่สำคัญก็สำคัญหมดแม้แต่ญาติโยมขอให้ได้มาถ้าได้มาหันเกิดปีติยกมือ10 นิ้วบ่หอมสักบาทก็ได้บุญทีนี้คนที่เพิ่นอยากจะทำนี่ก็ญาติโยมเองก็ต้อง
ไตรตรองพิจารณาคือสำรวจตัวเองบ่ใช่ว่าโอ้หันเปิ้นหอมมานั่นก็ใครหอมหันเปิ้นหอมท่านอาจารย์ผู้บาอาจารย์ท่านตุลุงท่านมหาท่านพระครูท่านประลัดชื่อคนนั้นไอ้แม่ก็ใครมีชื่อแล้วทำให้ตัวเองลำบากอย่างนี้บอกควรนะอันนี้ญาติโยมหันได้ยินชื่อคนนั้นเปิ้นก็หอมเนาะคนนี้เปิ้นก็หอมเนาะเขาก็ยินดีกับเปิ้นสาธุตัวเจ้าอี้ก็เป็นบุญนะใจว่าหันคนนั่นโทรคนนี้โทรแล้วเขาไปแข่งกันตาลถ้าเขาแข่งกันตาลแล้วเขาเป็นตุกนี่มันบ่ได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่เขาไปเบียดเบียนลูกหลานแถมอย่างแม่จะตาลนั่นจะตาลถ้าลูกหลานเขาเป็นเกียรติเป็นโคตรนะมันบ่ได้บุญนะญาติโยมฉะนั้นเขาจะต้องตรองพิจารณาถ้าเขาจะหอมเขาจะร่วมบุญเขาก็ตรองก่อนถ้าลูกหลานเขายินดีเขาอนุโมทนาด้วยเขาอาสาจะเป็นธุระให้พ่อแม่อันนี้บุญเขาก็ได้ตัวพ่อแม่ก็ได้ตัวใจว่าไปขอร้องลูกหลานแล้วเราอ่อนเขาเป็นเกียรติเป็นโคตรเนี่ยนี่บุญมันก็เบาบางดีบดีก็จะได้กับเกียรติกับโคตรจะมาด่าลูกด่าหลานขอตัวอีบ่ได้เนี่ยมันหลายอย่างฉะนั้นญาติโยมโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่จะไปให้ได้ลำบากตัวเองบางท่านบางคนเบี้ยยังชีพได้มาเดือนไหน600 700เขาก็ต้องจัดสรรปันส่วนเอาไว้บุญก็ไผก็ใครได้หมดแต่ว่าบ่ควรจะให้ตัวเองลำบากคนที่เปิ้นพร้อมเปิ้นก็ทานเขาก็อนุโมทนาด้วยเปิ้นเขาบ่พร้อมเขาก็ยกมือ10 นิ้วเอาอันนี้ก็เป็นบุญนะญาติโยมท่านทั้งหลายใจว่าได้เบี้ยยังชีพมา700เอาไปทานเหีย500กับกินเหีย100เสียบลึกตึกตักมาเหลือ100เดียวมันก็ลำบากฉะนั้นควรจะเก็บเหีย500เอาทานเหีย100เอากินเหีย100อย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่ว่าทาน500ถึงเวลาอันนั้นก็มาอันนี้ก็มาบัดเต้าบัดตันก็ลำบากตัวเองอันนี้จะเป็นทุกข์เนอะอันนี้แต่คนที่เปิ้นพร้อมนี่มีปัญหาเป็นห่วงญาติโยมบางทีเขาฟังหันคนนั่นหอมคนนี้หอมก็เขาก็ให้หอมโดยเปิ้นเนี่ยบางทีมันฟังมันก็เป็นอุปทานหมู่มันเป็นจิตที่เขาน้อมมานี่ถามว่าแม่ใครตานแต่ก็ใครตานแต่เขาก็ต้องตรองนะก็บ่ใช่ว่าจะไปห้ามบุญก็มาตรองดูญาติโยมที่เพิ่นทำนี่ก็น่าบุญแต่เก้าอี้นี่ก็จะประกาศตั้งแต่วันที่12ไปก็เฮาเจตนาว่า300ถ้าประกาศไปตั้งวันที่12ถ้ารวบรวมชื่อบอกว่าจะเวียงเป่าเป้าเมืองฝังลำปังดอยหล่อจอมตองสันปะตองทั้งหมดทั้งมวลนี่โดยสเก็ตสันทรายรวมหมดถ้าจบ300ถ้าประกาศไปถ้าตึก300นี่เฮาที่เหลือจากนั้นเฮาก็เอาไปซื้อโต๊ะซื้อหยังพอสมควรเก้าอี้นี่เฮาก็พออาตมาว่าตอนนี้มาคร่าวๆนี่คงประกาศไปบ่เกิน4 วัน12 13 14 15 16นี่อาจจะได้หยุดการประกาศเรื่องเก้าอี้ละเฉพาะมาตรองดูนะโยมมีท่านหนึ่งแต่เจ้าโทรมาเปิ้นก็ฟังเนี่ยเปิ้นฟังสถานี104ก็ได้ยินท่านมหาได้ยินตุลุงยองมาเกิดถึงโยมที่เปิ้นจะตานจริงๆก็เปิ้นก็ไม่ใช่จะได้นั่งเก้าอี้นะเปิ้นก็นั่งในรถยกมือไหวแต่ว่าเปิ้นก็ให้ลูกให้หลานมาตานแทนข้าเจ้าจะตานโดยสัก50 ตั๋วดู50 ตั๋วนะแล้วประเด็นนี้มาตรองดูก็เมืองฝางนี่100 ปลายเวียงป่าเป้า100 ปลายแล้วก็ที่ผมที่อาตมามีอยู่ในมือนี่100 ปลายเนี่ยจาบดีนี่ประกาศ4 วันตอนน่ะ
ก็คงจะกุ้มก็ประกาศชื่อตัวอันนะสำหรับเก้าอี้ถ้าครบนี่เขาจบถ้าครบเขาก็ปอก็คือปออีนะก็ขอว่าเอา4 วันก็พอละเนาะเขาช่วยกันครูบาอาจารย์ทั้งเวียงป่าเป้าเพิ่งก็ช่วยกันโอ้ศรัทธาญาติโยมทั้งลำปางทั้งพะเยาทั้งอย่างต่างๆพ่องบ่ได้มาเพิ่งก็โอนมาอย่างเมื่อเขาประกาศไปแล้วสมเจตนาแล้วเขาก็จบตึกเท่านั้นก็คงจะตึก4 วันเดี๋ยววันที่12นี่หัวจะเอาชื่อมารวมกันคัดชื่อมารวมกันแล้วก็ต่างคนต่างประกาศไปเลยเนาะแต่ละรูปแต่ละตนบางทีญาติโยมเปิ้นมุ่งตรงไปรูปนั้นเลยเปิ้นจะหอมตีเนี้ยครับแม่จะหอมตีตุ้ลุงเนี่ยแม่จะหอมที่ท่านมหาเนี่ยเองนี่ก็ดีมากเลยดีมากเขาทั้งหลายช่วยกันก็เก้าอี้ก็จะได้สมเจตนาเนาะจะตานกันในวันที่14 กุมภาก็อันนี้เป็นรายละเอียดที่เอามาอู้คันเวลาตอนนี้ก็1 ทุ่มพอดีเหลือเวลาแถม1 ชั่วโมงก็จะได้นิมนต์ตุลุงยองกับท่านมหานิมนต์กันคนละ1 ชั่วโมง30 นาทีจะอู้จะจ้าจะเปิดสายยังได้ก็ตามอัธยาศัยเนาะศรัทธาญาติโยมเขาก็ตั้งอกตั้งใจฟังเพิ่นก็คงจะเล่าบรรยากาศวันนี้ตลอดทั้งวันที่มากันได้พักได้สวดมนต์ได้เตรียมการเตรียมงานตอนนี้ตั้งระบบถ่ายทอดทั้งภาพและเสียงก็คงจะพร้อมแล้วนิมนต์ได้ขยับขยายดังนั้นขอนิมนต์เลยครับขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก่เจ้า3 ประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันต์เจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้แผ่ปารมีมาปกเก่าเกษาครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มรักษาศรัทธาสาธุชนเท่าแก่อีปออีแม่ตลอดถึงลูกเต่าเหล่าหลานญาติกาวงวานพี่น้องของเฮาจุผู้จุท่านคือมีแต่ความสุขคือมีแต่ความเจริญเนอะเอาละพบกันให้อีกรอบหนึ่งในช่วงของตอนค่ำตอนแรงก็ขอน้อมไว้สาครูบาอาจารย์แสดงความเคารพแสดงความนับถือต่อครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่ได้รับฟังการถ่ายทอดนะภาคสนามจากดอยนางแก้วม่อนพระศรีสองเมืองซึ่งเขาได้เตรียมตัวกันดาห้างดาเครื่องครัวต่างๆเพื่อจะใจในพิธีการทำบุญสืบชะตายกจอบฟ้าในวันพรุ่งนี้ก็ได้เตรียมงานกันศรัทธาทั้งหลายครูบาอาจารย์ก็เดินทางมาถึงกันตั้งแต่ว่าเมื่อแล้งแล้ววันนี้ก็ช่วยกันบอกว่าจะเป็นท่านพระครูอภิวัตนวิกรมตุลุงตุปู่ตุปีตุอ่าวตังเวียงป่าเป้าเขากันหนัวกันมาตั้งแต่วันที่6ที่7ที่8แล้ววันนี้ตะวันที่9เนาะท่านครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตนวิกรมแล้วก็ท่านตุลุงยองของเราเนาะท่านอาจารย์ได้มาเดินทางมาถึงพร้อมกับทีมถ่ายทอดของสถานีวิทยุเพื่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินซึ่งเป็นมีหน่วยหรือว่ามีเจ้าหน้าที่เนาะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดสดนอกสถานที่ตึงภาพตึงเสียงปุ่นก็มาตั้งแต่ตะวันเมื่อคืนละวันนี้ก็มาตั้งเครื่องมาจ่วยกันห้างดาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะตอนนี้ก็ถือว่าทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะประกอบพิธีในวันพรุ่งนี้ก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเนื้อศรัทธาอนุโมทนาด้วยกันนะอาตมาภาพก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่มาช่วยครูบาอาจารย์แต่วันนี้เปิ่นห้างดากันก็ไม่ได้ช่วยเปิ่นสักคำมีโยมแม่ท่านหนึ่งที่
เวียงป่าเป้าเนาะแม่ยานางคำอ้ายนะเปิ่นโทรมาว่าอู้อีแม่อายุ80ปลายแล้วจะหอมบุญกับท่านนะจะหอมบุญไปที่ดอยนางแก้วม่อนพระศรีสองเมืองในวันพรุ่งนี้ลูกตุ๊มาหาอีแม่ได้ก็อีแม่ไปบ่ได้อีแม่มาลำบากก็เลยไปหาเปิ้นก็บ่ได้ช่วยครูบาอาจารย์สักกรรมสถาโอ้เขามาถึงกลับมาถึงพอ3-4 โมงเปิ้นก็จัดอย่างเรียบร้อยไปหมดวันนี้ถึงครูบาเจ้าที่เปิ้นรับผิดชอบดูแลเรื่องสถานที่เนาะเอาคนงานเอาอย่างมาเปิ้นก็มาพอกอยสถานที่จัดนู่นนั่นนี่ให้เรียบร้อยเข้าที่เข้าตางก็คาดหมายว่าวันพรุ่งนี้สถาอีปออีแม่ที่เดินทางมาได้ไกลๆเต็มนี้ก็จะเดินทางมากันหลายผู้หลายท่านหลายผู้หลายคนก็ทยอยกันมาเนอะอย่างที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้บอกไปทุกครั้งทุกคราวพ่องกับมาวันนี้เรียบร้อยไปแล้วก็วันผูกเปิ้นก็บ่มาแหมละพ่องก็จะมาวันผูกมาเจ้าหน่อยอีแม่จะมาตานข้าวต้มมาตานจังหันอีแม่จะมาเจ้าหอมบุญแล้วก็บ่ปิกมาแหมละอีน่ะก็ทำตามอย่างอันเนาะเพราะว่าถ้าเขาจะให้มาในช่วงทำพิธีอย่างเดียวเอาคนมาประชุมจุมนุมกันนักมันก็อย่างที่ว่านั่นเนาะต่างการเปิ้นก็ดีต่างคนทั้งหลายเปิ้นก็แห่พร อีปอยอีแม่จะได้กิจกรรมที่หันเปิ้นยังบ่ย่างเปิ้นบ่กลัวกันกาอีน่ะความจริงถามว่ากลัวกันก่อนนี่เขาก็ป้องกันตัวกันคู่คนเนอะป้องกันตัวก็บอกศรัทธาญาติโยมที่อย่างอาตมามีโอกาสจะจัดรายการอย่างอีกก็แจ้งบอกกับศรัทธาพี่น้องอีปออีแม่ว่ามาที่นี่นั้นก็ขอว่ามาแล้วก็ขอให้ปลอดภัยตัวเองของท่านให้ปลอดภัยเนอะมีใครปวดหัวตัวร้อนก็บ่ต้องมาเตื้อถ้าปลอดภัยแล้วกาฉีดยาครบแล้วกามีใบรับรองจากคุณหมอมาแล้วก็มาแต่มาก็ยังอยู่ในมาตรการนะวันผูกก็จะมาตรวจอุณหภูมิเหี่ยก่อนใส่แมสใส่ไออย่างมาเหี่ยก่อนเวลานั่งก็นั่งห่างกันน้อยเนอะจะไปใส่แมสมาจัดดีเวลากันเปิดแมสเหี่ยเอาหัวจุ่มกันหันอีกก็บ่ใจเนอะทุกครั้งทุกคราวก็บ่มีเหตุการณ์อย่างอันเนาะก็บอกกับอีปออีแม่ไว้ก็แล้วกันวันผูกถ้ามาใครจะมาเจ้าก็ได้จะมาตอนควายตอนนี้ก็ได้แต่ว่าบ่ายไปแล้วมันก่อนแล้วพิธีแล้วนะมาก็อาจจะบอกปะไผ่เนอะ ก็มาเจ้าหาเอามาตอนเจ้าก็ได้มาถึง8 โมง 9 โมงเนี่ยที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้แจ้งเบตะกี้นั่นนะการทำบุญอีปออีแม่ตั้งหลายเขาจะงดจะยั่งไปมันก็บ่ใจตีใจต่างเนาะเขาก็ทำกันพอเหมาะพอควันก็มากันบ่นักบ่หลายก็บ่เป็นหยังเป็นตัวแทนกันมาบางพ่องก็มาหอมแล้วศรัทธาพี่น้องบางพ่องก็ว่าโอ้อีแม่บ่สะดวกจะไปเด้อตั้งใจจะไปเดือนพุ่นนะจะไปตานอันเก้าอี้จะไปตานดอกเฟื่องฟ้าวันที่14 กุมภาพันธ์พุ่นก็บ่เป็นหยังเนาะตั้งใจจะมาพุ่นก็บ่เป็นหยังแล้วก็ถ้าจะให้จะหอมอันยังต่างๆที่ครูบาอาจารย์เป็นว่าตะกี้นะความจริงก็มีเรื่องของเก้าอี้เรื่องของสปันจ้องเหรียญจ้องเรือนอย่างต่างๆที่จดจื่อไปแล้วผมก็แห่ฟังอยู่บ้านนั่นนะวันผูกนี่ขออนุญาตว่าจะบ่มีการประกาศเตื้อเนอะว่าถ้าฟังเรื่องเก้าอี้จะนะบ่ต้องโทรมาว่าโอ้อีแม่ก็เอาเก้าอี้ไปแล้วยังบ่ประกาศบ่ใจเตื้อเนอะการเพื่อเข้าใจก่อนวันผูกนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดภาคสนามเปิดมีพิธีก็เหมือนกับมีงานวัดเนี่ยนะสถานะมีงานวัดเนี่ยก็เปิ่นก็จะว่าโอ้ศรัทธาญาติโยมมาเนอะคนนั้นคนนี้เปิ่นมาท่านนายกท่านผู้นำท่านนายอำเภอครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้เปิ่นมาก็ทักทายเปิ่นนะเปิ่นมาหอมมาช่วยก็จะได้ประกาศชื่อเสียงเรียงนามของเปิ่นส่วนของหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายที่ให้หอมมาเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เอาเป็นตามวาระไปครูบาอาจารย์เปิ่นก็บ่ละบ่ทิ้งเนอะที่รายชื่อที่มีท่านอยู่ที่ท่านพระครูอภิวัตก็ดีรายชื่อที่จ้องมาที่สั่งมาอย่างต่างตุลุงยองก็ดีที่อาตมาภาพก็ดีก็จะทยอยประชาสัมพันธ์ไปตามวันเวลาที่เหมาะที่ควรเนาะเรื่องใดเปาะเรื่องใดเป็นเรื่องนั้นจะเอามาเปาะกันมาสูนกันหมดก็บ่ได้เนอะอีปอยอีแม่ทั้งหลายวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าสำคัญก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยเพราะเขาสร้างศาลานี่ก็โดยปัจจัยโดยเงินสนับสนุนจากอีปออีแม่ถึงนั้นก็มีเจ้าภาพบางคนที่เป็นฮับเป็นเจ้าภาพเจ้าฟ้าปันลมเนาะ
เจ้าฟ้าใบรากาปันลมกระดิ่งหรือว่าเด้งสมัยก่อนนั่นนะหลักกังน้อยนั่นนะก็มีคนที่เป็นเจ้าภาพอยู่อันนั้นก็จะทยอยประกาศกันไปเจ้าภาพเจ้าฟ้าใบรากาเพิ่นก็มีเจ้าภาพส่วนหนึ่งแล้วที่พี่น้องเขาสมทบมาก็จะได้ช่วยกันในนี่ละบัจจัยว่าโอ้เปิ่นเป็นเจ้าภาพแล้วเขาบะเกียวแล้วอีนะมันบัจจัยเนอะเพราะเปิ่นเป็นเจ้าภาพรวมกันนั่นเนาะเปิ่นเป็นเจ้าภาพรวมกันเข้ามาเปิ่นก็หวังว่าตีมันขาดมันเหลือหมู่เฮาอีปออีแม่ตั้งหลายตลอดถึงลูกๆหลานๆที่ฟังรายการอยู่โอ้ปิติยินดีอยากจะมารวมบุญศาลาเปิ่นก็สร้างเรียบร้อยงามเหี่ยเจ้าฟ้าปันลมใส่ไปแล้วก็งามเหี่ยมีปิติอยากจะให้จะหอมก็ยินดีอย่างยิ่งนะยินดีกับศรัทธาทั้งหลายเจมาหายมาหอมมาหายมาหอมติดอยนางแก้วนี่บัดได้หรือมอนพระศรีสองเมืองนี่บัดได้อีปออีแม่ก็โอนมาเอาเลขที่บัญชีธนาคารของกองทุนพระศรีสองเมืองนะก็มีอยู่ซึ่งเปิดบัญชีไว้กับธนาคารทกส.สาขาเวียงป่าเป้าเนอะเลขที่บัญชีก็020057195524ก็จะพยายามอ่านให้อีปออีแม่บ่อยๆหน่อย020057195524ต่อไปจะอ่านทีละตัวเนอะกำปากกาไว้นะกำปากกาไว้อันนี้บัญชีของกองทุนพระศรีสองเมืองทวนแหมกำเนอะเผื่อคนเฒ่าเพิ่นจดมาตันนะเลขที่บัญชีเนอะศรัทธาพี่น้องเนอะจดกันไว้แล้วก็เขาบัดได้มาก็โอนเข้าไปแล้วก็จะส่งสลิปมาติอาตมาเพื่อก็ได้มาติครูบาอาจารย์หรือว่าเข้าไปในกลุ่มต่างๆที่อีปออีแม่เป็นสมาชิกอยู่ก็จะได้เอาเก็บมาแล้วก็มาประกาศประชาสัมพันธ์ตามโอกาสที่มันมีเนาะบางคนเปิ่นก็บ่ต้องประกาศก็ได้นะอีแม่ห้อมไปแล้วก็สบายใจแล้วอย่างอีก็เป็นที่ฮู้กันก็สบายใจอาตมามีความเชื่อมีความเข้าใจเนาะตามที่ครูบาอาจารย์เปิ่นได้ได้จากับอีปออีแม่ไปแล้วนั้นพี่น้องในเครือข่ายคลื่นสีขาวครอบครัวคลื่นสีขาวเนี่ยเวลาทำบุญนี่บ่ได้ยึดติดว่าจะประกาศหรือประกาศเท่าที่เขาได้สอบถามมาอีแม่ว่าอีแม่บ่ได้สนใจฟังนะท่านแม่หอมไปแล้วก็แล้วละดีใจแล้วได้หายได้หอมเชื่อถือมั่นใจว่าครูบาอาจารย์เปิ่นเอาไปทำสิ่งที่ถูกติดต้องแน่นอนดูแลกันมาเมินละคบกันมาเมินละบ่จำเป็นต้องจะประกาศก็ได้นะอันนี้ก็เป็นส่วนใหญ่เลยแต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งนิดๆหน่อยๆที่เป็นยังแค่ยังอยู่ก็รอฟังว่าบัดใดเพิ่นจะประกาศเนี่ยบางผ่องก็โทรมาถามท่านได้เรายังนะอีแม่ฝากเขาไปแล้วอีแม่หอมไปแล้วนะบ่ได้ยินชื่อกันแต่นะก็มีอยู่เหมือนกันจะได้ก็ตามเนอะอาตมาขออนุญาตเป็นตัวแทนครูบาอาจารย์แจ้งให้ทราบว่าได้รับแล้วบางครั้งบางทีเวลาที่จะประกาศมันบ่มีเวลาที่จะอนุโมทนามันบ่มีมันเวลามันจำกัดเนาะอย่างที่เขามาจัดรายการสดอย่างนี้จะมาหนัวประกาศอยู่หั่นน่ะมันก็บ่ใจมันก็ต้องใจเวลามันสมควรกับคณะนั่นๆที่เขามีกิจกรรมอยู่เนาะก็ทำความเข้าใจกันจะการทำบุญบางครั้งบางทีอีปออีแม่บางผ่องอีแม่ทำบุญ10,000นะจะได้บ่มีชื่อถ้ามาเดียวยังบ่หานเขียนชื่อติดเสาติดกำแพงอีแม่นี่ไปทาพอจื่อตัวเก่าอย่างติเป็นน้องหอมมานั่นนะหอมเก้าอี้มาที่พระธาตุสีสองเมืองนี่เนี่ยหอมเก้าอี้มาครูบาอาจารย์เปิ่นแจงไปแล้วเนาะว่าจะบ่เขียนชื่อติดเนอะมันจะกระวกกระว่มมันจะบ่งามอาจจะปิ้นชื่อหรือว่าจะพ่นสีจะทำแต่สัญลักษณ์หรือว่าทำเครื่องหมายว่าเป็นเก้าอี้ที่ใจใน
หม่อนพระศรีสองเมืองนี่เก็บไว้ใจที่นี่นะเป็นก็พ่นหรือว่าจะเขียนกันอย่างก็แล้วแต่เป็นก็จะปิ้นติดไว้เพราะคือมันพองามอีนะอีปอยแม่แต่ว่าอย่างบ้านเฮานี่เนาะโอ้งานศพเถื่ออีแม่อันเอาเก้าอี้นี่นะถ้าอันตานไปให้บ้านน้องมันนะ10 ตัวเขียนชื่อให้แม่เจมเนี่ยโอ้บางเตือในตัวหนึ่งชื่อเป็น10 ชื่อนะเขียนจนพ่อมิที่เขียนกระบอกกระวมบางฝ่องเขียนงามก็งามไปบางฝ่องเขียนบางงามบ่ฮู้ที่เขียนบ่มีที่ไหนเขียนก็เขียนตึ้งตั้งหน้าตั้งหลังก็มีนะสถาปล่อยแม่ก็โค้งหันเนี่ยมันงามก็บ่งามเนาะเขาก็ทำความเข้าใจกันตามนี้เอาเขาห้อมไปแล้วก็บ่ต้องมาพอจือแล้วก็อี้ไผ่เขาก็นั่งได้อีน่ะมันก็สบายใจไปเขาได้หอมแล้วหรอตัวได้ก็ของเฮาหมดแล้วกันแล้วก็เช่นเดียวกันอย่างเก้าอี้ที่พระอาจารย์ท่านพระครูท่านได้แจ้งไปตะกี้นั้นบางถ้ามันเกินที่นะถ้ามันเกินก็เอาเป็นส่วนอื่นก็อยากจะเป็นโต๊ะเป็นอย่างที่มันต้องใช้ประโยชน์ในที่นี้ถึงวันนี้ก็ได้โต๊ะพับที่มันเป็นโต๊ะเก่าแล้วเพิ่นก็เอามาครีเอทหรือว่าเอามาปรับปรุงใหม่เนี่ยนะสถานเอามาแปลงใหม่เนี่ยเพิ่นก็แปลงใหม่พ่นสีอย่างเฮียต่อไปถ้าเกิดว่าปีน้องจองเก้าอี้มันนักมันเกิน300เพิ่นจะเอา300ต่ออันครูบาอาจารย์เพิ่นมีสัจจะเพิ่นบอกว่า300ก็300นะบ่ได้จะเอาเพิ่มเติมอะไรอย่างนะแล้วก็บ่เอาไปไว้ที่อื่นซื้อไปไว้ที่อื่นบ่ใจเพิ่นจะเอาไว้ที่นี่ละเอาเก้าอี้300ถ้ามันเหลือจากนั่นสักเล็กสักน้อยก็ซื้อโต๊ะซื้ออย่างมาเปาะเก้าอี้แหมอีกมันก็จะได้ใจประโยชน์ที่หม่อนพระศรีสองเมืองของเฮาที่นี่เนาะศรัทธาทั้งหลายทำความเข้าใจกันอย่างอีนะวันผูกมาเจ้าตอนที่ออกรายการเนี่ยช่วงใดที่เปิดโอกาสให้โทรมาก่อยโทรเนอะถ้าช่วงใดที่เป็นพิธีกันอึดอีแม่โทรเข้ามามันบางเตือคนที่จัดรายการเป็นบัตรตันปิดโทรศัพท์เนี่ยมันก็เสียงก็ออกลงอย่างอีนะบางฝั่งก็รูโทรมา2-3 เตือก็จะให้ได้นะก็ขออนุญาตขอทำความเข้าใจว่าถ้าเปิ่นบอกก่อน ถ้าเปิ่นบอกว่าเปิดสายหน้าไม้เน้อน่ะเปิดสายหน้าไม้ก็เหมือนครับว่าออกอากาศไปด้วยกันนะเวลาออกอากาศไปด้วยกันนี่ก็ทำความเข้าใจกันแหมก้ามว่าเวลาออกอากาศก็บอกเรื่องส่วนตัวละเป็นจะได้พองอีแม่อันท่านยุบพุ่นหนาวก็เนี่ยบ่ต้องถามละถ้าจะหอมอย่างก้าเขาก่อยว่ากันอีกเนาะทำความเข้าใจเนอะกับอีปออีแม่ทั้งหลายครูบาอาจารย์อยากจะฮับทุกสายของอีปออีแม่อยากจะถามสารทุกสุขดิบแต่ว่าบางทีบางเวลาบางคณะเนาะมันบัดใจเตื้ออีกแต่ถ้าเวลาที่จัดรายการอยู่ต่างสถานีในวันเวลาของเปิ้นอย่างตุลุงเปิ้นจัดรายการตุเจ้ากูเจ้าวันพฤหัสศุกร์เสาร์อย่างอีเนี่ยศรัทธาโทรไปม้วนนะได้ได้จากันบางคนเป็นแฟนประจำที่เปิ้นมีข่าวมีแก้มีจ้อยมีซอก็ได้จ้อยได้ซอกับรายการที่ตุลุงเปิ้นจัดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกเนาะการจัดรายการสดแล้วก็ศรัทธาญาติโยมโทรเข้ามาเนี่ยถ้าเปรียบไปแล้วมันก็เหมือนกับหนังที่มันเคลื่อนไหวมันมีชีวิตนะถ้าหนังแห้งๆผากเอาเนี่ยมันก็บ่ม่วนเนาะอันนี้เป็นของจริงโทรกันมาก็ฮับสายกันก็ตอบปัญหากันไปทุกครั้งทุกคราวบอกเคยมีปัญหาศรัทธาบางที่บางแห่งบางสถานีก็ดีบางรายการก็ดีโทรมาด่ามาว่ากันเวลาออกรายการออกอากาศไปนี่บางครั้งบางทีก็เป็นอันตรายเนาะถ้าเขาจะว่ายังก็ว่ากันหลังไม้เอาถ้าเขาออกอากาศมาว่าสิ่งที่บดีบ่งามหรือว่าแม้กระทั่งคนที่จัดรายการเนี่ยบางทีผิดผาดไปมันก็มีผลนะอาตมาเองนี่จัดรายการมาบ่เมินต่อใดเตื้อบางครั้งกฎระเบียบวิธีการอะไรอย่างต่างๆครูบาอาจารย์ก็ต้องสอนอาตมาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันเนาะอันนี้ก็เป็นบุญศรัทธาทั้งหลายถ้านักปราชญ์ถ้าบัณฑิตเป็นเตือนเป็นสอนเป็นบอกเป็นกล่าวนี่ยกมือไหว้สาหับคำหับพิจารณาแก้ไขนะบางคนนี่นักปราชญ์เป็นตักเป็นเตือนนี่โคตรเกียรติให้เปิดอันคนจะนั่นก็ยากหน่อยนะจะเจริญรุ่งเรืองไปตั้งนานนี่บ่ได้ละทุกสิ่งทุกอย่างมันมีบทเรียนเนาะการจัดเนี่ยอย่างก็ตามถ้าคนที่เนี่ยมาก่อนเฮาเจอปัญหามาก่อนเฮาเนี่ยเพิ่นก็จะบอกกล่าวให้เฮา
เพราะกลัวปัญหาจะเกิดกับเฮาเพราะเมตตากลัวปัญหาที่จะเกิดกับเฮาอาตมาภาพจัดรายการมากับอีปออีแม่ทั้งหลายเนี่ยยังก็ตามที่อาตมาบัดทุกอกทุกใจอู้พิษอู้ผ่านไปเมื่อเตออู้เล่นอู้หัวไปมันบางผ่องฟังก็เข้าใจว่าเล่นบางผ่องครั้งบอกเข้าใจว่าเล่นเนี่ยเพิ่นก็จะอันบัดสบายใจหรือว่าจะโคตรจะเกลียดไปว่าถึงหมู่ถึงคณะมันก็เป็นไปได้เนาะศรัทธาพี่น้องทั้งหลายเนาะก็จะได้ก็ตามเน้ออาตมาฝากเนื้อฝากตัวแล้วครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ในเครือข่ายเปิ่นตักเตือนอาตมานี่อาตมายินดีแม้กระทั่งศรัทธาสาธุชนอีปออีแม่คนเฒ่าคนแก่เป็นห่วงใยอาตมาในเรื่องใดก็โทรมาหลังรายการก็ได้โทรมาบอกมากล่าวก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเนอะส่วนของอาตมาเองเนาะหลายคนก็ถามว่าโอ้ไหนว่าเดินทุดงธรรมยตราอาจจะได้มาจัดรายการอยู่แว่งอยู่ม่อนสีสองเมืองนี่แล้วก็จะได้ไปช่วยอันเปิ่นตีฝ่ายหินนะก็ยังบ่หันเดินหรือว่านะอันนี้อาตมาได้แจ้งบอกไปส่วนหนึ่งแล้วว่าการเดินธรรมยตราของอาตมานั้นอาตมาอธิษฐานเป็นธุดงควัตรอธิษฐานเป็นวันไปศรัทธาวันนี้อธิษฐานแล้วก็ออกเดินเจ้านี่จะถึงไหนเจ้านี่จะพักที่ไหนจะไปเท่าใดแล้วถ้ามีกิจกรรมที่ครูบาอาจารย์เปิดดำเนินการอยู่แล้วอาตมามีความจำเป็นที่จะต้องไปช่วยเปิ่นก็จะได้อธิษฐานออกจากการสมาทานในวันนั้นอันนี้ก็อธิษฐานเมื่อวันที่8ว่าบ่ายของวันที่8ถึงวันที่11ตอนบ่ายเนาะอาตมาจะช่วยงานครูบาอาจารย์ก็บัดได้อธิษฐานเป็นธุดงควัตรธรรมยตราเพื่อการศึกษาก็ยุดการอธิษฐานแล้วก็การทำงานในการธุดงถ้าอยู่อธิษฐานนั่นก็หมายความว่าจะต้องอยู่คนเดียวจะต้องอยู่ในป่าจะเดินในป่านอนในป่าจ้าฉันมื้อเดียวเดินเตียวอย่างเดียวบ่ขึ้นรถอีน่ะแต่ถ้าขึ้นรถก็หมายความว่าต้องมีภารกิจแล้วเราเนี่ยอย่างสักอย่างกับครูบาอาจารย์เต่าอันเนอะสถาบันเดี๋ยวนี้มาช่วยงานวันพรุ่งนี้เสร็จงานตอนบ่ายก็จะออกเดินแล้วนะออกเดินทางไปทางดอยสะเก็ดพดออกไปทางเม็ดริมทางเม็ดแดงทางเจียงดาวไปทางชัยประการติตามที่บอกไว้เนาะสถานตั้งหลายติดตามติรออยู่ตั้งนาก็ฟังข่าวไปเนอะฟังข่าวไปว่าโอ้อาตมาเดินทางไปถึงไหนแล้วอยากจะร่วมบุญที่อาตมาเดินธุดงค์ไปเพื่อจะช่วยเหลือสถานีวิทยุน้ำบ่อสวาช่วยเหลือครูบาอาจารย์ตอบบุญแทนคุณเปิ้นอาตมาก็จะไปในน้ำของคลื่นสีขาวนี่ละบ่ได้ไปในน้ำส่วนตัวเพราะปัจจัยก็ดีที่เปิ้นถวายมาส่วนใหญ่คือญาติโยมในเครือข่ายคลื่นสีขาวก็ถือว่าไปในน้ำของคลื่นสีขาวเนอะเอาไปถวายครับหลวงปู่หลวงพ่อที่วัดน้ำบ่อสาวาอาตมาก็จะแจ้งเปิ้นว่าคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาที่ทำธรรมยตราเพื่อการศึกษาฝากกับผมมาถวายหลวงพ่อศรัทธาปะอาตมาที่ไหนศรัทธาก็เกิดก็ได้นะแต่ว่าอาตมานี่ใจอาตมานี่บ่อยากให้เป็นปัจจัยเนอะเพราะเขาเดินอยู่คนเดียวนะนอนบ่ค่ำบ่คืนนอนกับป่าจ้านอนกับที่ในป่าในเขาเนี่ยมีทรัพย์สินเนี่ยก็บ่อยากจะเอาไว้ติดตัวบางครั้งบางทีถ้าปะเซเว่นก็ดีไปถ้าปะเซเว่นก็ดีปะสถานีตำรวจที่เป็นรับผิดชอบโอนฮือก็ได้นะปะธนาคารก็จะโอนฮือไปก็ดีแต่ถ้าบอกปะนี่จำเป็นต้องเก็บไว้ในตัวนี้ก็บ่ค่อยปลอดภัยสถาฉะนั้นสถาอีปอยอีแม่อยากให้หอมกับอาตมานะจะส่งโอนไปทางบัญชีก็ได้นะโอนไปทางบัญชีของหลวงพ่อที่น้ำบ่อสาวานั่นนะก็มีหมายเลขบัญชีของเปิ้นอยู่เปิ้นส่งมาโยมแม่จงดีเปิ้นส่งมาให้อาตมาอันนี้ก็จะขอประกาศแห่งกรรมเพื่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ต้องการจะร่วมบุญธรรมยตราเพื่อจะไปช่วยสถานีวิทยุที่น้ำบ่อสาวาเนอะก็จดไว้นะชื่อบัญชีชื่อเป็นชื่อของหลวงพ่อท่านพระครูเลยพระครูสุจิตานุรักษ์เนอะท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ศรัทธาญาติโยมก็คงจะรู้จักอยู่นะธนาคารกรุงไทยสาขาฝางกรุงไทยสาขาฝางเลขที่หรือว่าเลขที่บัญชีเนี่ย
นะอันนี้ก็เป็นเบอร์เป็นเลขที่บัญชีของหลวงพ่อวัดน้ำบ่อสาวาเนอศรัทธาทั้งหลายพระครูสุจิตานุรักษ์ธนาคารกรุงไทยสาขาอำเภอฝางนะเลขที่บัญชี532-109-880-8ศรัทธาก็ถ้าเป็นเครือข่ายกันเป็นเครือข่ายในกลุ่มไลน์กลุ่มอย่างต่างๆก็เข้าไปพอกันได้ถ้าเป็นเพื่อนโยมแม่จงดีก็เข้าไปขอที่โยมแม่ท่านก็ได้เนอะหรือว่าจะโทรมาหาอาตมาในช่วงที่เปิดสายวันในช่วงที่เปิดสายตอนที่จะให้ศรัทธาโทรเข้านะตอนที่อาตมาเดินธรรมยตราเนี่ยช่วงพักเที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งนี่ก็โทรมาได้เนอะเที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งก็โทรมาสอบถามเส้นทางหรือว่าอาตมาถึงไหนแล้วโทรมาถามเลขที่บัญชีของหลวงพ่อพระครูก็โทรมาตอนนั้นในนะแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะก็เป็นอันติวัดฝ่ายหินนะที่เอาผ้าป่าไปตะวานั้นศรัทธาทั้งหลายครูบาอาจารย์ก็ฝากบอกว่าโอ้ท่านสมชาติท่านมหาช่วยอนุโมทนาให้ศรัทธาญาติโยมจิมเนอร์อีเนาะก็คงอนุโมทนาอันทั่วไปนะบ่ได้ประกาศเห็นแล้วจะมาประกาศอันจื่อที่เป็นห้อมไปแล้วนั่นก็บ่ใจแล้วเนาะศรัทธาเนาะก็อนุโมทนานะกับญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมกันเนาะโดยเฉพาะประธานพระป่านั่นนะคุณโยมพิสมัยสุริโยดรเปิ่นก็จัดรายการวิทยุในของวัดฝ่ายหินตยเนาะในโครงการในรายการของวัดฝ่ายหินตยเปิ่นเรียกว่าธรรมะอารมณ์ดีนะวันนั้นก็ได้ไปจัดด้วยเปิ่นนะเปิ่นเป็นตัวตั้งตัวตีจัดพระป่าขึ้นมาเพื่อจะสนับสนุนเป็นการใช้จ่ายในสถานีบางสิ่งบางอย่างสถานตั้งหลายมันเบิกบ่ได้นะมันเป็นการใช้จ่ายปลีกย่อยอย่างต่างๆเพิ่นก็ต้องการว่าโอ้บางทีมีไผ่หายไผ่หอมไผ่บริจาคไปมันก็จะได้ใช้ประโยชน์เลขที่บัญชีของตังอันวัดฝ่ายหินจะขึ้นที่อัน Facebook แล้วก็YouTube เนาะของตังวัดฝ่ายหินเนื้อสถานเนื้ออย่างตอนที่อาตมาอาจออกอากาศอยู่นี่เนี่ยเพิ่นก็เป็นไล่สดของตังวัดฝ่ายหินไปในตัวตยถ้าญาติโยมเข้าไปติดตามที่ YouTube ของวัดฝ่ายหินเนอะเข้าไปเลย YouTube วัดฝ่ายหินท่านก็จะมีเลขที่บัญชีเปิ่นไหลอยู่ไปหายไปหอมเปิ่นท่านนั้นก็ได้นะก็เดี๋ยวจะสลับซับเปลี่ยนกันนะแบ่งกันคนครึ่งชั่วโมงเนาะโอ้ทุลุงมาเอาแล้วอีอันก็จะอันชั่วโมงหลังนี้ก็จะเปิดโอกาสให้ศรัทธาโทรมาก่อนแล้วกันเนอะศรัทธาโทรมาในสักกัมก่อนนะตอนนี้ขอต่อแห่งสักหน่อยก่อนก็แล้วกันของวัดฝ่ายหินศรัทธาศรัทธาตั้งหลายอีปออีแมตตั้งหลายถ้าจะรวมบุญกับวัดฝ่ายหินตะกี้ท่านอาจารย์เป็นส่งเลขบัญชีมาให้อาตมาแต่ว่าอยู่ในอันโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่กำลังใจไล่สดอยู่อาจารย์อันตุปินุมจำอันเลขที่บัญชีของวัดฝ่ายหินได้ก็ของสถานีถ้าได้ก็จดให้ผมครับนะเดี๋ยวผมอยากจะอันประกาศให้ครับท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจท่านได้ทราบฟังจากทั้งสถานีนี่ตัวหลายสถาญาติโยมหลายคนอยากจะหอมอีเนาะบางเตือเปิ่นพอ YouTube บ่จางเปิ่นพอ YouTube บ่จางเปิ่นบ่มี Facebook บ่มีอย่างเงี้ยเฮาประกาศอย่างอีไปเปิ่นก็จะได้จดเอาไว้ถ้าจะได้เพิ่นก็จะไปห้อมเป็นการน้ำกับไฟกับตังเป็นการใช้จ่ายให้กับตังอันสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินสถานทั้งหลายถ้าบ่มีครูบาอาจารย์ที่อยู่เบื้องหลังที่ทำงานให้เฮาอย่างอีเนาะอาตมาอย่างเอี้ยถ้าวัดฝ่ายหินเปิ้นบอกก็สัญญาณไปท่านเปิ้นบ่ทายทอดเป็นแม่คายฮื้อเนี่ยเสียงก็จะบ่ไปถึงสถาญาติโยมแสดงว่าตึงอาตมาก็ดีตึงสถาญาติโยมก็ดีเนี่ยได้อานิสงส์จากการที่สถานีวิทยุวัดฝ่ายหินเปิ้นได้ดำเนินการเปิ้นออกอากาศครูบาอาจารย์เปิ้นจิตอาสาเนอะสถาทั้งหลายการที่จะคลุ้มเครื่องการจะทำเครื่องเสียงมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนาะของกองทุนนะไม่ใช่วัดฝ่ายหินของกองทุนเนอะของกองทุนนั้นสถานีวิทยุเนาะ
ม่นก็เดี๋ยวอาจารย์เขียนมาให้ผมตะกี้ท่านพระครูเปิ่นบอกว่าท่านมหาอันออกนิกรรมนี่นะอาจารย์เขียนมาให้ผมครับของกองทุนเนาะของกองทุนสถานีวิทยุถ้าพร้อมแล้วก็จดมาให้ผมเอานะผมจะได้อ่านถูกนะนะก็ทำความเข้าใจกันเนอะตามรายละเอียดนี่นะบัจจัยของวัดเพิ่นบอกว่าเป็นของกองทุนพอดีอันตีท่านพระครูเปิ่นส่งมาฮือมันอยู่ในโทรศัพท์แห่งเครื่องหนึ่งผมเปิดพอมาได้ตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเนาะทำความเข้าใจว่าสถานีวิทยุต่างๆจริงๆเปิ่นก็ไม่ได้ร้องขออย่างนะเปิ่นก็ไม่ได้ร้องขอว่าโอ้จ่วยผมจิ้มนะอย่างอย่างนี้บอกเคยมีเนอะคุณจัดท่านจัดรายการนี่ศรัทธาญาติโยมโอ้ทำกิจกรรมอย่างสำเร็จมดมาจ่วยผมประชาสัมพันธ์ให้เปิ่นจ่วยผมอย่างอีจิมอีนะบ่มีนะเปิ่นบ่ได้ว่านะแต่เพียงแต่ว่าอย่างส่วนตัวอาตมาเนี่ยอาตมาอยากช่วยเหลือครูบาอาจารย์เปิ่นเป็นสะพานบุญให้กับเปิ่นนั่นนะความจริงก็ช่วยเหลือเปิ่นก็หมายความว่าแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบบ่ได้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบแล้วเปิ่นก็จะได้มาให้มาหอมกับกองทุนเนาะถวายคุณม่อนภาษีสองเมืองมาใช้กองทุนว่าไปหินม่อนภาษีสองเมืองบัจจัยเขาสมมาอาจารย์อาจารย์แจ้งมาแล้วนะแจ้งมาแล้วเนอะบัญชีกองทุนพระศรีสองเมืองนั้นนะเพราะฉะนั้นทางของวัดไผ่หินบักเกียวละพระป่าจบไปแล้วก็พระอาจารย์เป็นก็ได้อนุโมทนาต่ออันเนอร์ศรัทธาเนาะอ่านบดีมันอย่างเอียนะอ่านอาตมาหันท่านตะกี้ว่าท่านพระอาจารย์เป็นนั้นเมตตาแจ้งให้ทราบว่าถ้าใครอยากจะรวมด้วยช่วยกันดูแลตรงนั้นก็ว่ากันเรื่องของวัดไผ่หินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นส่วนตัวของอาตมาก็แล้วกันเนอะอาตมาเองนี่ประทับใจที่ครูบาอาจารย์เป็นทำงานก็พยายามจะหาโอกาสเนาะหาโอกาสไปช่วยครูบาอาจารย์ในเรื่องต่างๆที่เป็นไปได้ที่จะช่วยเหลือได้ท่านอาจารย์เปิ่นขึ้นเลขบัญชีของกองทุนพระศรีสองเมืองเนาะตีYouTube ไปแล้วเนอะศรัทธาทั้งหลายไปดูตี YouTube พันกันได้ไปดูตี Facebook ไล่กันได้เนอะพระอาจารย์เปิ่นจะเป็นตัวเลขวิ่งไปนะกองทุนของพระศรีสองเมืองนอกจากที่อาตมาประกาศไปแล้วนั้นโดยแล้วที่ท่านพระครูเปิ่นเอาขึ้นเป็นสไลด์นะเปิ่นห้องว่าเป็นสไลด์ผ่านหน้าจอตั้งตอนไล่สดนั่นนะกองทุนพระศรีสองเมืองนะบัญชีกองทุนพระศรีสองเมืองก็คือ02005719524เนอะ02005719524อันนี้เปิ่นจะไหลอยู่หน้าจอหันเนาะขอบคุณเนอะท่านอาจารย์เปิ่นเป็นห่วงเปิ่นกว่าเข้าใจผิดความจริงอาตมาเข้าใจผิดไปละแต่อาจารย์เปิ่นแจ้งเตือนมาอย่างอีกก็ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณท่านพระครูวิสุวัฒน์วรกิจโจอันนี้เป็นการสื่อสารกันถูกต้องแล้วเนาะตีอาจารย์เปิ่นบอกหมายความว่ากองทุนพระศรีสองเมืองเกี่ยวกับของวัดไผ่หินพระป่าจบไปแล้วท่านพระครูเปิ่นก็อนุโมทนาบุญเพียงต่ออันเนอร์ศรัทธาส่วนที่จะช่วยกันจะได้การน้ำกับไฟอย่างต่างๆที่ศรัทธาอยากจะรวมด้วยช่วยกันก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะเป็นเรื่องส่วนตัวของไผ่มันไปเนอะเอาละตอนนี้มีเวลาแหมสักเล็กน้อยตุลุงยองเปิ่นว่าขอโอกาสวันผูกผมจะเอาตอนเจ้าเอาอีนะตอนนี้คือท่านมาหาว่าไปเลยอีวะฉะนั้นก็ช่วงนี้อาตมาก็จะบอกอย่างนักละจะเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ต่างบ้านเนอะได้โทรเข้ามาได้โทรมาคือกำลังใจครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์นะท่านพระครูก็ต้องพักผ่อนต้องเตรียมงานหลายอย่างศรัทธาครูบาอาจารย์ก็มาเตรียมงานมาเนี่ยอย่างคือมันถูกมันต้องคือมันเรียบร้อยบรรพุนี่มันเนี่ยอย่างบ่ได้แล้วตั้งแต่ตอนเจ้ามาศรัทธาก็จะมาเข้ากันเข้ามากันทึดๆแล้วเนาะก็จะว่ากันไปตามหน้างานนะวันพุกนี้เบอร์โทรที่จะให้โทรเข้ามาหน้าใหม่นี้เบอร์08088444173เนอะ08088444173ศรัทธาสามารถโทรเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาก็ขออนุญาตว่าแจ้งชื่อเสียงเรียงนามโทรมาจากที่ไหนแล้วก็ฟังจากสถานีวิทยุใดเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะเป็น
เธอตั้งเบอร์โทรถูกต้องแล้วเนาะโอ้ขอบคุณขอบคุณเนอะอ้าวไหว้สาครับผมกับไว้สาท่านอาจารย์มหาครับผม โอ้ท่านสามเณรเอาลักสบายดี ฟังอยู่เนอะฟังอยู่ขอเป็นกำลังใจครูบาอาจารย์ทุกลูกทุกองค์นะครับ โอ้เนาะหมาบัดได้สักกรรมเนาะถ้าหมาง่ายก็มาด้วยกันแล้วเนาะ ครับถ้าง่ายก็อย่าไปด้วยกันนะ น่ะไปไหนก็ลำบากสาธุสาธุ เนอะท่านอาจารย์มหาเนอะ สาธุครับอาจารย์ครับอาจารย์สามเณรลักษณ์อนุโมทนาบุญด้วยเหมือนกันที่เป็นกำลังใจครูบาอาจารย์ครับครับผมกับไว้สาครับ ไวสาอ้าวต่อไปขอสลับสายเนอะ0352จากตั้งใด ไหว้สาเจ้านิยมปีสาริกาพินโยเจ้า ยมปีโทรมาแล้วเจ้าพี่ เจ้าอันฟังของวัดของฝาหินเนี่ยเจ้า104.5ชัดเจนดีเนาะพี่เนาะ เจ้าได้ยินชัดเจ้าได้หนังสือแล้วยัง หนังสือที่อันวัดอุโมงค์กับเจ้ายังไม่ได้ไปเจ้าเนอะเสาะมาเหี่ยเนอะเจ้าไม่จะไปเสาะเจ้าดีละยมพี่อนุโมทนากับอันคุณพิสมัยด้วยเนาะนากะนี่เจ้าเปิ่นพยายามเนาะแม่เนาะพี่เนาะนากะเจ้าไว้สาเจ้าบุญรักษาเนอะเจ้าเจริญปอนยมปีกันนิกาปะกันที่พุ่นวัดฝ่ายหินนะอีปีเปิ่นไปหอมมันครูบาอาจารย์เปิ่นเป็นศรัทธาวัดฝ่ายหินเนาะก็อยู่ใกล้ๆบกไก่ตะใดก็มาให้มาหอมอันพระป่าเนาะพระป่าของคุณโยมพิสมัยเปิ้นเป็นแฟนรายการของคุณโยมพิสมัยตัวเป็นแฟนรายการนั้นธรรมะคลายเครียดนะแล้วก็เป็นโยมอุปถากอุปถัมภ์ที่วัดฝ่ายหินท่านตัวเนอะศรัทธาตั้งหลายเนาะแล้วก็วันเดียวนี้ศรัทธาพี่น้องที่ฟังรายการอยู่เนอะ0808844173เจริญปอนจะเป็นเพราะว่าเปิดวิทยุอยู่กับจ้าเสียงมันก็ลกก็เก๊กนะปิดวิทยุปิดวิทยุแล้วแหละปิดเนอะอีเมลรายงานตัวจากไหนตั้งได้อยู่วัดตั้งลูกวัดสันติวรรณารามเจ้าวัดสันติตั้งลูกเวียงหนองล่องเจ้าเวียงหนองล่องเนาะฟังว่าเจ้าอีเมลฟังจากสถานีไหนสถานีห้วยตองซักเจ้าห้วยตองซักวันนาจะได้ไปแอวหาครูบาอาจารย์แอวหาหมู่อีเมลเนอะเจ้ามาแรงกับฟังพระอาจารย์ตั้งแต่เพิ่นตรวจแล้วเจ้าดีกะอีเมลบ่ได้บอกชื่อเฮากำเตือนนี่เฮาจะบันทึกไว้กำชื่อแม่มาลีเจ้าแม่มาลีเนาะโอเคจะได้บันทึกไว้เนอะกำลังประชุมจะเตรียมงานประชุมเพลิงของท่านพระครูเจ้าแหละเปิ่นประชุมบัดใดประชุมเพลิงบัดใดแม่เปิ้นจะประชุมเพลิงได้ก็วันที่23เจ้า23เดือนนี้กะเจ้าเพิ่นอันพระท่านอาจารย์แก้วเพิ่นก็เอาท่านตุ้มยองเพิ่นจัดการเจ้าแม่เจ้าเฮาเดินทางไปไกลบ่ได้มารวมบุญด้วยก็เดี๋ยวจะได้เฮาก็จะฝากรวมบุญไปเนอะแม่เนอะเจ้าสาธุเดี๋ยวเฮาจะอันเบิดถ้าจะฝากติดตุ้นลุงยองนะไปเนาะแม่เนาะสาธุเจริญพรเจริญพรเจ้าเอาโยมแม่เนาะโยมแม่จากบ้านปุณณาบ้านนั้นวัดสันติวนารามเวียงหนองล่องโยมแม่มารีเนอร์เปิ่นก่อนลวดแจ้งข่าวตัวนะเปิ่นจะประชุมเพลิงเป็นประชุมเพลิงบ่ได้กะบ่ได้พระราชทานกันเนาะเจริญปอนไหว้สาท่านมหา
เจ้าอีแม่ไผจ้าจากทางใดอีแม่อยู่บ้านเมืองน้อยอำเภอเวียงปะเป้ามันปลูกก็จะปากัดเนาะอ๋อวปอีแม่ชื่อหยังก็จดไว้กอีแม่ชื่อแม่บัวเลียวเจ้าแม่บัวเลียวบ้านเมืองน้อยเจ้าแม่บัวเลียวบ้านเมืองน้อยเนาะไม่โทรเป็นครั้งแรกเจ้าโอ้ดีวันผูกป้ากันจิมเนอร์เมื่อก่อนนี่แม่ก็เคยไปป้าสีสองเมืองข้างนึงแต่แม่แบบเคยโทรเจ้าโอ้อ่ะแล้วก็มาป้ากันเนาะนี่แม่จะเอายาใส่แผลอย่างไปถวายด้วยนะเจ้าโอ้สาธุบุญรักษาอีแม่สาธุจ้าอีแม่โทรมาวันผูกจะป้ากันบ่อุ้นนักละอีแม่นะถวายความเคารพพระอาจารย์กฤษพุทธอุทยานเชียงใหม่ถวายความเคารพครับอาจารย์สายหลุดเหรอโอ้สายมันหลุดไปกะผมฮับสายแล้วนะอาจารย์มันหลุดไปละท่านพระอาจารย์กฤษเนาะพุทธอุทยานที่เชียงใหม่โอ้โทรมาฮับสายแล้วมันหลุดไปเนอะตะกี้โยมแม่บัวเร็วเมืองน้อยเนาะเวียงปะเป้าจะเอายามาบ่ต้องเอามานักเนอะแม่เนอะยาอันใส่แผลมันมีอยู่มันน่าก็ใส่ใจได้น้อยเดียวนะแผลก็บ่ใจเป็นอย่างนักเนอะอันที่แก้วปักนี่ก็บอกเป็นอย่างนักนะแม่เจริญปอนเจ้าแม่แม่ปงแม่ชื่อหยังแม่บุญไหลเจ้าบุญไหลแม่ปงเนาะเจ้าแม่ปงมาก็วันพุ่งก็บอกฮู้แต่นะเจ้าบ่ได้ไปถามนักครูอ่ะเจ้าอ๋อเจ้าบ่เป็นหยังมาได้ก็มาได้ก็เป็นหยังอนุโมทนามาเนอะแม่เนอะเจ้าไปโทรมาหาท่านมาหาแล้วเนอะโอ้ดีละวันหลังก็โทรมาหลังไม้ก็ได้จะจะจ่ายหยังก็เรียนเจริญปอนเนอะเจ้าสาธุอีแม่บุญรักษาเจ้าเอาละ080เนอะ88444173เป็นน้องตังลำปางถ้าบ่ได้ฟังแต่เนาะนั้นมันจะมาถึง2 ทุ่มแต่ลำปางเปิดฮับตั้งแต่2 ทุ่มถึง4 ทุ่มบางท่านก็บ่ถึง4 ทุ่มนะสถานีอันพี่น้องตั้งวังเหนือฟังอยู่ก็อินะตั้งวังเหนือตั้งไหนบัดเดี๋ยวนี้ตะกี้เวียงปะเป้าเนาะตั้งเวียงปะเป้านี่โทรมาแล้วก็ตั้งเชียงใหม่เนอะโยมปีกันนิกาบอกว่าฟังอยู่จากสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินโทรมาตะกี้นะแล้วก็มาจากตั้งปุ้นโตยเมืองน้อยเมืองน้อยตะกี้วัดสันติวนารามเนาะเวียงหนองล่องโยมแม่มาลีเพิ่นก็โทรมาตะกี้นะ0808844173เนอะสถาโทรมาเอ๋ยกันอากาศตั้งเพศก็เย็นสบายดีนะก็บ่ป้อนหนาวสักเท่าใดเนาะบ่ป้อนหนาวสักเท่าใดได้หนาวอยู่แต่ก็บ่ถึงกับสันยองๆนะพระน้อยอาบน้ำตะกี้โอ้ยคำว่าหดน้ำกำแรกนะเพิ่นถ้าจะเป็นคนขี้หนาวเป็นตัวผอมเนาะอาบน้ำถ้าเขาปล่อยให้ตัวเย็นไปเนี่ยอาบน้ำมันก็จะมีอาการนี้ถ้าเนี่ยการไปอาบน้ำมันก็จะแบบปนหนาวสักตัวใดนะ080เนอะมีโอกาสได้บอกเบอร์มันน้อยนะบางของงานเปิ่นบ่มีเบอร์โทรอาตมาอยากจะโทรหาแต่เนอะแต่บ่มีเบอร์โทรเนื่องจากว่าเวลาเข้ารายการเวลาอาตมาก็บ่ค่อยได้บอกเบอร์โทรแต่ใดนะจึงเป็นเหตุที่บางครั้งเนี่ยญาติโยมเปิ่นโทรไปถามที่ครูบาอาจารย์พุ่นบางทีเปิ่นมีงานอยู่บ่สะดวกจะบอกนะซะดาก็เลยบอกว่าถ้าท่านจัดรายการนี่ก็บอกเปิ่นมันน้อยญาติโยมจะได้โจทย์ไว้นะครูบาอาจารย์รูปใดเปิ่นเข้ารายการเขาก็ถามรูปนั้นซะดาอย่างท่านพระครูอภิวัตรเป็นเข้ารายการเนี่ยนะครูบาอาจารย์เป็นเข้ารายการอีปออีแม่ก็ฟังเบอร์ที่เปิ้นบอกฮั่นนะเบอร์ที่เปิ้นบอกเขาก็จดไว้เรียบร้อยแล้วก็โทรไปหาเปิ้นบางทีท่านอาจารย์ชื่อมันจะเหมือนกันอยู่2 คนเนอะอาจารย์สมชาติเฮานี่เป็นคือบทครั้งนี้นี่ยังบ่ได้สอบปรริญญาธรรมแต่สอบปรริญญาธรรมเมื่อครั้งก่อนนะ
บัดเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วบ่มีสิทธิ์ได้ใจคำหาน้ำนานี่บ่ได้ใจแล้วแต่เขาห้องกันเอาเก่าพุ่นนะตอนที่สมัยเฮียนข้างก่อนนะบัดเดี๋ยวถ้าจะใจของเพิ่นแท้ๆต้องไปสอบใหม่เนอะสอบประโยค1 2สอบอันประโยค1 2สอบประโยค3ถ้าได้ประโยค3ก็ได้เป็นมหาให้ใหม่แต่ห้องกันบ่ได้แต่จื่อน้ำนานน้ำนี่ก็ยังใจพระสมชาติอยู่เพราะฉะนั้นถ้าอาตมาก็อีแม่บันทึกไว้เลยพระสมชาตินี่นะแต่ส่วนท่านอาจารย์มหาสมชาติวัดคณะยาวอีแม่ก็บันทึกเป็นพระมหาได้เลยอันนั้นเปิ่นสอบได้ตอนที่เปิ่นบวชครั้งนี้นั่นแหละเนาะ6881เน้อนมัสการเจ้าจากตั้งใดอีแม่อ๋อแม่อยู่สั่งแปลงนักตองไว้เจ้าแม่จะขอท่านวันหน้าแม่ไปได้ไปเอาค่ะ2 เมืองแล้วขอท่านฝากเอาตู้ลุงนี่ก่อนวัดอันน่ะวัดเนี่ยบอกแหนไม่เข้าขายวัดตุลุงแดงแหละก็ได้กะอีแม่โทรบอกตุลุงแดงเลยอีแม่โทรบอกตุลุงแดงเลยตุลุงแดงเปิ่นจะเก็บไว้ให้อีแม่อยู่แล้วอ๋อเบอร์โทรเปิ่นแหละเดี๋ยวอันเขาจะบอกให้อีแม่เนอะอีแม่ชื่อหยังก็เดี๋ยวแม่เขาบอกอีแม่ชื่อหยังฮะแม่ชื่อ3 หงเดี๋ยวน่ะแม่จะแม่ของคุณหมออ๋อแม่คุณหมอน่ะแม่คุณหมอโอ้ไม่ได้ว่าสักคำอ๋อเดี๋ยวเขาจะบอกให้อันตุลุงแดงเองอีแม่บ่ต้องห่วงเนอะอีแม่ได้แน่นอนนะแม่จองไว้เนี่ยแล้วแม่ไม่ได้ไปเอาแล้วบ่เป็นหยังไปส่งเนาะเจ้าแม่บ่เป็นหยังแม่จดเบอร์โทรตุลุงแดงเหรอบ่เดี๋ยวเขาจะโทรกลับให้อีแม่เขาจะโทรกลับไปหาออกรายการก่อนเนอะสาธุบุญรักษาอีแม่เนาะจ้าโอ้อีแม่เป็นห่วงกว่าบ่ได้นะบ่ต้องห่วงอีแม่สายตุลุงแดงแข็งปึกถ้าตุลุงแดงเพิ่นก็ถ้าจองแล้วก็เดี๋ยวตุลุงเพิ่นก็เอาไปไว้ให้อีแม่พุ่นเพราะอีแม่ครอบครัวอีแม่กับตุลุงเพิ่นอยู่ใกล้กันอยู่บ้านเดียวกันฮะบ่ต้องห่วงเนอะครูบาอาจารย์เปิ่นแบ่งหน้าที่กันแล้วหมดตั้งสายอันสันกำแพงก็ดีดอยสะเก็ดก็ดีครูบาอาจารย์แต่ละลูกเปิ่นรับผิดชอบดูแลของเปิ่นไปนะถ้าตั้งเวียงป่าเป้าก็ถ้าตั้งด้อยรอก็แบ่งกันไปเนื้อศรัทธาเจริญปอนจากพระศาสนาเจ้าหน่อยเด้อโอ้แม่น้อยจอมตองเจ้าแม่น้ำตกไม่กลางไว้นะน้ำตกเดี๋ยวท่านอยู่วัดไทยเห็นอยู่กระจอกบ่ใจร้อยอีแม่อันนี้ม่อน42เมืองกะวัด42เมืองเปิดถ่ายทอดจากวัดพระธาตุ42เมืองนะเป็นดวงเด้อบ่เป็นหยังอีแม่ขอรักษาสุขภาพเด้อสาธุบุญรักษาอีแม่เด้อเจ้าโยมแม่น้อยจากจอมตองเนาะแม่น้อยจากจอมตองโทรมาให้กำลังใจว่าเป็นห่วงเด้ออีน่ะบ่ต้องเป็นห่วงเด้อตามสบายเพราะอาตมาภาพทำหน้าที่ของตัวเก่าไปเนาะธรรมยตราหรือว่าทุดงควัดเนี่ยเขาก็อธิษฐานเนี่ยไปสร้างสมบารมีไปสร้างสมบารมีไปเผื่อแผ่ไปให้กับสถาญาติโยมนั่นนะอีปออีแม่ทั้งหลายแล้วก็ช่วยเหลือนักเรียนด้วยอย่างตัวเป็นสิ่งที่เขาเต็มใจจะทำเนาะร่างกายอย่างก็พร้อมดีนะสุขภาพเขาพร้อมอยู่แข่งขายังก็เดินได้อยู่นะกำลังกายกำลังใจพร้อมสบายมากอากาศหนาวก็พอจะสู้ได้อยู่ผ้าสังฆติเอามาห่มผ้าจีวรสังฆติสบงชุดเดียวอีแม่ก็อยู่ได้นะมันอยู่ในเต้นเนาะประเดี๋ยวนอนในเต้นมันก็เฉพาะตัวเต้นมันก็ปรับอากาศปรับอุณหภูมิให้อุ่นๆอยู่แล้วนะเต้นเนี่ยถ้าเขานอนหน้าห้องเนี่ยเหี่ยแตกพักๆเพราะมันแบบมีอากาศออกอากาศระบายได้น้อยนะฉะนั้นก็บ่ต้องห่วงเนอะอาหารการกินก็สบายเดินบิณฑบาตเนี่ยคนเหนือเขาใจดีขนาดบิณฑบาตอยู่ถนนใหญ่เนี่ยกลางตางกลางป่ากลางเขาเนี่ยเขาก็ตึงจอดเอา
อาหารมาถวายอยู่ดีอีแม่ภัตตาหารนี่ก็ได้ฉันถึงวันบ่ใจอดอะไรยังนะบ่ต้องห่วงเน้อโอ้แม่ยายพรมาจะกราบเจ้าเอากึดตึงหากันแล่ฮะจากเจ้ากระโถและรอบแล้วรู้รอบนะบ้านใหม่อยู่ม่วนก็อาหาเดินทั้งดงมาทั้งรอบมาแย่งให้ก่อนโอ้มันไปฉีกไปนักลำไปถ้าเป็นรถก็ยังแค้นกะ10 กิโลนี่เดินเป็นเกิงวันนะอีแม่โทษจากเก็ตเนี่ยเอากลับไปทั้งดอยสะเก็ตนะลูกอีแม่ก็มาหาเอากะเดินมาทั้งดอยจากเก็ตเดี๋ยวล่องมาแดงเลยค่ะโอ้เขากลับมาทั้งนี้แล้วนะล่องว่าแดงกับมาหาน้อยบ่ได้กะมาหาเตียนปากตางให้กะปากตางเข้าไปวันนั้นแล้วลูกนะกะปะกันแล้วปะบหันหน้ากันดีกว่าฝากสตังค์ไปเหี้ยนะฝากไปคืนบันใหม่นะฝากไปคืนบันใหม่ยายเนอะฝากไปคืนบันใหม่ยายบุญรักษาเจริญปอนโอ้แม่ยายพรเปิ้นให้กำลังใจทุกตนทุกองค์นะบัจจัยกับอาตมานะกับตุลุงยองนี่เปิ้นโทให้กำลังใจตอนเจ้าวันผูกกับปะกันก็ตุลุงให้มาเนาะแม่ยายพรนี่ก็โทรมาเหมือนอย่างโทรแม่นนะอย่างตุลุงยองนี่อาตมาโทรไปตึ้งบัดติดเนอะสถาตั้งแต่โทรเป็น30ครั้งบัดติดเลยเพราะสายเปิ้นเนี่ยโอ้แฟนคลับของตุลุง คนติดตามคนเฒ่าคนแก่เปิ้นโทรมานักเนอะเป็นนักนะนักจนที่ว่าเขาโทรติดต่อถ้าจะติดต่อกับตุลุงนี่ติดต่อก่อนที่เปิ้นบอกเข้ารายการก้าอย่างก้าถึงจะติดต่ออู้จากันได้ถ้าช่องที่เข้ารายการเปิ้นเปิดสายแล้วจบเลยอันนี้แสดงว่าโอ้คนเฒ่าหมู่เฮาตื่นเจ้านะตื่นอีนะตื่นก่อนแล้วนะตื่นตั้งแต่ตี 3เนี่ยฟังตุลุงยองไปถึงตี 4ตี 5พุ่นน่ะตี 3ตี 4ตี 4ถึงตี 5ต่อจากนั้นก็เป็นครูบาอาจารย์เนาะเข้ารายการหลายรูปหลายองค์ด้วยกันก็ติดตามกันอย่างเหนียวแน่นฮือกำลังใจกันอาตมาฮู้จักแม่ยายพรเนี่ยจากการที่ฟังรายการตุลุงเหมือนกันนะแม่ยายพรโทรมาตึงว่านเมื่อก่อนนี่ก็มีแหมคนนึงเนาะก็คือแม่ยายอ้วนมาเดี๋ยวแม่ยายอ้วนหนีละของเฮาไปอยู่บนสวรรค์เห็นแล้วนะก่อนนี้ก็โทรมากูเจ้าทุกเจ้าเด็กหญิงอ้วนนี่นะโอ้เป็นตาม่วนนะเปิ้นอู้กันเนาะตอนเจ้านี่ตุลุงเปิ้นก็เหมือนกับลิแลกคล้ายเขียดคือศรัทธาญาติโยมตุลุงแล้วจัดรายการศรัทธาอาตมานี่หันเปิ้นเวลาจะจัดรายการเปิ้นต้องเตรียมตัวเอาหนังสือมาอ่านมาขีดมาเขียนมาโน้ตมาช็อตโน้ตไว้มีความตั้งใจที่จะทำงานตรงนี้เป็นการเผยแผ่เนอะศรัทธาการจัดรายการการอู้หน้าใหม่นี่มันก็มีความสุ่มเสี่ยงมันเป็นสิ่งที่เฮาเอาคืนมาได้นะถ้าว่าอย่างหล่ำไว้แล้วก็คือหล่ำไว้แล้วนะบางคนอาจจะพิษใจถ้ากำอูของเฮาเนี่ยเปิ้นบ่เข้าใจพิษไปก็จะเสียหายเลยเหมือนกับไล่สดก็เหมือนกันนะศรัทธาไล่สดเนี่ยบางคนไล่สดด่าคนนั้นคนนี้เปิ้นเอาไปเป็นหลักฐานฟ้องร้องได้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเปิ้นเฮาว่าจรรยาบรรณเนาะการจัดรายการก็ดีอย่างต่างๆเนี่ยก็ต้องมีระเบียบมีจรรยาบรรณความจริงเปิ้นต้องไปสอบเห็นกันนะสอบใบประกาศสอบใบการที่จะเป็นผู้ประกาศข่าวอ่านข่าวก็อย่างเปิ้นสอบใบประกาศการจัดรายการก็เช่นเดียวกันบางครั้งบางทีก็ต้องอยู่ในดุลพินิจของตัวเก่าเหมือนกันเนาะอาตมาก็อย่างที่บอกไว้นะบางครั้งอู้เท่นอู้หัวไปเนี่ยก็ถ้าไอ้อย่างที่มันผิดพลาดไว้ก็สุมาอภัยนะศรัทธาทั้งหลายแต่บัดได้มีเจตนาไอ้อย่างสักอย่างเนอะเอาละตอนนี้นะ 19:57 แล้วจะให้เปิดเพลงหล่อสักคำเดียวหลวงปู่เปิ้นจะเข้ารายการเนอะสำหรับอาตมาและตุลุงก็จะขอลารายการจากศรัทธาญาติโยมไปก่อนสำหรับค่ำคืนนี้พบกันแหมกรรมกับวันพุธมาเจ้าเนาะตามวันเวลาที่ตามเวลาที่ครูบาอาจารย์จะมอบหมายต่อไปสำหรับค่ำคืนนี้เนอะทุกผู้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง